มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวเปิดเรื่องราวที่เมืองหลวงเมืองตงจิงในยุคของเป่ยซงหรือว่าตาซงกู้เชียนฝานพระเอกเป็นหัวหน้าฝ่ายสืบสวนหน่วยมหาดเล็กพิเศษที่ขึ้นตรงกับฮ่องเต้คนเดียวเท่านั้นมีฉายาว่ามัจจุราชจำแรงพระเอกได้คำสั่งลับๆจากกงเจ้ากรมหน่วยให้มาสืบหาภาพวาดเจ้าปัญหาของฮองเฮาอย่างลับๆที่เมืองที่ชื่อว่าเฉียนถังว่ากันว่าภาพวาดงานเนี่ยมันเป็นภาพวาดงานเลี้ยงเกี่ยวกับเรื่องความไม่บริสุทธิ์ของฮองเฮาตั้งแต่ก่อนแต่งเข้ามาเท่ากับว่าฮองเฮาเนี่ยนะหลอกลวงฮ่องเต้มาเป็น10 ปีแล้วยังมีคำทำนายว่าดาวประกายพฤกษ์ปรากฏสตรีครองแผ่นดินอีกภาพวาดเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันใหญ่หลวงกับในวังแล้วภาพเนี้ยนะมันมีเบาะแสว่าอยู่ในมือของหยางจือหยวนขุนนางด้านขนส่งที่เมืองเฉียนถังส่วนเจ้าพ่านนางเอกเป็นเท่าแก่เนี้ยโรงน้ำชาที่นับว่าเป็นอันดับหนึ่งในเมืองเฉียนถังชาก็ดีขนมก็เยี่ยมเท่าแก่เนี้ยยังจะสวยอีกต่างหากซึ่งขนมที่ขายที่นี่เนี่ยนะมาจากซานเหนียงที่เปิดโรงน้ำชาร่วมกับนางเอกซานเหนียงเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของนางเอกไงพระเอกเนี่ยมาสืบหาเบาะแสภาพวาดถึงที่นี่ก็เข้ามาดื่มชาแล้วก็ยังแอบกัดว่าไม่เห็นเท่าแก่เนี้ยจะสวยที่ตรงไหนคอยดูไปเถอะค่ะอยู่ดีๆก็มีโจรพกดาบมาหาเรื่องคนที่โรงน้ำชาพระเอกยังไม่ทันจะออกตัวนางเอกกับซานเหนียงก็เอามีดคว้างเอากาชาตีหัวโจรจนหมอบเพราะว่าซานเหนียงเคยเป็นแม่ค้าไข่หมูมาก่อนจังหวะที่นางเอกนะเกือบจะโดนดาบพระเอกก็มาช่วยไว้พอดีนางเอกก็เลยต้มชาล้ำค่ามามอบให้พระเอกแทนคำขอบคุณแต่พอได้ยินว่าพระเอกเนี่ยนะเป็นคนจากหน่วยมหาดเล็กพิเศษก็ทำแก้วชาหลุดมือแล้วก็ไม่ยอมเสิร์ฟชาทันทีเพราะว่าบ้านนางเอกเนี่ยเคยโดนหน่วยนี้บุกเมื่อ14 ปีที่แล้วจนพ่อที่เคยเป็นขุนนางโดนจับนางเอกก็ถูกส่งไปเป็นนางรับใช้อยู่ในคณะระบำจนได้รับอิสระกลับมาเป็นชาวบ้านธรรมดาตอนอายุ16แต่ว่าสำหรับชาวบ้านเนี่ยนะการไปเป็นนางรำนักร้องหรือนางบำเรออยู่ในคณะระบำถึงแม้ว่าจะเป็นของหลวงแต่ว่าถือว่าอาชีพพวกนี้เป็นอาชีพชั้นต่ำความที่นางเอกเนี่ยตั้งใจเสิร์ฟชาพร้อมขนมแต่ว่าพระเอกดูออกว่านางเอกเนี่ยนะจงใจไม่ยอมเสิร์ฟชาใช่ไหมก็เลยไปบีบบังคับให้นางเอกเนี่ยนะเสิร์ฟชาให้ได้นางเอกก็เลยเสิร์ฟชาพร้อมขนมที่คือถ้ากินด้วยกันจะทำให้ท้องเสียทำให้ป่วยได้พระเอกดูออกว่านางเอกเนี่ยสงสัยจะไม่ใช่ชาวบ้านสามัญทั่วไปก็เลยออกปากสอบสวนประวัตินางเอกแล้วเตือนเบาๆว่าแข็งเกินไปย่อมหักหวังว่านางเอกจะเข้าใจแล้วก็กลับไปอินจางสาวน้อยนักเล่นผีผาอันดับหนึ่งของเมืองเฉียนถังซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นนักดนตรีนักเล่นผีผาเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนรับใช้อยู่ดีเหมือนกันนะแล้วก็อินจางเนี่ยนะนับถือนางเอกเหมือนเป็นพี่สาวแท้ๆก่อนที่พี่สาวอินจางจะตายได้ฝากฝังให้นางเอกเนี่ยช่วยดูแลอินจางด้วยแล้วคือพี่สาวอินจางเนี่ยมีบุญคุณกับนางเอกงี้อินจางเนี่ยมาหานางเอกพร้อมกับโจเซอร์ชายหนุ่มพ่อค้าที่เพิ่งเจอกันเมื่อ15 วันก่อนเพื่อให้โจเซอร์เนี่ยคือตั้งใจมาสู่ขออินจางกับนางเอกงี้โจเซอร์บอกว่ารักอินจางตั้งแต่แรกพบแล้วก็ถูกใจกันเพราะเรื่องดนตรีแต่นางเอกนะหัวเราะแล้วก็ปฏิเสธไปทันทีแถมยังเปิดโปงว่าโจเซอร์โกหกไม่รู้บทกลอนและดนตรีถ้าจับถ้วยชาก็เป็นท่าถอยลูกเต๋าของนักพนันแถมกลิ่นตัวยังมีแต่เครื่องหอมจากหอนางลมคือผู้ชายอีโจเซอร์เนี่ยหวังจะมาปอกลอกน้องสาวต่างหากความที่นางเอกคือเจอผู้ชายมาเยอะเจอคนมาแยกก็เลยดูคนออกคือโจเสริมมันก็เลยหน้ามานกลับไปเลยจ้ะแต่ว่าอินจางก็ยังพยายามจะยกแม่นางทั้งห้ามาคุยกับนางเอกว่าอยากจะแต่งงานจะได้ออกไปเป็นอิสระก็คือไม่อยากจะเป็นนักดนตรีอยู่ไงไม่อยากจะได้ชื่อว่าเป็นคนรับใช้ไม่อยากเป็นทาสไม่อยากเป็นนกน้อยในกรงทองคือนางเอกพูดยังไงก็ไม่ฟังจนทะเลาะกันจนอินจางเนี่ยแอบหนีตามกันไปกับชายหนุ่มค่ะพอนางเอกรู้เรื่องก็เลยทิ้งร้านน้ำชาเพื่อจะไปตามอินจางแต่ก็คลาดกันตามไม่ทันนางเอกก็เลยแก้ไขสถานการณ์ด้วยการที่ไปที่จวนตระกูลอย่างคืนนั้นเพื่อขอร้องให้ขุนนางจางเนี่ยช่วยพูดกับหัวหน้าวงของอินจางอย่าเพิ่งพูดเรื่องที่อินจางเนี่ยหนีตามผู้ชายไปไม่งั้นเนี่ยคืออินจางจะต้องโดนลงโทษโบยไงพอดีกับที่พระเอกก็คือมาที่จวนตระกูลอย่างเพื่อจะมาเอาอีภาพวาดเจ้าปัญหานั้นเหมือนกันแต่กลายเป็นว่าภาพวาดที่ขุนนางมีอยู่ในมือนั้นมันเป็นของปลอมจ้ะนางเอกที่อยู่ที่นี่คือรอจะมาเจอขุนนางใช่ไหมก็เลยได้แอบฟังเรื่องราวการตามหาภ
ภาพวาดนั้นแล้วระหว่างที่พระเอกกำลังถามเรื่องภาพปลอมอยู่ก็มีชายชุดดำบุกเข้ามาซึ่งมาเป็น10คนเลยนะมีทั้งนักดาบนักธนูแล้วก็มีระเบิดควันพิษพระเอกกับลูกน้องเนี่ยเก่งเทพมากเอาชนะมาได้แต่ดันมาตกม้าตายก็เพราะควันพิษส่วนนางเอกที่หลบอยู่ก็แอบหนีออกมาโดยเอาผ้าชุบน้ำเนี่ยปิดจมูกวิ่งหนีพระเอกที่คือแบบลูกน้องตายเกลี้ยงเหลือตัวเองคนเดียวเนี่ยได้เห็นว่ามีผู้หญิงกำลังวิ่งหนีก็เลยหันมาซัดลูกดอกใส่นางเอกแล้วบังคับให้ช่วยพาหนีไม่งั้นก็ต้องตายคู่แล้วก็ข่มขู่ในลูกดอกนั้นมียาพิษสุดท้ายพระเอกกับนางเอกก็คือหนีรอดไปได้แต่จวนตระกูลหยางกลับถูกไฟเผาวอดตายกันหมดบ้านเลยอะพระเอกนะเห็นดาบลายเมฆแล้ววิธีการสู้ก็รู้ว่าอีพวกคนร้ายเหล่านี้มันมาจากหน่วยองครักษ์ในวังส่วนนางเอกก็รู้เหมือนกันเพราะว่าเห็นจากรอยเท้าบนพื้นก็คือจำได้ว่ารองเท้าเนี้ยมีแต่คนของทางการเท่านั้นนางเอกนะบอกกับพระเอกว่าถ้าคนของทางการตั้งใจจะหาเรื่องพระเอกกับหน่วยมหาดเล็กพิเศษคงไม่ต้องบุกมาถึงนี่และฆ่าคนปิดปากแบบนี้เป้าหมายเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าของจวนหรือว่าขุนนางอย่างนั้นแหละแต่ว่าพวกเราแค่เข้ามาเกี่ยวพันเพราะโชคชะตาเท่านั้นถ้าพระเอกอยากจะได้พยานเมื่อไหร่ก็ไปเรียกนางเอกได้ที่โรงน้ำชาเสมอนางเอกบอกว่าฉลาดมากทั้งสวยทั้งฉลาดพระเอกต้องโดนตกแล้วนะพระเอกเนี่ยแทงนางเอกเพื่อช่วยเอาลูกดอกออกให้แต่ก็ยังอุตส่าห์พูดว่าข้าตั้งใจลงมือแทงอย่างจริงจังนางเอกก็เลยกัดพระเอกขึ้นไปคำใหญ่แล้วบอกว่าเจ้ามีมือข้าก็มีปากเหมือนกันเอาซิศีลเสมอกันสุดๆค่ะคู่นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นแบบว่าหยุมหัวกันอะนางเอกเนี่ยนะสะบักสะบอมกลับมาที่โรงน้ำชาตอนเช้าก็มาเจอกับลุงเต๋อบ่าวของโอหยางซุยแฟนของนางเอกที่ไปสอบขุนนางที่เมืองหลวงลุงเต๋อเนี่ยนะมาส่งข่าวว่าโอหยางนี่คือสอบได้ตำแหน่งขุนนางลำดับ3เรียบร้อยนางเอกก็ดีใจมากคิดว่าแฟนเนี่ยคือให้ลุงเต๋อมารับไปแต่งงานที่เมืองหลวงตามสัญญาแต่จริงๆแล้วลุงเนี่ยมาเพื่อแจ้งว่าโอหยางได้สมรสพระราชทานจากพระสนมให้แต่งงานกับคุณหนูเกาลูกสาวของเกากวนฉารองผู้บัญชาการทหารราบรักษาพระองค์โอ้โหจนนางเอกก็เลยแบบว่าเป็นลมหน้าผากแตกไปเลยซานเหนียงเนี่ยยืนด่าลงเต๋อยกใหญ่เพราะว่าใครๆก็รู้ว่าโอหยางกับนางเอกเนี่ยนะเป็นคู่มั่นกันคือรักกันมาตั้ง3ปีตอนโอหยางเนี่ยสอบตกจนตกระกำลำบากก็มีนางเอกเนี่ยช่วยซื้อที่นาช่วยนู่นนี่นั่นเพื่อให้โอหยางเนี่ยได้มีชื่อว่าเป็นคนของเมืองนี้แล้วก็ไปเข้าสอบใหม่ได้อีกครั้งแต่พอได้ดีแล้วก็คือจะถีบหัวส่งนางเอกแล้วไงคิดว่านางเอกเนี่ยเป็นแค่แม่ค้าอาชีพชนชั้นต่ำลุงเต๋อเนี่ยกลับขยี้เรื่องที่นางเอกเคยเป็นนางรับใช้แล้วก็เอาทอง80ตำลึงมาฟาดหัวกะจะให้นางเอกเนี่ยลืมไปซะให้หมดแล้วก็ขอจี้หยกที่เป็นของแทนใจที่โอหยางทิ้งเอาไว้คืนนางเอกร้องไห้บอกลุงว่าให้กลับไปบอกโอหยางว่าถ้าคิดจะตัดขาดกับนาง80ตำลึงทองมันไม่พอให้ไปเอามา500ตำลึงทองเลยถึงจะยอมคืนจี้ให้เมื่อต่างคนต่างได้สิ่งที่ต้องการข้าถึงจะยอมตัดขาดจากไปมันต้องแบบนี้สิคะเสียทองท่วมหัวถึงจะยอมเสียผัวให้คนอื่นค่ะพระเอกนะมาตามสืบเบาะแสจากหัวลูกศรจากศพลูกน้องที่ยอมตายแทนเพราะว่าคือแต่ละอำเภอเนี่ยนะจะต้องหลอมลูกศรของตัวเองงี้เพราะงั้นหัวลูกศรมันก็เลยสามารถสืบได้ที่แท้อีกคนที่มาฆ่าปิดปากคนตระกูลหยางคือนายอำเภอเจิ้งแห่งซูเจียงคือนายอำเภอเจิ้งเนี่ยโดนสืบเจอว่าค้าของเถื่อนแอบปล่อยให้ของคือเข้าไปแบบผิดกฎหมายก็แล้วกำลังจะโดนร้องเรียนทีนี้พอในอำเภอเจิ้งรู้ว่าพระเอกเป็นคนที่หนีไปได้จากเหตุการณ์เผาบ้านตระกูลหยางนายอำเภอเจิ้งก็เลยรีบออกประกาศจับพระเอกหาว่าพระเอกเป็นโจรสลัดฆ่าคนตระกูลหยางเพื่อป้ายความผิดไปเงะส่วนนางเอกก็ตัดสินใจเดินทางไปหาโอหยางที่เมืองหลวงเพื่อไปถามจากปากโอหยางว่าที่ลงเต๋อพูดมามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านางเอกก็คือยังมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยไม่น่าจะดูผู้ชายผิดโอหยางเนี่ยอาจจะโดนคนอื่นหลอกไม่รู้เรื่องก็ได้แต่เป็นเพราะว่านางเอกยังอ่อนแออยู่ก็เลยจะต้องนั่งเรือไปเมืองหลวงก่อนไปนางเอกก็ไปขอพรกับเทพจันทราขอให้โอหยางเนี่ยไม่เปลี่ยนใจดันไปเจอพระเอกค่ะที่นี่การตามจับกุมมาซ่อนตัวอยู่ที่นี่พอดีพระเอกนี่คือหนวดคราวยาวไปหมดแล้วนะนางเอกเนี่ยก็เลยไปติดสินบนเรือสินค้าขอติดเรือขนชาเพื่อไปเมืองหลวงแล้วก็ช่วยเบี่ยงเบนความสนใจจนพระเอกนะแอบหลบขึ้นเรือไปได้พระเอกเห็นว่านางเอกเนี่ยเลือดออกที่หัวไหล่นางเอกก็สวนว่าเป็นเพราะว่าแผลที่ท่านแทงข้าไว้นั่นแหละนางเอกนั้นหลบไปใส่ยาซึ่งขนาดแค่ใส่ยาที่ไหล่นิดเดียวนะคะเห็นแค่ข้างหลังยังแบบสวยมากพระเอกค่ะเผลอหลุดปากพูดมาว่า
เป็นแค่นักร้องยังคิดจะหวังเป็นภรรยาขุนนางแล้วก็บอกว่าขอโทษที่พลั้งปากตบปากตัวเองก่อนค่ะเดี๋ยวเข้าตัวค่ะพ่อนางเอกก็เลยเหน็บกลับแล้วบอกว่าเป็นนักร้องแล้วจะทำไมชื่อเสียงก็ไม่ต่างกับพวกหน่วยมหาดเล็กพิเศษของท่านหรอกไม่คิดซะบ้างว่าใครที่ช่วยขึ้นเรือมาพระเอกก็เถียงอีกว่าข้าไม่ได้ขอให้เจ้าช่วยนางเอกก็เลยบอกว่างั้นก็ลงเรือไปเลยสุดท้ายพระเอกต้องยอมยกธงขาวเพื่อขอสงบศึกนางเอกเอากระดิ่งไปแขวนไว้หน้าห้องเผื่อว่าถ้ามีใครเข้ามาจะได้รู้ตัวพระเอกก็บอกให้ต่างคนต่างอยู่เจ้าซ้ายข้าขวาแต่นางเอกค่ะพาพระเอกมานอนที่เตียงแถมยังช่วยทำแผลเอาหนองออกให้ด้วยจนพระเอกสลบไปซึ่งก็สลบไป1 วัน 1 คืนเต็มๆนางเอกก็ช่วยเช็ดตัวนะแถมยังต้มโจ๊กไว้ให้ด้วยแต่ก็บอกว่าใส่ยาถ่ายไว้ให้ด้วยนะพระเอกฟื้นมาก็ปากดีอีกบอกว่านางเอกคงหายดีแล้วใช่ไหมถึงมีแรงต้มโจ๊กใส่ยาถ่ายถ้างั้นฝากซักรองเท้าให้ข้าด้วยทำเอานางเอกค่ะที่กำลังจะนอนลุกมาถลึงตาใส่เลยนางเอกถามเรื่องภาพวาดแต่พระเอกก็บอกว่าถ้าไม่อยากตายอย่ามายุ่งเรื่องนี้เถียงกันไปเถียงกันมาจนนางเอกค่ะโดนจี้ใจดำเพราะว่าพระเอกด่าว่านางใจดำก็เลยระเบิดร้องไห้ว่าผู้ชายอย่างท่านไม่มีใครใจดีสักคนเป็นคนใจดำอำมหิตทรยศโหดเหี้ยมโอ้โหแรปใส่พระเอกไปชุดใหญ่จนพระเอกค่ะเอาผ้าไปยัดใส่มือนางเอกบอกว่าระบายออกมาแล้วดีขึ้นไหมให้ตอบแทนค่าโจกแล้วกันนะพระเอกก็บอกว่าถึงแม้ว่าข้าจะเป็นมัจจุราชผีร้ายแต่ก็ยังเป็นคนนางเอกบอกว่าข้ารู้ว่าท่านเป็นคนดีรู้ก็แล้วกันเพราะว่าคือทั้งคู่เนี่ยต่างช่วยเหลือกันในตอนที่อ่อนแอโดยไม่รู้ตัวไงซานเหนียงเนี่ยนะมีลูกชายอยู่คนหนึ่งชื่อว่าฟู่จื่อฟางซานเหนียงนี่ก็คือตั้งใจสั่งสอนดุด่าให้ลูกได้ดีแต่คนในครอบครัวสามีกลับดูถูกว่าซานเหนียงเคยเป็นแม่ค้าขายหมูจนสามีเอาลูกไปยกเป็นลูกบุญธรรมให้กับสะใภ้ใหญ่ของตระกูลที่สามีตายไปโดยที่ไม่ยอมบอกจนซานเหนียงมาอาละวาดพาลูกออกไปกลายเป็นว่าอีสามีค่ะเลิกกับซานเหนียงเพราะว่าแอบเป็นชู้กับสะใภ้ใหญ่ตั้งนานแล้วลูกนี่ก็ไม่เอาไหนก็ไม่ยอมรับแม่ก็คือแม่ดุด่าว่ากล่าวแต่ว่าป้าสะใภ้เนี่ยใจดีให้ขนมงี้ซานเหนียงก็เลยสมสารกลับบ้านเกิดไปก็เจอว่าบ้านเดิมของตัวเองถล่มไปนานแล้วซานเหนียงคิดว่าตัวเองไม่เหลืออะไรแล้วก็เลยกระโดดแม่น้ำจนมาลอยอยู่กลางแม่น้ำเจอกับเรือที่นางเอกโดยสารอยู่พอดีนางเอกเห็นก็รีบเรียกให้คนมาช่วยสุดท้ายพระเอกเป็นคนกระโดดลงน้ำไปลากซานเหนียงขึ้นมาได้แต่เรื่องนี้ทำให้ไต้กงเห็นหน้าพระเอกที่มันตรงกับประกาศจับของทางการเข้านางเอกก็เลยไปแต่งเรื่องว่าตัวเองกับพระเอกน่ารักกันหนีตามกันมาเพราะว่าพระเอกเนี่ยที่บ้านเป็นขุนนางไม่ปลื้มจะจับให้นางเอกไปเป็นอนุคนอื่นแทนแถมตัวเองก็ท้องอยู่เอาว่าไปนั่นนางเอกชั้นเอกการละครเอาตัวรอดเก่งมากพระเอกมายืนแอบฟังก็นึกว่านางเอกท้องจริง จะมาช่วยจับชีพจรเพราะว่าเห็นยาที่นางเอกกินรักษาบาดแผลคือมันมีผลต่อสตรีมีครรภ์งี้นางเอกต้องบอกว่าไม่ได้ท้องแค่ช่วยท่านเพราะว่าท่านเนี่ยช่วยเพื่อนของข้าไงพระเอกก็เลยทำหน้าทะเลนบอกว่ายอมรับในความโชคร้ายที่อยู่ๆมีลูกกับเจ้าก็ได้นั่นพระเอกชอบเขาแล้วใช่ไหมโดนตกไปแล้วละสิพอดีซานเหนียงเนี่ยนะฟื้นขึ้นมาเล่าทุกอย่างให้นางเอกฟังแล้วก็เสียใจอาละวาดจนพระเอกต้องมาทุบให้สลบเพื่อให้ซานเหนียงได้พักผ่อนบ้างพอซานเหนียงฟื้นมาอีกทีกลายเป็นสังกะตายแบบว่าหมดอะไรตายอยากในชีวิตนางเอกก็เลยไปขอไต้กงขึ้นฝั่งพาซานเหนียงไปหาหมอพระเอกก็ตามมาด้วยนะทั้งที่มีประกาศจับทั่วไปหมดเพราะว่าไอ้นายอำเภอเนี่ยไปติดสินบนเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นไปทั่วกะจะจับพระเอกให้ได้พระเอกบอกว่าก็คือในเมื่อนางเอกเนี่ยไปการละครไว้ไงว่าหนีตามกันมามันก็ต้องลงเรือมาด้วยกันไหมเดี๋ยวจะไม่เนียนทำเอานางเอกเนี่ยพูดไม่ออกพอในเมืองเนี่ยนะหมอก็บอกว่าซานเหนียงเนี่ยสติฟั่นเฟือนเพราะว่าเจอความเศร้าครั้งใหญ่หมอช่วยฝังเข็มให้แต่ก็บอกว่าต้องใช้นอแรดที่เป็นส่วนผสมยาซึ่งแพงมากแล้วก็บอกว่าซานเหนียงห้ามโดนลมอีก7 วันแต่ว่าระหว่างทางที่จะกลับเรือก็โดนคนของทางการมาตามจับพระเอกลงไปสู้ให้นางเอกเนี่ยหนีไปก่อนแต่นางเอกค่ะหนีไปได้แค่จิตเดียวก็ยังย้อนกลับมาช่วยพระเอกอีกพระเอกก็เลยพานางเอกแล้วก็ซานเหนียงมาพักที่ศาลาพักม้าทางการพอมาถึงนี่ก็ยื่นหนังสือแต่งตั้งรวมทั้งแนะนำตัวเสร็จสับนางเอกเนี่ยตอนแรกก็คือเหน็บว่าเป็นของปลอมใช่ไหมแต่พระเอกกลับบอกว่าของจริงทั้งหมดแถมยังบอกว่ากับเจ้าข้าไม่อยากโกหกยังไงคะยังไงพระเอกนะขอเข็มกับได้เอามาฝังเข็มให้ซานเหนียงเองเพราะว่าพระเอกรู้ทันว่าเหมาะเมื่อกี้น่าจะตั้งใจพูดอาการซานเหนียงให้เกินจริงมีเลี้ยงไข้ตั้งแต่สมัยก่อนพระเอกเนี่ยช่วยฝังเข็มจนซานเหนียงฟื้นมาได้แต่สิ่งแรกที่ซานเหนียงทำนั้นก็คือตีหัวพระเอกสลบไปเลยจ้าคือนางเห็นประกาศจับพระเอกไงแล้วตะเกียก็คือนึกว่าตัวเองโดนทำร้ายก็เลยกะว่าทำร้ายพระเอกแล้วก็ช่วยนางเอกหนีแล้วก็คือไปลากนางเอกจะให้หนีไปด้วยกันนางเอกต้องบอกว่าพระเอกเป็นเพื่อน
อนแล้วนางเอกเนี่ยเชื่อใจจนซันเหนียงเนี่ยนะเลยยอมเชื่อนางเอกก็ได้พระเอกฟื้นขึ้นมาก็รู้ว่านางเอกเนี่ยสงสัยในอำเภอเจิ้งเหมือนกันเพราะว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงที่คนต่างอำเภอจะยื่นมือออกไปได้ทั่วทุกที่ขนาดนี้แสดงว่าเบื้องหลังมันต้องมีอะไรซับซ้อนมากกว่านี้แน่พระเอกเนี่ยนะบอกให้ทุกคนย้ายที่พักเพราะว่าพระเอกเนี่ยตั้งใจเข้าพักโดยใช้ชื่อจริงแล้วส่งข่าวไปให้หน่วยมหาดเล็กพิเศษที่ใกล้ที่สุดรู้ว่าตัวเองอยู่ที่นี่เพื่อจะดูว่าจากเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วระหว่างที่หลบอยู่ในเมืองนี้นี่เองพวกนางเอกก็ได้เจอกับคนรับใช้ของอินจางที่แท้อินจางน้องสาวที่หนีไปกับโจเซอร์ค่ะคือนางเนี่ยนะแกล้งเอาก้อนหินใส่ไปแกล้งทำเป็นว่าเป็นสินสอดเพราะว่าเงินทั้งหมดและร้านค้าของนางเนี่ยอยู่ในมือนางเอกคือนางเอกเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าช่วยเก็บทรัพย์สมบัติไว้ให้แต่ว่าอินจังเนี่ยดื้อจะแต่งงานก็เลยแบบว่าทำสินสอดปลอมหลอกโจเซอร์ทีนี้พอหลังจากกราบไหว้ฟ้าดินปุ๊บโจเซอร์ก็ลายออกทั้งทะเลาะตบตีขูดรีดเอาเงินอินจางไปใช้จ่ายทั้งหมดขายคนใช้อินจางก็เลยทำให้คนใช้อินจางเนี่ยได้มาเจอนางเอกที่นี่นางเอกนะร้อนใจอยากจะไปช่วยอินจางก็เลยลากพระเอกมาขอยืมเงินหน่อยแต่พระเอกก็บอกว่าไม่มีจริงๆทองที่มีที่นางเอกเคยเห็นมันเป็นป้ายประจำหน่วยซึ่งพระเอกเนี่ยเพิ่งจะยอมตัดใจตัดมุมออกมาเป็นค่าเดินทางนางเอกก็เลยบอกข้อเสนอไปว่าภาพวาดงานเลี้ยงที่แท้จริงที่พระเอกต้องการนั้นจริงๆอยู่ที่นางเอกแล้วก็จะขอแลกภาพวาดกับพระเอกนางเอกเนี่ยนะอธิบายรายละเอียดภาพได้ถูกต้องหมดทุกอย่างเพราะว่าภาพนี้คือเดิมนักพนันตกอับเอาออกมาขายไว้ที่โรงน้ำชาไงส่วนขุนนางหยางเนี่ยก็ชอบภาพนี้มากจนมาขอซื้อนางเอกก็คือแบบว่าทนลูกตื้อไม่ได้นางเอกก็เลยให้คนวาดภาพของปลอมให้ขุนนางหยางไปซึ่งก็เลยเป็นภาพที่พระเอกไปเจอนั่นแหละนางเอกบอกพระเอกว่าถ้าพระเอกยอมให้เงินนางเอกจะเอาภาพวาดนี้มาให้พระเอกเป็นการตอบแทนเพราะว่านางเอกติดหนี้ชีวิตพี่สาวอินจางนางเอกนะถึงขั้นสาบานว่าถ้าสิ่งที่พูดไม่ใช่เรื่องจริงขอให้นางเอกต้องกลับไปเป็นคนชั้นต่ำชั่วกับชั่วกันพระเอกก็เลยบอกว่าไม่ใช่ว่าพระเอกไม่เต็มใจให้แต่ว่าถ้าพระเอกให้ป้ายทองไปพระเอกก็คือไม่มีอะไรยืนยันตัวตนอีกแล้วสุดท้ายพระเอกเอาหยกเหอเถียนคือเป็นหยกมีค่าที่พ่อให้เอาไว้ให้กับนางเอกไปให้นางเอกเนี่ยไปแลกเป็นเงินได้เยอะอยู่นางเอกขอบคุณพระเอกแล้วก็บอกว่าจะหาทางเอาเงินไปคืนที่เมืองหลวงให้ได้ตอนแยกกันทั้งคู่ยังหันไปมองอีกฝ่ายนะแต่ว่าโชคร้ายที่ไม่ได้หันไปมองพร้อมกันค่ะพระเอกเนี่ยนะหลบไปหลบมาก็ไปเจอกับเฉินเหลียนหนุ่มน้อยอายุ17ที่คิดจะจับพระเอกตามประกาศทางการแต่กลับโดนพระเอกจับมาแทนเฉินเหลียนเนี่ยเห็นพระเอกทำปิ่นปะการังไฟที่พระเอกบังเอิญซื้อมาตอนแกล้งเดินตลาดเมื่อวันก่อนตกอยู่ก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยสมัยก่อนของชิ้นนี้มันราคาแพงมากเดี๋ยวนี้หาซื้อได้ง่ายๆแล้วพระเอกก็เลยย้อนคิดไปได้ว่าอีกงกงหัวหน้าหน่วยเคยสั่งว่าของจากพ่อค้าทางตะวันออกมันห้ามคนอื่นซื้อขายนี่หว่าแต่การที่ปะการังไฟเนี้ยมันราคาถูกลงได้มันต้องมีเรื่องราวมีเอี่ยวอะไรบางอย่างกับคนที่ดูแลเรื่องกรมศุลกากรแน่ๆเฉินเหลียนเองพอเห็นป้ายประจำตัวพระเอกก็รู้แล้วว่าพระเอกไม่ใช่ผู้ร้ายก็เลยเปลี่ยนมาประจบขอเป็นลูกน้องพระเอกแทนทั้งคู่จับลูกน้องในอำเภอเจิงได้ก็เลยเอามาเตะต่อยทรมานจนรู้ว่าในอำเภอเจิงที่เฉียนถังเนี่ยควบตำแหน่งดูแลเรื่องกรมศุลกากรติดสินบนพวกพ่อค้าจากตะวันออกรับเงินใต้โต๊ะแบบถูกๆแล้วก็เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองแลกกับการให้พวกพ่อค้าเนี่ยมาจอดที่ท่าแบบไม่ต้องลงทะเบียนไงทำให้พวกพ่อค้าเนี่ยนะเอาของมาปล่อยขายที่ท่าเรือได้ส่วนในอำเภอนี่ก็คือกวาดเงินเข้ากระเป๋าปีหนึ่งมหาศาลและคนในหน่วยมหาดเล็กพิเศษที่สั่งฆ่าแถมแพร่งพรายเบาะแสพระเอกก็น่าจะเป็นเหลยจริงหนึ่งในคนสนิทของอีกงกงเช่นกันทางด้านนางเอกนะก็เอาเงินที่ได้มาซื้อข้าวของมาแบบว่าเตรียมการละครชุดใหญ่ที่หอเซียงหวินทั้งข้าวของเครื่องใช้ราคาแพงเนี่ยคือเตรียมเอามาเพื่อหลอกล่อโจเซอร์เพื่อแก้แค้นให้กับอินจางนางเอกกับซุนเหนียงตามหาอินจางจนเจอแล้วก็บอกว่าให้อินจางเนี่ยนะทำทีเป็นว่ายอมทนไม่ไหวที่โดนทุบตีแล้วก็บอกที่ซ่อนเงินให้โจเซอร์เนี่ยไปขึ้นเงินได้แล้วนางเอกก็ไปแต่งตัวเป็นสาวสวยไปดักรอตบโจเซอร์หาว่านอกใจแล้วก็แกล้งทิ้งปิ่นปักผมเอาไว้เป็นเบาะแสให้โจเซอร์ติดเบ็ดเพราะว่ารู้ว่านางเอกเนี่ยมีเงินคือคนที่มาอยู่ที่หอเซียงอินได้เนี่ยต้องรวยมากพอมาถึงปุ๊บก็มาได้ยินว่านางเอกเนี่ย
เป็นอดีตนางคณิกาที่เป็นอนุภรรยาแต่ว่าโดนไล่กลับบ้านเพราะว่าเมียหลวงหึงหวงแล้วก็กลับมาพร้อมกับสมบัติมากมายอีโจเซอร์ก็เลยมาเสนอหน้าทันทีจ้านางเอกก็คือเล่นละครว่าตอนที่อยู่ที่เฉียนถังนางก็มีใจให้โจเซอร์ทำไมโจเซอร์ไม่สนใจตัวนางเองบ้างสนใจแต่อินจังเท่านั้นนางเอกคือแบบว่าจริตจักรน่ารักและยั่วยวนไปพร้อมๆกันทำเอาโจเซอร์เนี่ยหลงกลนางเอกไปเลยเต็มๆส่วนทางด้านพระเอกมาหาเพื่อนรักที่ชื่อว่าว่านฉีที่เป็นเพื่อนรักเพื่อนตายเพียงคนเดียวที่น่าจะยังเหลืออยู่ในหน่วยมหาดเล็กพิเศษแต่สุดท้ายพระเอกก็โดนเพื่อนรักวางยาเหมือนกันพระเอกมหาว่านฉีเพื่อนตายคนเดียวที่น่าจะยังเหลืออยู่ในหน่วยมหาดเล็กพิเศษแต่ก็ยังอุตส่าห์โดนเพื่อนวางแผนวางยาแล้วก็รุมกินโต๊ะเหมือนกันพระเอกนะไม่หลงกลแถมตัวคนเดียวซัดคนรอบฆ่าตายเกลี้ยงสมฉายามัจจุราชจำแรงเพื่อนสนิทพระเอกบอกว่าข้ามีครอบครัวถ้าข้าช่วยเจ้าหนีครอบครัวข้าก็คงตายหมดแล้วก็สู้ตายกับพระเอกสุดท้ายพระเอกตัดใจฆ่าเพื่อนในดาบเดียวปลิดชีพไปแบบไม่ทรมานแล้วยังพูดว่าเพื่อนรักของข้าตายไปแล้วนางเอกยังคงทำตามแผนหลอกล่อให้โจเซอร์ตายใจทั้งใช้หนี้แทนให้ออดอ้อนว่าคิดถึงแต่เจ้าอย่างงู้นอย่างนี้ไปจนถึงแกล้งทำโมโหว่าโจเซอร์เอาแต่พูดถึงคนอย่างอินจังอยู่ได้เรียกว่ามาครบจริตจักรมันยา300เล่มเกวียนก็คือเอาจริงๆอะโจเซอร์ควรคิดได้ป้าว่านางเอกจะอยู่ๆมาชอบตัวเองได้ยังไงแต่คือโดนความโลภบังตาแล้วก็เสน่ห์นางเอกเข้าไปเต็มเป่านางเอกนะยอมเปลืองเนื้อเปลืองตัวจนโดนโจเซอร์บุกเข้ามากอดขอยืมเงินเข้าแผนนางเอกแล้วก็บอกว่าเรื่องอะไรข้าจะให้เจ้าเอาเงินไปเสวยสุขกับคนอื่นแน่จริงก็ไปหย่ามาให้ข้าสิไม่งั้นข้าจะออกนอกเมืองพรุ่งนี้อย่างแน่นอนโจเซอร์ก็คิดได้แค่ว่านางเอกแค่อยากมากู้ศักดิ์ศรีคืนกับตัวเองเพราะว่าถูกเมียหลวงคนอื่นไล่มาส่วนซุนเหนียงก็ช่วยเล่นละครห้ามนางเอกว่าอย่าไปเชื่อคำคนโลภแบบนี้ทำเป็นผู้ดีไปงั้นแหละนางเอกงัดไม้ตายเปิดหีบข้าวของบอกว่าทั้งเงินทั้งเครื่องประดับข้ายกให้เจ้าหมดเลยขอเพียงแค่เห็นใบหย่าก่อนจนโจเซอร์บอกว่าจะรีบกลับไปหย่ามาเดี๋ยวนี้เลยซานเหนียงเห็นโจเซอร์ติดกับแล้วก็รีบส่งพลุให้สัญญาณให้อินจังนั้นเล่นใหญ่พอโจเซอร์มาขอหย่าก็ร้องไห้อาละวาดแกล้งทำไฟไหม้จนชาวบ้านออกมาเป็นจีนมุงกันอย่างเพียบอินจังก็ร้องไห้แฉเรื่องชั่วๆที่โจเซอร์ทำขู่ฆ่าตัวตายจนเป็นเรื่องเป็นราววุ่นวายใหญ่โตกันหมดทั้งคืนนั้นนางเอกพยายามล้างหน้าล้างมือเพราะรู้สึกสกปรกที่ต้องทำออดอ้อนใส่โจเซอร์เหมือนกับผู้หญิงคณิกาถูจนมือไม้แดงไปหมดก็ยังรู้สึกขยะแขยงล้างยังไงก็ล้างไม่หมดพระเอกที่รีบเดินทางมาแบบแทบไม่พักเข้ามาเจอนางเอกพอดีก็เข้ามาช่วยนางเอกล้างมือเช็ดมืออย่างทนุถนอมแล้วบอกว่าในสายตาข้าเจ้าไม่เคยแปดเปื้อนโอ้ยตายแล้วคนดูนี่แหละสุขิดพอดีนางเอกนะเห็นพระเอกมีแผลที่มือก็เลยรีบทำแผลให้พระเอกชวนนางเอกกินเหล้าเป็นเพื่อนแล้วถามว่าถ้าวันหนึ่งเพื่อนที่เจ้าอยากช่วยเกิดทรยศขึ้นมาจะทำยังไงนางเอกก็ตอบว่านางเอกจะยืนยันทำตามความตั้งใจเดิมอยู่ดีพระเอกถามว่าทำไมนางเอกถึงได้ไม่กลัวตัวเองบ้างเลยนางเอกก็เลยบอกว่าเพราะตั้งแต่เจอกันครั้งแรกท่านก็ช่วยข้าไว้ข้ารู้ว่าท่านเป็นคนดีนางเอกเห็นพระเอกดูหดหู่ก็รู้ว่าหน่วยมหาดเล็กพิเศษคงถูกซื้อไปหมดพระเอกก็โดนบัญชีสั่งตายแล้วนางเอกปลอบว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็มีทางออกเองแล้วก็ปลอบพระเอกว่าถ้าหนทางที่ต้องเดินมันลำบากนักท่านก็เดินทางอื่นจะได้ไหมเพื่อนของท่านก็คงไม่อยากเห็นท่านต้องทุกข์ใจแบบนี้พูดไปพูดมาก็เถียงกันจนนางเอกแกล้งพูดว่าเดี๋ยวก็ไม่ใช้เงินที่ยืมมาซะหรอกพระเอกก็เลยบอกทันทีว่าไม่มีเงินเอาตัวมาแทนก็ได้โอ้ยไม่ไหวแล้วแค่พระเอกมองทำไมเราเขินพระเอกรีบบอกว่าขอโทษทีพลั้งปากไปหน่อยนางเอกก็ยื่นมือมาให้พระเอกบอกว่าไม่เป็นไรหรอกยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันอ่ะเฟรนด์โซนก็มาโถผู้ชายไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกาพระเอกค่ะนั่งเรือออกจากหอนะนางเอกก็มายืนส่งทั้งคู่นะมองกันจนลับสายตาพระเอกกลับไปที่จวนสกุลเซียวไปหาพ่อแท้ๆของตัวเองที่เป็นเจ้าเมืองซูโจอยู่ที่แท้พระเอกใช้แส้ตามแม่เพราะว่าไม่อยากจะเดินเส้นทางสายเดียวกับพ่อพระเอกเนี่ยเป็นขุนนางที่ทั้งเล่ห์เหลี่ยมแล้วก็รอบจัดพระเอกคือแทบไม่โผล่มาหาพ่อเลยแต่ว่าที่มาคราวนี้เพราะว่ามันไม่มีหนทางแล้วไงนอกจากให้พ่อช่วยจัดการปัญหาที่หน่วยมหาดเล็กพิเศษสั่งฆ่าตัวเองแล้วเนี่ยแหละก็คือหนทางลำบากที่พระเอกเคยพูดถึงให้นางเอกฟังเช้ามานะโจเสอที่ยังจัดการเรื่องหย่าไม่ได้ก็มาหานางเอกบอกว่าจะขอผัดไปก่อนนางเอกได้ทีก็เลยบอกว่าเอาจริงข้าไม่ควรแย่งสามีน้องสาวงั้นให้เรื่องจบแค่นี้เถอะว่าแล้วก็ลุกขึ้นใส่ชุดคลุมเตรียมออกนอกเมืองโจเสอร้อนรนหนักกลัวจะแห้วเลยรีบออกปากสัญญาว่าจะหย่าวันนี้แล้วก็พานางเอกไปบ้านไปหาอินจางไปประกาศหย่าต่อหน้าชาวบ้านมากมายนางเอกก็มานั่ง
างสวยๆก็คือนางเอกชุดเนี้ยสวยมากจริงๆอย่างกับนางฟ้าอินจางไม่ยอมหย่าดีๆจนโจเซอร์เนี่ยตกหลุมยอมพิมพ์ลายนิ้วมือหนังสือหย่าแล้วก็ยกเอาบ้านตัวเองให้อินจางชดใช้แทนของมั่นที่ตัวเองล้างผลาญไปหมดแล้วว่าแล้วก็เอาหนังสือหย่านะโยนใส่หน้าไล่อินจางไปนางเอกนะหลอกโจเซอร์ว่าให้เก็บของตามกลับไปที่หอเพราะว่าเราคงจัดงานแต่งที่นี่ไม่ได้เพราะว่าบ้านคือยกให้น้องนางไปแล้วว่าแล้วก็รีบหลบขึ้นรถมาที่อินจางไปรออยู่ก่อนแล้วโจเซอร์ยังไม่ทันจะดีใจไม่ทันได้ออกจากบ้านก็จับได้ว่าชาวบ้านที่มามุงเนี่ยคือคนที่นางเอกจ้างมาทั้งหมดนี้คือละครชุดใหญ่ก็เลยไปลากสามสาวไปตีกลองร้องทุกข์ให้นายอำเภอเปิดศาลว่าความบอกว่าตัวเองถูกนางเอกหลอกให้หย่าแล้วสุดท้ายไม่ยอมแต่งด้วยนางเอกนะวางแผนมาดีมากปิดทุกช่องโหว่บอกว่าจริงๆแล้วว่าอินจางถูกบังคับแต่งงานมาทั้งที่เป็นนักดนตรีในวงที่เฉียนถังขนาดโจเซอร์นะชิงหนังสือหย่าไปกินลงท้องนางเอกก็ได้ซ้อนแผนเอาไว้เก็บหนังสือหย่าตัวจริงไว้ก่อนแล้วเพราะรู้ว่าโจเซอร์เนี่ยจะมาไม้นี้นางเอกเนี่ยนะฉลาดทันคนแบบสุดๆนายอำเภอฟังข้อร้องทุกข์ของสามสาวแต่กลับตัดสินโทษให้โจเซอร์เบามากโบยนิดปรับหน่อยเพราะเห็นว่าโจเซอร์น่าจะเป็นคนมีตังค์จนนางเอกไม่ยอมร้องเรียนว่าไม่เป็นธรรมชาวบ้านที่มามุงก็ช่วยโวยด้วยนะแต่นายอำเภอกลับตวาดชาวบ้านแล้วก็ตัดสินโทษหนักให้นางเอกแบบลำเอียงโคตรบอกว่านางเอกเนี่ยเถียงชอดๆสงสัยไม่ใช่คนดีมาจากไหนแล้วก็คือตัดสินโทษโบย20 หมายให้นางเอกโทษฐานอ้างกฎหมายผู้จาว่าไร้ส่งเสียงดังในศาลตรรกะนี้มาจากไหนนะนางเอกนะเกือบจะถูกโบยอยู่แล้วแต่ว่าหนุ่มน้อยเฉินเหลียนลูกน้องพระเอกมาช่วยไว้ทันทำเอานางเอกนะเผลอมองเป็นหน้าพระเอกไปชั่วแวบหนึ่งเฉินเหลียนค่ะมาพร้อมเจ้าเมืองสวีที่จู่ๆก็มาถึงศาลบอกว่าจะมาช่วยดูในอำเภอตัดสินคดีเพราะได้ข่าวว่าคุณนางท้องถิ่นชอบบิดเบือนกฎหมายเพื่อประโยชน์ส่วนตัวข้าเนี่ยไม่ก้าวไก่หรอกแต่ว่ามาช่วยดูเฉยๆเพื่อมีคนติติงเพราะว่าโจเซอร์เนี่ยมาจากตระกูลเศรษฐีเจอมุกนี้เข้าไปนายอำเภอค่ะกลับลำคำตัดสินแบบ360 องศาทันทีโจเซอร์เจอทั้งโทษโบยเสียบ้านถูกเนรเทศส่วนนางเอกนะได้แต่มองหาว่าพระเอกมาด้วยหรือเปล่าจนเฉินเหลียนแอบส่งซิกบอกทางให้พระเอกมาแอบยืนอยู่หลังฉากนางเอกก็เลยเดินมาบอกว่าข้ารู้ว่าเป็นท่านสายตาพระเอกก็คือละมุนมากฉากแบบเดินคนละข้างของฉากกันนี่คือแอบคิดถึงโรมิโอจูเลียตเบาๆแอดนี่คือโดนพระเอกตกจากสายตาไม่ไหวแล้วจ้ะนางเอกนะเดินกลางร่มคุยกับพระเอกออกมาเจอซานเหนียงกับอินจางพอดีโจเซอร์ถูกพาเดินใส่โซ่ออกมาเห็นเขาก็เลยสลัดหลุดออกมาอาละวาดจนอินจางเกือบโดนทำร้ายก็ได้พระเอกมาช่วยไว้ผีผาประจำตัวของอินจางก็คือเครื่องดนตรีเนี่ยที่โจเซอร์เอาไปขายก่อนหน้านี้พระเอกก็ให้ลูกน้องไปไถ่คืนมาให้ทำเอาสาวน้อยอินจางน่าจะแอบมีใจให้พระเอกเราเข้าไปอีกคนหนึ่งไม่ได้นะลูกสาวนั้นของพี่เขาพระเอกนะเตรียมรถมาไว้ให้นางเอกรีบเข้าเมืองหลวงซานเหนียงกับอินจางก็ไปด้วยเพราะว่าไม่อยากจะกลับไปที่เมืองเฉียนถังแล้วเพราะมันไม่มีที่จะให้ไปท่านเจ้าเมืองสุยยังใจดีช่วยเขียนจดหมายยืมตัวอินจางไปให้เมืองหลวงด้วยนะก่อนแยกกันพระเอกเตือนนางเอกว่าถึงนางเอกจะฉลาดรู้ทันคนมากแค่ไหนแต่ก็แพ้พวกขุนนางข้าราชการนี่แค่ในอำเภอเล็กๆนางเอกยังแทบไม่ไหวแต่ในเมืองหลวงเนี่ยมีทั้งข้าราชการคนในวังมากมายข้ากลัวว่าจะไปช่วยเจ้าไม่ไหวนางเอกก็เลยบอกว่าท่านทั้งเตรียมรถไปเมืองหลวงให้แต่ผู้จามากมายขนาดนี้แปลว่าอะไรกันแน่พระเอกก็เลยบอกว่าก็คือกลัวว่านางเอกจะเสียใจทีหลังโอ้ยสายตาพระเอกก็คือดีมากนางเอกบอกว่าไม่อยากให้พระเอกช่วยเพราะว่ากลัวจะใช้คืนไม่ไหวพระเอกตอบว่าข้ายังไม่ได้จะให้เจ้าคืนเลยก่อนจากการพระเอกยังคืนผ้าเช็ดหน้าที่นางเอกพันทำแผลที่มือให้เมื่อวันก่อนคือถึงจะชอบยังไงแต่พระเอกก็คือไม่แย่งคู่มั่นคนอื่นแน่ๆเพราะคนดีพ่อพระเอกที่ตอนนี้มีตำแหน่งเจ้าเมืองซูโจวมาหานายอำเภอเจิ้งถึงเฉียนถังบอกว่านายอำเภอเนี่ยนะปกครองได้ดีก็เลยมามอบของขวัญให้3 ชิ้นพร้อมกับที่คนรับใช้เปิดกล่องมา3 ชิ้นที่ว่ามันคือยาพิษมีดแล้วก็ผ้าขาวบางก็คือมอบความตายให้ให้เลือกเอาเองว่าจะเอาวิธีไหนที่โกรธนี่คือไม่ใช่เพราะว่าอีนายอำเภอเนี่ยยักยอกเงินค่าศุลกากรนะแต่เพราะนายอำเภอสั่งฆ่าพระเอกลูกชายตัวเองต่างหากก่อนออกไปยังบอกว่าถ้านายอำเภอผัดผ่อนทุก1 ชั่วยามข้าจะกำจัดตระกูลเจ้าทีละ1 ชั่วโคตรโอ้โหโหดสัตว์รัสเซียมากค่ะทั้งหน้าพระเอกก็กลับมารักษาตัวที่บ้านพ่อต่อก็คือจริงๆพระเอกเนี่ยนะร่างกายบอบช้ำหนักมากแต่ยังอุตส่าห์แอบออกไปช่วยนางเอกอีกพ่อเนี่ยเอาหนังสือสารภาพผิดของนายอำเภอออก
มาบอกว่าทางเฉียนถังนี่เคลียร์เกือบหมดแล้วเรื่องคดีตระกูลหยางพระเอกก็พ้นมนทินแล้วนะพระเอกก็คือขอบคุณแบบเสียไม่ได้จนพ่อบอกว่าทำไมเราพ่อลูกต้องห่างเหินกันเบอร์นี้ข้าเนี่ยแทบอยากจะทำอะไรให้เจ้าทุกวันต้องมาขอบคุณอะไรกันพ่อพระเอกนี่คือจริงๆภูมิใจในตัวลูกชายมากแต่ว่าพระเอกไม่เอาด้วยไม่ขอสืบทอดแล้วก็คือไม่เอาความสามารถทางบุญแต่ไปเอาดีทางบูแทนใช้แซ่แม่พ่อเนี่ยบ่นว่าตระกูลแม่พระเอกนั่นแหละที่เอาแต่อคติเพราะพ่อมาจากชนชั้นล่างพระเอกก็เลยสวนว่าแล้วผู้หญิงนางลมคนนั้นที่ขึ้นเตียงท่านล่ะพ่อก็โมโหบอกว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดข้าไม่เคยนอกใจแม่เจ้าต้องเข้าใจบ้างสิว่าในแวดวงขุนนางมันมีงานเลี้ยงสังสรรค์ไม่งั้นเจ้าจะไปเจอนางเอกได้ยังไงอ้าวพ่อรู้เรื่องนางเอกทำเอาพระเอกขมองแรงเลยจ้ะพ่ออาละวาดบอกว่านางเอกเนี่ยไม่คู่ควรแต่พระเอกก็บอกว่าพระเอกเนี่ยส่งนางเอกเข้าเมืองหลวงเพื่อไปเจอคู่มั่นทำเอาพ่อดีใจตบมือยกใหญ่แต่พระเอกก็ยังไม่วายบอกว่าพ่อจะมากำหนดชีวิตอะไรของพระเอกก็ได้ยกเว้นเรื่องแต่งงานแล้วพระเอกก็โมโหจนเดินหนีไปส่วนพ่อนะแทนที่จะโกรธกลับหัวเราะพูดลอยๆบอกแม่ว่าดูสิในที่สุดลูกชายเจ้าก็ระเบิดอารมณ์ใส่ข้าแล้วไม่ใช่เอาแต่ทำเป็นเกรงใจพ่อคะไบโพล่ามากค่ะแล้วในที่สุดสามสาวก็เดินทางมาถึงเมืองหลวงแล้วซุนเหนียนกับอินจังนะตื่นเต้นกับผู้คนร้านรวงการละเล่นมากมายแต่นางเอกนะมองไปรอบตัวแล้วก็เป็นลมสลบไปเลยคือนางเอกนี่ฝืนมานานแล้วไงซุนเหนียนกับอินจังก็เลยพานางเอกไปพักที่โรงเตรียมนางเอกฟื้นมาคิดได้ว่าต้องไปที่จวนตระกูลเกาถึงจะได้เจอกับโอหยางแล้วยังไม่ทันที่จะเคาะประตูจวนโอหยางก็มาเจอนางเอกซะก่อนก็เลยพานางเนี่ยไปดื่มชาที่ร้านใกล้ๆโอหยางนะทำเป็นผู้จาดีบอกว่ากำลังเป็นห่วงนางเอกอยู่เลยกะว่าเสร็จเรื่องแล้วจะไปรับเจ้าทำเอานางเอกดีใจคิดว่าโอหยางเนี่ยไม่ได้จะยกเลิกงานมั่นแต่ที่ไหนได้พอไปถึงโรงน้ำชาโอหยางก็บอกว่าโอหยางจะกลับไปรับนางเอกหลังจากที่แต่งงานกับคุณหนูเกาไปแล้ว6 เดือนโออย่างนะบอกว่านางเอกดีหมดทุกอย่างเสียอย่างเดียวคือมาจากชนชั้นล่างในฐานะที่โออย่างเป็นขุนนางเป็นข้าราชการจะมีจุดด่างพร้อยไม่ได้ก็เลยจะให้นางเอกนะรอไปอีก6 เดือนหลังจากโออย่างแต่งคุณหนูเกาแล้วเนี่ยก็จะรับนางเอกเข้ามาเป็นอนุแต่ยังไงก็จะไม่ให้นางเอกเนี่ยน้อยเนื้อต่ำใจเด็ดขาดถ้ามีลูกก็จะให้ลูกที่เกิดกับนางเอกเนี่ยจดเป็นลูกของเมียเอกโอ้โหโออย่างพูดขนาดนี้นางเอกฉันจะทนอยู่ได้ยังไงนางเอกยอมอดกลั้นไม่ให้น้ำตาไหลแล้วก็เทน้ำชาทิ้งต่อหน้าโอหยางบอกว่าเราจบกันข้าไม่มีวันจะไปเป็นอนุใครอย่างแน่นอนสงสารนางเอกสุดๆระหว่างทางกลับไปโรงเตรียมนางเอกก็ได้เจอกับฉือผานหัวหน้าสมาคม12การค้ากำลังเล่นเตะตะกร้อกับแก๊งลูกน้องอยู่ว่าใครจะเตะต่อเนื่องได้นานกว่าโดยไม่หล่นพื้นนางเอกเดินมาขัดพอดีก็เลยถูกฉือผานหาเรื่องนางก็เลยโชว์สกิลเตะตะกร้อโชว์แถมยังเตะเข้าประตูอีกต่างหากทำเอาฉือผานเสียหน้าไปยกใหญ่ฉือผานเลยได้แต่อาละวาดเป็นเด็กงอนแกงลูกน้องเนียนหนีไปเลยเนี่ยมันตัวตลกชัดๆนางเอกกลับมาถึงโรงเตรียมก็ไข้ขึ้นหมดสติเพราะว่าเหนื่อยเกินไปหมอก็บอกว่าชีพจรนางเอกนะเต้นเร็วเหมือนไปเจอเรื่องอะไรตกใจมาซุนเหนียนกับอินจังก็เลยรู้ว่าโอหยางเปลี่ยนใจแล้วแน่นอนส่วนนางเอกก็คือได้แต่พยายามอดทนเอาไว้เพราะว่าไม่อยากให้พี่กับน้องเป็นห่วงทั้งคู่ก็ได้แต่คุยกันว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยทำไมเรื่องมาถึงได้กลายเป็นแบบนี้ไปได้พระเอกที่อยู่ที่บ้านพ่อก็แอบได้ยินพ่อนะคุยกับลูกน้องเรื่องจัดการเงินยักยอกที่นายอำเภอเนี่ยทิ้งเอาไว้ก่อนตายในอำเภอเฉียนถังน่ะส่วนหนึ่งเนี่ยนะส่งไปให้ครอบครัวพวกพ้องพระเอกกับตระกูลหยางที่ถูกฆ่าตายส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยส่งกลับเมืองหลวงแต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งพ่อก็ยังเก็บเข้ากระเป๋าตัวเองพ่อพระเอกนะสั่งให้ลูกน้องคอยดูแลพระเอกเตรียมอาหารที่ชอบแล้วก็ให้ตามใจพระเอกไม่ว่าพระเอกจะใช้เงินกับอะไรกับลูกน้องหรืออะไรก็ให้ตามใจให้หมดส่วนของที่รักลูกเนี่ยพ่อก็รักไงแต่ก็ยังรักในเงินทองชื่อเสียงไปด้วยพระเอกนะนึกถึงสมัยเด็กที่พ่อออกจากบ้านทิ้งแม่กับตัวเองไปจนพระเอกเนี่ยเปลี่ยนไปใช้แส้ของแม่แทนตอนนั้นพระเอกร้องไห้เรียกพ่อยังไงพ่อก็ไม่ยอมหันกลับมาเลยกงขันทีหน่วยมหาดเล็กที่เป็นหัวหน้าพระเอกเนี่ยก็สงสัยว่าพ่อพระเอกกับพระเอกนะเกี่ยวข้องกันยังไงทำไมอยู่ดีๆก็ลงมือช่วยพระเอกเก็บกวาดเรื่องนี้แถมยังใช้โอกาสเนี่ยกวาดล้างขุนนางฝ่ายตรงข้ามของพ่อพระเอกแล้วก็ยังมีหนทางกลับเข้าเมืองหลวงมาเป็นเสนาบดีอีกกงและได้แต่ร้อนใจเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็รับเงินในอำเภอเจิ้งมาเหมือนกันเพราะว่าพ่อพระเอกเนี่ยนะมีโอกาสเป็นถึงเสนาบดีแล้วก็ยังเกี่ยวข้องกับฮองเฮาอีกแบ็กอัพดีสายสัมพันธ์ซับซ้อนโคตรไม่ทันไรพ่อพระเอกส่งลูกน้องมาหาพร้อมกล่องใบหนึ่งกล่องสุ่มมาอีกแล้วสิคะ
กงกงน้ำมือสั่นเลยตอนเปิดกล่องปรากฏว่ามันเป็นกล่องของขวัญพร้อมจดหมายบอกว่ารู้ว่ากงกงเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วยังฝากฝั่งพระเอกด้วยนะก็คือขู่กันเบาๆว่าถูกจับตาดูอยู่นะจ๊ะเธอพ่อพระเอกก็คือเก็บเรื่องนี้เอาไว้แล้วก็เลยกลายเป็นว่าพ่อพระเอกได้รับการสนับสนุนจากกงกงและหน่วยมหาดเล็กพิเศษเผื่อไว้ตอนตัวเองกลับมาเมืองหลวงอีกต่างหากโอ้โหพ่อคะพ่อดีดลูกคิดรางแก้วไม่มีขาดทุนเลยสักกะเม็ดแต่ว่าพระเอกเนี่ยรู้ทันพ่ออยู่นางเอกฟื้นมาก็พยายามอดทนให้ตัวเองหายดีโดยมีซานเหนียงนะทำอาหารมาให้แล้วก็คอยปลอบใจพอดีค่ะพี่ตู้ค่ะเพื่อนสนิทโอหยางที่สอบบัณฑิตได้มาด้วยกันก็บุกมาหานางเอกถึงโรงเตรียมพร้อมภาพว่านางเอกที่โอหยางนะเคยวาดเอาไว้พี่ตู้นี่สายตาสั้นแทบมองใครไม่เห็นถ้าไม่หยิบแว่นมาใส่พอเจอหน้านางเอกก็ออกปากว่าตัวเองมาด้วยตัวเองโอหยางไม่ได้ขอร้องแล้วก็พลามว่านางเอกนะไม่คู่ควรกับโอหยางเลยสักนิดเป็นคนชั้นต่ำต้องรู้จักประมาณตนอยากคิดว่าตัวเองเนี่ยสูงส่งเทียบเท่าคนหนูเก่าเอาแต่พูดว่าไม่ยอมเป็นอนุให้โอหยางลำบากใจทำไมคนเรานะไม่ควรจะโลภมากโอ้ยนางเอกทนฟังได้ยังไงคะเราเป็นซุนเหนียงนี่คงพุ่งไปตบเลือดกลบปากแล้วเนี่ยซุนเหนียงลากพี่ตู้ออกไปนอกห้องก็ถูกโวยวายว่าทำไมนางเอกหยาบคายไร้กาจไร้มารยาทไม่รู้ความเพราะว่าสายตาสั้นไม่เห็นว่าเป็นใครไงซุนเหนียงก็เลยลากพี่ตู้ถีบตกคูน้ำสั่งสอนว่าเกิดเป็นคนข้อแรกอย่าปากเสียแล้วยังตะโกนบอกจีนมุงว่าไอเนี่ยมันมาแนะนำให้น้องสาวข้าไปเป็นเมียน้อยก็เลยโดนจีนมุงรุมด่าพี่ตู้ไปอีกสะใจยิ่งนัก คุณหนูเกานะมาหาโอหยางถึงที่พักอ้างว่าเอาแท่นฝนหมึกที่ได้มาจากป้าหรือพระสนมในฮ่องเต้มาให้แต่จริงๆก็คือมาถามว่าโอหยางเนี่ยไปเจอผู้หญิงที่ไหนมากันแน่คุณหนูเกานี่คือชอบโอหยางจริงๆแต่ก็ถือว่าตัวเองเนี่ยแบ็คดีไงปากก็บอกว่าถ้าเกิดว่าโอหยางมีผู้หญิงที่ชอบที่เคยดูกันอยู่ก็ไปรับตัวมาได้นะจะดูแลให้เกียรติเป็นอย่างดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยขอแค่มีผู้หญิงมาป้วนเปี้ยนข้างกายโอหยางนายก็จัดการซะจนถ้าไม่บวชชีก็ตาบอดโอ้โหแล้วที่โอหยางเนี่ยพูดจามากมายกับนางเอกที่วันก่อนที่โรงน้ำชาก็เพราะรู้ว่านางเอกเนี่ยมีความหยิ่งในศักดิ์ศรีไงถ้าได้ยินคำพูดแย่ๆแบบนี้ต้องเป็นฝ่ายยอมจากไปเองแน่นอนโอหยางเองก็เสียใจเหมือนกันที่ไม่สามารถแต่งนางเอกมาได้ก็ได้แต่ใช้วิธีนี้ปกป้องนางเอกไล่นางเอกให้จากไปจะได้ไม่ต้องถูกคุณหนูเกาสงสัยจนตามไปทำร้ายนางเอกอ่ะเหมือนจะเป็นคนดีค่ะแต่โอหยางไม่ต้องห่วงนะคะนางเอกเขามีพระเอกคอยดูแลอยู่ค่ะนางเอกจัดการเผารูปวาดที่พี่ตู้เนี่ยเอาติดมือมาซึ่งมันเป็นรูปวาดนางเอกที่โอหยางเนี่ยเคยวาดไว้ทิ้งไปเพื่อตัดขาดอดีตพอดีที่อินจังนะฝันร้ายนึกว่าตัวเองยังถูกโจเสิร์ตทำร้ายตื่นมาก็ร้องไห้โฮกอดนางเอกกับซุนเหนียงว่าอินจังไม่มีที่จะไปไม่สามารถจะเป็นไทยเป็นอิสระแล้วก็ยังต้องอับอายขายขี้หน้ากลับไปที่เฉียนถังไม่ได้อีกแล้วนางเอกก็เลยฮึดขึ้นมาว่าไม่ว่านางเอกจะอ่อนแอยังไงก็ยังต้องดูแลอินจางน้องสาวคนนี้ให้ได้พระเอกตามพ่อมาไหว้สุสานบรรพชนทั้งที่ไม่เคยมาเลยนะก็คือจะช่วยตอบแทนที่พ่อช่วยวิ่งเต้นมากมายเรื่องตัวเองเรื่องคดีตระกูลหยางแล้วก็ช่วยลูกน้องพักพวกตัวเองที่ตายไปก่อนหน้านี้ไงแต่ว่าถึงจะมาพระเอกก็ยังไม่ยอมทำความสะอาดสุสานแล้วก็กราบไหว้ตามธรรมเนียมอยู่ดีก็คือยืนเฉยๆพระเอกบอกว่าข้าไม่ใช่คนในสกุลเซียวนี้ทั้งที่พ่อนี่คือภูมิใจมากๆที่ลูกชายคนโตหรือว่าพระเอกมีความสามารถแต่ก็ไม่ฝืนใจพระเอกนะบอกว่าเจ้ามากับข้าได้เสมอแต่อย่ามาพูดเลยว่าไม่มีสายเลือดตระกูลนี้พ่อถามพระเอกว่าทำไมถึงต้องเลือกอันตรายด้วยการทำงานกับกงขันทีและทหารจนต้องบาดเจ็บแบบนี้ด้วยทั้งที่จริงๆแล้วว่าพระเอกนี่สอบได้บัณฑิตทางบุญก่อนแท้ๆแต่พระเอกก็ตอบไปว่าพ่อเนี่ยไม่เคยเข้าใจอะไรเลยนางเอกมาหาโอหยางพร้อมสัญญาฉบับหนึ่งบอกว่าถ้าโอหยางทำตามสัญญานี้ครบ3ข้อนางเอกจะยอมตัดขาดกับโอหยางก็ได้1ก็คือให้โอหยางเขียนหนังสือยกเลิกงานแต่งนางจะได้เอาไปเผาส่งให้พ่อกับแม่เพราะว่าโอหยางเคยสาบานต่อหน้าหลุมศพพ่อแม่ว่าจะปกป้องนางเอกไปตลอดชีวิต2ให้โอหยางช่วยไถ่ตัวอินจางเพราะว่าโอหยางเองก็เคยสัญญาไว้ว่าจะช่วยไถ่ตัวน้องหลังจากที่ได้เป็นขุนนางแล้ว3ให้โอหยางนะคืนภาพวาดงานเลี้ยงของนางเอกก็คือโอหยางเนี่ยเอาภาพวาดติดมาที่เมืองหลวงด้วยเพราะว่าจะเอามาเข้ากรอบให้แล้วก็คือภาพนั้นแหละภาพที่พระเอกต้องการนั้นไงทีนี้นางเอกก็บอกว่าถ้าโอหยางทำไม่ได้นะนางจะเอาเรื่องการมั่นไปเป่าประกาศซะถ้าโอหยางไม่ยอมตกลงด้วยดีเพราะงานเรื่องที่จะเป็นลูกเขยสกุลเกานี่อาจจะปิวได้โอหยางก็ยอมตกลงกับนางเอกด้วยดีแล้วก็บอกว่าจะให้คำตอบเรื่องทั้ง3อย่างเนี้ยภายใน3วันภาพวาดงานเลี้ยงเนี่ยก็จะรีบส่งให้
ให้หลังจากหาภาพเจอส่วนพระเอกที่อยู่ที่ศาลบรรพชนนึกได้ว่าทำปิ่นปะการังไฟตกหายก็เลยย้อนกลับมาหาจนเจอก็เห็นพวกชาวบ้านนะเอาผักเน่าเข้าของแล้วก็น้ำสกปรกมาปาใส่สุสานบรรพชนพร้อมทั้งตะโกนด่าสาปแช่งว่าเป็นขุนนางชั่วต่างๆนานาพระเอกห้ามไม่ให้พวกคนรับใช้กับพ่อบ้านไปทำร้ายชาวบ้านแล้วตัวเองก็ไปลงมือทำความสะอาดสุสานด้วยตัวเองถึงจะปากแข็งแต่จริงๆแล้วพระเอกก็ไม่ได้ใจร้ายไงพระเอกเนี่ยพูดกับสุสานว่าท่านปู่ข้าขอโทษด้วยจริงๆแล้วข้าแค่อยากเป็นคนดีคนหนึ่งเท่านั้นแสดงว่าทั้งพ่อทั้งปู่พระเอกที่เป็นข้าราชการเนี่ยชื่อเสียงเสียหายพอควรสงสัยไม่ใช่คนดีเด่นสักเท่าไหร่โออย่างเองพยายามหาภาพเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเพราะว่าลุงเต๋อคนใช้คนสนิทถือวิสาสะเอาภาพนี้เป็นของขวัญส่งให้อาจารย์โออย่างไปก่อนหน้านี้แล้วอาจารย์คนนี้ก็คือเพิ่งออกจากตำแหน่งแล้วก็ย้ายกลับไปที่ดินแดนห่างไกลก็คือถ้าจะไปขอของคืนตอนนี้มันก็ต้องถูกตราหน้าว่าเป็นคนเลวซ้ำเติมอาจารย์แน่โอ้ยไปหาของอื่นแทนแล้วก็ไปเอาภาพคืนมาสิคะของตัวเองก็ไม่ใช่ปะถัดมาโอหยางก็ไปขอร้องพี่ตู้ว่าให้ช่วยใช้เส้นสายช่วยไถ่ตัวหญิงคนรับใช้คนหนึ่งให้หน่อยหญิงนักร้องซึ่งก็คืออินจังนั่นแหละแต่พี่ตู้ก็บอกว่ามันไม่เหมาะสมเหมือนกันถ้าเกิดมีคนรู้ว่าโอหยางเพิ่งจะสอบได้แล้วใช้เส้นสายแบบนี้เรื่องไปถึงในวังก็อาจจะโดนแช่แข็งตำแหน่งก็ได้ส่วนเรื่องหนังสือยกเลิกงานแต่งลุงเต๋อก็บอกว่าไม่ได้อีกเพราะเดี๋ยวนางเอกจะเอาหนังสือเนี้ยเป็นหลักฐานไปฟ้องทางการหาว่าโอหยางเนี่ยถอนมั่นเพื่อไปแต่งกับคุณหนูเกาแล้วจะทำยังไงแล้วลุงเต๋อเนี่ยก็ได้ข่าวเรื่องที่นางเอกแกล้งปลอมเป็นหญิงงามเมืองหลอกเอาสัญญาหย่าคืนมาจากโจเซอร์เพื่อช่วยอินจางมาก่อนโอหยางคือไม่เด็ดเดี่ยวเลยอะแล้วสรุปว่าทั้ง3เรื่องที่นางเอกบอกโอหยางทำไม่ได้เลยแม้แต่เรื่องเดียวพอครบกำหนด3วันนางเอกกับซันเนี่ยก็มาหาโอหยางแต่กลับถูกกีดกันเอาไว้นอกบ้านโอหยางแน่แอบมุดรูอยู่ในบ้านลุงเต๋อเนี่ยไปจ้างแก๊งตะกร้อลูกน้องฉือผ่านมาไล่นางเอกกับซันเหนียงแต่เดอะแก๊งกลับโดนซันเหนียงเล่นเอาสมอบสุดท้ายยังกลับข้างเอาค้องมายืนตีพร้อมตะโกนด่าว่ายืมของแล้วไม่คืนหน้าอายสิ้นดีขำไม่ไหวแสบมากจริงๆแล้วว่าพระเอกนะเคยถามนางเอกตอนอยู่บนเรือว่าถ้าโอหยางเปลี่ยนไปเพราะเงินเหมือนสามีซุนเหนียงล่ะจะทำยังไงตอนนั้นน่ะนางเอกคือตอบไปอย่างมั่นใจว่าเชื่อในความดีของโอหยางทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้มั่นใจเลยนะและถึงโอหยางจะเปลี่ยนใจนางเอกก็จะไม่เสียใจตอนนั้นพระเอกก็บอกกับนางเอกว่าข้าก็หวังว่าเจ้าจะไม่เสียใจแบบซานเหนียงนะอย่าคิดไม่ตกจนกระโดดน้ำล่ะไม่ใช่ว่าข้ามีอคติแต่งานที่ข้าทำให้เห็นคนมามากแล้วบนโลกนี้จิตใจบางคนเนี่ยไม่สามารถทนต่อการทดสอบได้นางเอกบอกกับซานเหนียงว่าพระเอกพูดถูกมาตลอดเป็นนางเอกต่างหากที่หลอกตัวเองอยู่พระเอกนั่งทำงานเอกสารสืบสวนอยู่เฉินเหลียนก็เข้ามาพูดพล่ามไปเรื่อยทั้งเรื่องงานเรื่องที่ตัวเองอยากกลับเมืองหลวงพล่ามไม่หยุดแต่พอพระเอกถามลอยๆว่ามีข่าวอะไรบ้างเฉินเหลียนรีบบอกว่าไม่มีข่าวอะไรของนางเอกเลยนะแหมรู้งานพระเอกแอบหยิบปิ่นปะการังไฟออกมาพูดกับตัวเองว่าทำไมถึงได้ไม่มีข่าวของเจ้าเลยโดยนิสัยของนางเอกควรจะต้องมีข่าวอะไรบ้างสิก็คือเป็นห่วงเขาแหละชื่อผ่านคุณชายเตะตะกร้อที่ได้ฉายาว่าขาด13เพราะว่าเป็นหัวหน้าสมาคมการค้า12แห่งแต่ว่าไม่ได้เป็นขุนนางแล้วก็ไม่มีแห่งที่13งี้เพี้ยนขนาดนี้จะเป็นขุนนางได้ยังไงชื่อผ่านนะกำลังโมโหหงุดหงิดที่โดนตั้งฉายาแล้วก็เพิ่งรู้ว่าลูกน้องตัวเองโดนพวกนางเอกรังแกอยู่ที่หน้าบ้านของโอหยางก็เลยบุกมาด้วยตัวเองมาด่ามาตีลูกน้องว่าโง่หรือบื้อกันแน่ที่ไปเชื่อฟังนางเอกทุกอย่างสุดท้ายชื่อผ่านตัวเองนั่นแหละไปตะโกนช่วยทวงหนี้แทนเขาอีกวุ่นวายไปหมดแก๊งอะไรครับปกเปียกปานชะนีชื่อผ่านก็ยอมไม่ได้ที่ทำอะไรนางเอกไม่ได้ก็เลยบุกมาตามหานางเอกถึงโรงเตรียมมาเจออินจางนั่งดิดผีผาก็เข้าไปจีบสาวสวยทันทีแต่ว่าอินจางไม่เล่นด้วยทั้งคู่ทะเลาะกันไปมาจนอินจางเผลอเอาผีผาตีชื่อผ่านจนปากแตกลิ้นเป็นแผลขำไม่ไหวแล้วอินจางวิ่งหนีจนมาเจอสารเหนียงชื่อผ่านวิ่งตามมาก็เลยโดนสารเหนียงตบเข้าไปอีกฉากหนึ่งค่ะนางเอกเองก็เอาน้ำร้อนมาสาดลิ้นเข้าไปอีกคนหยุดขำไม่ได้เลยฉากนี้ชื่อผ่านนะบอกว่าจะมาทวงความแค้นทั้งบัญชีเก่าบัญชีใหม่นางเอกก็เลยส่วนว่าทั้ง3ครั้งเนี่ยนะเป็นแก๊งลูกน้องชื่อผ่านต่างหากที่มาหาเรื่องนางเอกก่อนชื่อผ่านเลยบอกว่าลูกน้องข้าเยอะแยะถ้าไม่ 10,000 ก็ต้องมีถึง200แล้วข้าจะไปรู้ได้ยังไงเดี๋ยวก่อนต่างกันมากอยู่นะ10,000กับ200เนี่ยนับเลขผิดขนาดนี้มาเป็นหัวหน้าสมาคมได้ไงคะส่วนลูกน้องนะก็รีบอวยว่าเรื่องไหนที่มันใช้เงินแก้ปัญหาได้คุณชายข้านะไม่เคยใช้กำลังหรอก
อันนี้คือลูกน้องชมจริงๆใช่ปะชื่อผ่านนะบอกให้สามสาวชดใช้ด้วยการเลี้ยงเหล้าแล้วก็ให้อินจางอดีตผีผาให้ฟังนางเอกบอกว่าถ้าผ่านด่านทดสอบ2ใน3ตาถึงจะมีสิทธิ์ฟังเสียงผีผาของอินจางที่เป็นมือผีผาอันดับ1ของเจียงหนานได้ชื่อผ่านก็ยอมรับคำท้านะตาแรกชื่อผ่านแข่งแต่งกลอนกับอินจางซึ่งชื่อผ่านนะเอาชนะด้วยการมั่วแต่งกลอนแบบถูกต้องตามตำราสัมผัสวรรณยุกต์ทุกสิ่งแต่ความหมายคือออกทะเลสุดๆไหวปะเนี่ยตาที่2แข่งเรื่องการใช้มีดชื่อผ่านนะเล่นเอามีดสั้นปักระหว่างนิ้วด้วยความเร็วระดับเทพโดยนิ้วไม่ขาดแต่เป็นนิ้วลูกน้องนะ ดูอะไรอยู่เนี่ยฝั่งนางเอกนะส่งซันเหนียงมาแข่งโดยใช้มีดอิโต้แลเต้าหู้ออกมาจนกลายเป็นดอกไม้ทะเลพลิ้วสวยงามชนะใจคนดูไปแบบท่วมท้นเสมอกัน1-1พอตาที่3ตาสุดท้ายชีพันก็ดื้อบอกว่าจะเป็นคนออกโจทย์เองขอแข่งทอยลูกเต๋าหารู้ไหมว่านางเอกนะเป็นเซียนทอยลูกเต๋ามาก่อนชื่อผ่านนะทอยได้แต้มสูงสุดทั้งหมด6ลูก6-6-36ต้องชนะแน่แต่นางเอกค่ะทอยได้7ลูกเฉยเลยคือนางเอกใส่แหวนที่มีเพชรอยู่ที่นิ้วแล้วก็แอบเอาแหวนตัดลูกเต่าลูกหนึ่งแล้วก็ทอยออกมาได้2หน้าเฉือนชนะไปแค่1แต้มเท่านั้นชื่อผ่านก็เลยต้องยอมรับความพ่ายแพ้ตะโกนใส่หน้านางเอกว่าขอให้เจริญรุ่งเรืองอยู่ในเมืองหลวงก็แล้วกันว่าแล้วก็เชิดนางงอนกลับบ้านไปแต่พอพ้นโรงเตรียมเท่านั้นชื่อผ่านได้แต่งงอแงร้องไห้ไปไหว้ศาลเจ้าที่ข้างทางให้ช่วยไล่นางเอกออกจากเมืองหลวงไปทีเพราะว่าตัวเองแพ้ผู้หญิงขำไม่ไหว3สาวนะนั่งจิบเหล้าระหว่างฝนตกเลี้ยงฉลองที่เอาชนะชีผ่านไปได้นางเอกก็ลุกออกไปนั่งมองฝนคิดถึงพระเอกไม่รู้ว่าจะได้เจอกันที่เมืองหลวงอีกไหมนางเอกนะแอบออกไปดูร้านเหล็กที่หัวมุมสะพานตามที่พระเอกเคยบอกเอาไว้ว่าให้ไปหาที่ร้านนี้ถ้าธงเป็นสีแดงก็จะได้เจอพระเอกเองแต่นางเอกเนี่ยไม่เคยเจอธงสีแดงแขวนอยู่เลยคือตอนนั้นพระเอกก็กำลังเดินทางเข้าเมืองหลวงนะแล้วก็ไปแวะร้านน้ำชานางเอกก่อนด้วยต่างคนต่างคิดถึงกันน่ะปากพระเอกบอกว่าไม่ได้คิดถึงแต่ก็สั่งให้เฉินเหลียนค่ะหาคนมาคอยทำความสะอาดแล้วก็ช่วยเฝ้าร้านเอาไว้ให้ซาเหนียงยิ้มห้องครัวโรงเตรียมทำขนมให้กับแก๊งลูกน้องฉือผ่านเพื่อปลอบใจเพราะรู้ว่า3สาวก็ถือว่าได้ล่วงเกินฉือผ่านเหมือนกันปรากฏว่าขนมซาเหนียงเนี่ยนะทำให้เท่าแก่เนี้ยคือชอบมากถึงขั้นมาตามหาถึงห้องแล้วก็ขอร้องให้ทำให้กินอีกเท่าแก่เนี้ยถึงกับออกปากว่าจะให้อยู่ฟรีขอแค่ทำขนมให้กินก็พอเพื่อของกินทำได้ทุกอย่างค่ะซาเหนียงก็เลยเปลี่ยนเป็นไปสอนเท่าแก่เนี้ยทำขนมส่วนนางเอกออกไปหาโออย่างคนเดียวแล้วให้อินจังนะคอยเป็นลูกมืออยู่ในครัวแต่ซันเหนียงเนี่ยก็ไล่อินจางให้ออกไปเดินเล่นแทนเพราะว่าไม่อยากให้น้องสาวเนี่ยต้องมาทำงานหนักแบบงานในครัวคือพี่สาวทั้งคู่เนี่ยนะก็ปกป้องน้องเล็กอินจางเกินไปนิดนึงเนอะอินจางออกมาเดินเล่นก็เห็นชาวบ้านตื่นเต้นกับขบวนแห่จางหาวหาวหญิงนักร้องในกรมสังคีตชื่อดังอันดับ1ของเมืองหลวงแถมคนจูงมาให้นางนั่งยังเป็นถึงนักแต่งเพลงชื่อดังอันดับ1คือที่เมืองหลวงนี้ไงแม้ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็สามารถมีเกียรติให้คนอื่นเคารพยกย่องได้เหมือนกันหาวหาวคือสวยมากมีแต่คนชื่นชมแล้วหาวหาวเนี่ยนะยังเป็นคนรักของฉือผ่านด้วยพอหาวหาวกลับมาได้ข่าวผิดว่าฉือผ่านไม่มาอยู่รอรับตัวนางเพราะว่าไปโดนสาวงามนักผีผาจากเจียงหนานกัดลิ้นก็เลยตั้งใจจะมาดูหน้าอินจังสักหน่อยตอนนี้เองซานเหนียงก็รีบหอบผ้าหอบผ่อนจะหนีออกจากโรงเตรียมเพราะว่าโดนเท่าแก่เนี้ยตื้อไม่เลิกราจะให้ทำขนมให้กินให้ได้2สาวต่างคนต่างหนีแล้วก็นัดกันไปเจอกันข้างนอกอินจางที่กำลังหอบผีผาหนีออกมาก็เลยได้เจอหาวหาวเข้าพอดีพอหาวหาวเห็นหน้าอินจางก็นึกเอ็นดูทันทีจนทั้งคู่นะคนนึงดีดผีผาอีกคนนึงร้องเพลงคู่กันจนคนมายืนดูกันทั้งโรงเตรียมสวยคู่ไปเลยค่ะคู่นี้แล้วก็สนิทสนมกันเรียกขานกันเป็นพี่ๆน้องๆไปแล้วอินจางเล่าเรื่องว่าถูกฉือผ่านวิจารณ์ดูถูกว่าเป็นแค่คนรับใช้เป็นคนชั้นต่ำหาวหาวก็เลยสอนน้องว่าฉือผ่านไม่ได้ดูถูกเจ้านะทำไมเจ้าถึงไม่มั่นใจในตัวเองเราทำงานในวงดนตรีก็ต้องยืดอกหลังตรงเชิดหน้าถึงแม้ได้ชื่อว่าชนชั้นต่ำแต่เราก็ไม่เคยทุจริตคิดคดโกงไม่ได้ขายตัวแล้วยังมีนักประพันธ์มีสาวใช้มาคอยเอาใจได้แต่งตัวสวยๆทุกวันมันสู้หน้าชาวบ้านทั่วไปไม่ได้ตรงไหนพวกเราฝึกฝนทำงานหนักใช้ชีวิตอย่างสง่าผ่าเผยคือหาวสอนอินจางดีมากว่าทุกอาชีพเนี่ยก็มีเกียรติอย่าดูถูกตัวเองแล้วในที่สุดอินจางก็ค่อยๆหาที่ทางในใจให้ตัวเองได้แล้วว่าเป็นนักดนตรีไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนชั้นต่ำแต่ว่าใช้ความสามารถของตัวเองให้เป็นที่เคารพของคนอื่น
สามสาวมาช่วยกันตะโกนทวงของหน้าบ้านโอหยางพร้อมกับแก๊งตะกร้อทำงานเป็นทีมมากค่ะมีสวัสดิการอาหารขนมน้ำชาพร้อมแต่โอหยางเนี่ยก็แอบให้ลุงเต๋อไปติดสินบนทางการมาลากตัวสามสาวออกไปบอกว่าเป็นคนอพยพลักลอบเข้าเมืองหลวงมาต้มตุ๋นคุณชายโอหยางลุงเต๋อนะรีบใส่ไฟว่าพวกเนี้ยเป็นหญิงคณิกาจนซานเหนียงทนไม่ไหวจะเข้าไปตบปากทั้งสามสาวก็เลยโดนพวกทหารสั่งรุมแก้ผ้าตบตีทำร้ายร่างกายโหใจร้ายมากเอากฎหมายข้อไหนมาใช้คะเนี่ยกว่าโอหยางจะออกมาห้ามก็ทำเอาทั้งสามโดนกันหลายทีจนมีแผลเต็มตัวไปหมดพอออกมาโอหยางก็บอกกับเจ้าหน้าที่ทางการว่าทำร้ายพวกนางค่ะก็เสียศักดิ์ศรีเหมือนกันไล่พวกนางออกจากเมืองไปก็พอแล้วโอ้โหเลวมากตอนแรกเนี่ยยังคิดว่าโอหยางเป็นคนดีอยากปกป้องนางเอกที่แท้รักตัวเองที่สุดเป็นผู้ชายที่เห็นแก่ตัวมากโอหยางยังหันไปพูดกับนางเอกว่าเจ้าคงสำนึกผิดแล้วอะไรที่ไม่ใช่ของตัวเองก็อย่าละโมบแล้วก็พยายามยัดเยียดทอง2 ก้อนให้นางเอกเพื่อออกนอกเมืองไปแหมที่ทวงนี่มันของนางเอกทั้งนั้นแหมนางเอกไม่รับแล้วยังถมน้ำลายคืนกลับอีกนี่สิมันต้องแบบนี้นางเอกซันเนี่ยกับอินจางนะถูกจับแห่ประจานข้อหาลักลอบเข้าเมืองหลอกลวงผู้อื่นให้ชาวบ้านนำมาปาเศษขยะใส่แล้วไล่ออกจากเมืองสภาพแบบสะบักสะบอมน่าสงสารมากระหว่างออกนอกเมืองเนี่ยก็เจอกับกลุ่มพระเอกที่กำลังเดินทางเข้าเมืองมาพอดีพระเอกรีบลงมาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่นางเอกไม่ยอมพูดจนพระเอกบอกว่าต่อหน้าข้าเจ้าอย่าทำเป็นไม่เป็นไรบอกมาว่าเกิดอะไรขึ้นนางเอกก็เลยบอกว่าโดนโอหยางใช้อำนาจไล่ออกจากเมืองแล้วเอาตั๋วเงินเนี่ยนะชดใช้ให้พระเอกเป็นค่าหยกที่เคยยืมพระเอกมาพระเอกลากนางเอกไปคุยว่าแรงฮึดของนางเอกหายไปไหนโอหยางส่งนางเอกออกมาได้พระเอกก็จะส่งนางเอกกลับเข้าเมืองหลวงได้เช่นกันนางเอกก็บอกว่าก่อนหน้านี้นางเอกจองหองไปเองจริงๆที่คิดว่าจะเอาตัวรอดในเมืองหลวงได้แล้วก็บอกลาพระเอกจนพระเอกถามว่านางเอกเต็มใจโดนไล่ออกจากเมืองหลวงเหมือนหมาจรจัดแบบนี้จริงๆหรอไหนนางเอกเคยบอกว่าไม่เสียใจเรื่องที่ตัดสินใจไปแล้วไงแล้วดูสภาพตอนนี้สิเจอเรื่องนิดหน่อยก็หนีแล้วดูท่าพระเอกคงจะประเมินนางเอกสูงเกินไปโอ้โหปากพระเอกนี่คือไว้ใจได้ตลอดที่พูดนี่ก็คือเพื่อให้ทั้งสามสาวเนี่ยลุกขึ้นสู้สุดท้ายทั้งซานเหนียงทั้งอินจางก็บอกว่าไม่เต็มใจโดนคนอื่นไล่กลับบ้านไปทั้งอย่างนี้อินจางนะอยากจะมีเกียรติให้คนนับถือเหมือนห่าวซานเหนียงเองก็บอกว่าไม่อยากกลับไปเจอหน้าผัวเก่าอีกเช่นกันนางเอกก็ยอมรับแล้วว่าไม่เต็มใจพระเอกก็พาทั้งสามสาวมาหาหมอคือสภาพเย็นยังไงคะถึงได้สวยขนาดนี้นางเอกโดนหมอใส่ยาที่แผลจนเจ็บก็ร้องแค่นั้นพระเอกก็เดินเข้ามาดูแล้วก็มาลงมือทำแผลให้เองเลยจ้าน่าโหดนะแต่ว่าปากร้ายใจดีกับนางเอกแค่คนเดียวถ้าใส่ยากับสายตานี่คือทนุถนอมมากเป็นห่วงที่สุดแค่นี้คนดูคือเขินแทบตายแล้วค่ะนางเอกก็จะกลับไปเอาเรื่องโอหยางต่อแต่พระเอกห้ามไว้บอกให้กลับไปพักผ่อนก่อนดีกว่าเฉินเหลียนลูกน้องก็เลยรีบบอกว่าให้สามสาวเนี่ยไปพักบ้านตัวเองคือพ่อกับแม่เฉินเหลียนเนี่ยมีมรดกมีบ้านหลังเล็กๆเอาไว้ให้เฉินเหลียนหลังหนึ่งตอนนี้ว่างไม่มีใครอยู่เฉินเหลียนก็เลยจะได้กลับไปเกาะพ่อเกาะแม่กินด้วยแม่ลูกน้องดีเด่นรู้ใจหัวหน้าสุดๆแล้วที่บ้านนี้ก็คือสวยมากมีห้องให้ทั้งสามสาวมีครัวมีสวนมีศาลาให้อินจางมาซ้อมผีผ่าได้ด้วยนะอินจางที่ยังเด็กเห็นพระเอกช่วยเหลือมากมายก็พูดขึ้นมาว่าถ้าไปขอให้พระเอกช่วยไถ่ตัวออกจากวงดนตรีจะได้ไหมนะพี่สาวทั้งคู่ก็เลยสอนน้องว่าคนเราเนี่ยต้องพึ่งพาตัวเองอยู่เมืองหลวงต้องใช้ความสามารถเลี้ยงตัวเองให้ได้การไถ่ตัวเองเป็นไทยมันอาจไม่ได้ยากลำบากแต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอีกอย่างพระเอกเองเนี่ยนะอยู่หน่วยมหาดเล็กพิเศษมีศัตรูมากมายถ้ามีคนรู้ขึ้นมาแล้วคิดว่าพระเอกช่วยอินจางเพราะรักแล้วมีคนตามล่าขึ้นมาจะทำยังไงอินจางฟังพวกพี่ๆแล้วก็บอกว่าวันนี้ได้เจอห่าวอินจางอาจจะพยายามเข้าวงดนตรีใช้ความสามารถบ้างเรื่องนี้เนี่ยนะควรจะเปลี่ยนชื่อเป็นเพื่อนหญิงพลังหญิงค่ะสอนกันดีมากนางเอกนะเดินเข้ามาดูห้องของตัวเองแต่ว่าพระเอกมารออยู่แล้วจ้ามาจากไหนก่อนมาถึงนะก็จะมาขอดูแผลที่นางเอกเป็นเฉยเลยอ้าวใจเย็นก่อนนะคะพี่แค่รู้ว่านางเอกไม่มีคู่มั่นแล้วนี่คือเปิดเกมรุกเลยนะเอกอาจจะมาถอดเสื้อผ้านางเอกเขาได้ไงพระเอกนางเอกนั่งคุยกันอยู่ในห้องซานเหนียงจะเดินมาหานางเอกก็เห็นคู่นี้ตีกันยังไงทำไมมันดูเหมือนมีอะไรในกอไผ่พอดีกับที่เฉินเหลียนพาคนมาส่งอาหารมากมายบอกว่าเป็นอาหารเจ้าดังจากเจียงหนานที่พระเอกสั่งเอาไว้พอมาเห็นหน้าพระเอกก็งงว่าทำไมหัวหน้ามาอยู่ที่นี่ได้เอ้าเราจะส่งพวกข้าเอาอาหารมาทำไม พระเอกก็เลยออกอาการลึกลักเล็กน้อยก่อนจะกลับก็บอกนางเอกว่ามีอะไรก็ฝากเฉินเหลียนไปบอกข้าก็ได้น่ารักใส่ใจห่วงใยสายเปย์อ่ะพ่อ
สามสาวนะชิมอาหารเจ้าดังเต็มโต๊ะแต่ทุกคนก็ลงความเห็นว่าถึงไม่แย่แต่ก็ไม่อร่อยอินจังก็เลยปิ๊งไอเดียว่าเปิดโรงเตรียมกันดีกว่าซานเหนียงเนี่ยทำอาหารอร่อยกว่าขนมด้วยซ้ำให้นางเอกเนี่ยบริหารร้านส่วนอินจางก็จะเล่นผีผาเพื่อเรียกลูกค้าซานเหนียงก็เห็นด้วยแต่นางเอกก็บอกว่าจะเปิดร้านในเมืองหลวงเนี่ยมันไม่น่าจะง่ายแบบนั้นทางด้านโอหยางก็ไปต้อนรับว่าที่พ่อตาที่กดหัวโอหยางสุดฤทธิ์นอกจากสั่งสอนแล้วเนี่ยยังกำหนดฤกษ์แต่งด้วยตัวเองแถมยังสั่งให้เลือกเมืองใกล้ๆเมืองหลวงเพื่อไปประจำการอีกโอหยางเนี่ยก็ขับแค้นใจนะแต่ตัวเองก็ทำอะไรเขาไม่ได้พอดีนางเอกเนี่ยบุกมาหาโอหยางพร้อมกับเฉินเหลียนซึ่งเฉินเหลียนมาถึงก็ลากลุงเต๋อตัวดีไปสั่งสอนข้อหาที่มาหาเรื่องนางเอกวันนี้สมน้ำหน้าส่วนนางเอกเนี่ยก็มาพูดตรงๆกับโอหยางว่าท่านมีที่พึ่งข้าเองก็มีเหมือนกันที่ข้ามาก็เพราะต้องการจะทวงภาพวาดงานเลี้ยงนั้นคืนเพราะมันเกี่ยวพันกับคดีร้ายแรงในแวดวงขุนนางถ้าภายใน3 วันยังไม่ได้คืนรับรองได้ว่าอนาคตของท่านเนี่ยจบเหแน่ๆคืนนั้นนะโอหยางก็ได้แต่กลับมานั่งเครียดเพราะไม่รู้จะจัดการยังไงต่อดีเฉินเหลียนรีบแย่งเอาหน้ากับนางเอกที่ตัวเองช่วยสั่งสอนโอหยางด้วยการบอกให้นางเอกเนี่ยช่วยชมตัวเองกับหัวหน้าเยอะๆหน่อยนางเอกบอกว่าจะช่วยพูดให้ก็ได้แต่ห้ามบอกเรื่องคืนนี้กับพระเอกเฉินเหลียนเนี่ยไม่รู้จะรับปากยังไงก็เลยเพ่นแนบกลับไปนางเอกเนี่ยยืนคิดถึงพระเอกแล้วก็เพิ่งรู้สึกตัวรีบบอกตัวเองว่าอย่าคิดเหลวไหลให้เจียมฐานะตัวเองเอาไว้บ้างการตามหาภาพสิมันถึงจะสำคัญที่สุดลุ้นมากกับความรักสองคนนี้วันรุ่งขึ้นนะโอหยางกับบัณฑิตใหม่ไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ก่อนจะถึงตำหนักก็เห็นราชครูแห่งอารามนั่งเกี้ยวผ่านไปขันทีก็บอกว่าฝ่าบาทเนี่ยทรงเลื่อมใสเป็นพิเศษก็เลยพระราชทานเกี้ยวให้นั่งในวังได้พอเข้าเฝ้าฮ่องเต้นะก็ถามถึงงานอดิเรกของแต่ละคนโอหยางเนี่ยสังเกตเห็นป้ายบูชาถวยเทพรวมถึงราชครูที่เพิ่งเจอก็เลยตอบไปว่าปกติชอบอ่านคัมภีร์เต่าแล้วก็เล่าจื้อรายยาวเป็นฉากๆถึงเรื่องราวอภินิหารที่ฝ่าบาทเคยเจอไปจนถึงร่างองค์การมอบป้ายเหนือประตูอารามเทพจนฮ่องเต้ถูกอกถูกใจก็คือฮ่องเต้เนี่ยใส่มูเตลูนั่นเองไงสุดท้ายฮ่องเต้ก็เลยแต่งตั้งโอหยางให้เป็นรองเจ้ากรมอารักษ์ของอารามเทพไปอยู่นอกเมืองหลวงคือโอหยางเนี่ยกะหนีตายออกนอกเมืองว่างั้นกะหนีนางเอกว่างั้นเหอะตอนออกจากตำหนักนะโอหยางยังเห็นพระเอกที่ใส่ชุดขุนนางเนี่ยเดินสวนกันด้วยกงหัวหน้าหน่วยพาพระเอกเข้ามาเจอฮ่องเต้มารายงานเรื่องพระเอกเนี่ยจัดการคดีโกงภาษีที่เจียหนานพระเอกเนี่ยไม่ขอรางวัลอะไรแต่ขอให้ฮ่องเต้เนี่ยช่วยเมตตาลูกน้องที่ต้องตายในสนามรบพระเอกฉันมีคุณธรรมนามิตรไปอีกฮ่องเต้ก็อวยยศเลื่อนตำแหน่งให้กงขึ้นเป็นผู้ตรวจการส่วนพระเอกนะขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการหน่วยมหาดเล็กพิเศษปังมากปังปุริเย่ตอนนี้คือเป็นรองแค่อีกงคนเดียวแล้วนะกงเนี่ยก็ยังให้พระเอกดูแลเรื่องการสืบสวนสอบสวนในหน่วยทั้งหมดรวมถึงกองกำลังอารักขาด้วยทีนี้พ่อตาโอหยางพอรู้เรื่องตำแหน่งที่โอหยางได้มาก็โกรธมากเพราะว่าตำแหน่งที่ได้มามันคือแบบว่าไม่ต่างอะไรกับตำแหน่งที่ไปประจบสอบพลอฮ่องเต้ไงแล้วก็เป็นตำแหน่งต่ำต้อยด้วยพ่อตาเนี่ยก็ไม่ยอมไม่ปลื้มแล้วก็สั่งยกเลิกงานแต่งแล้วก็บอกว่าอีก3 เดือนให้หาแม่สื่อมาจัดการยกเลิกซะอย่าให้เรื่องเสียหายเนี่ยมาถึงลูกสาวข้ามันก็เลยไปเข้าทางอีโอหยางปะเฉินเหลียนนะครับข่าวที่โอหยางเนี่ยไปรับตำแหน่งนอกเมืองทำหน้าที่ดูแลพระอารามเขียนผ้ายันเรียบเรียงคัมภีร์มาบอกกับ3 สาวซึ่งนางเอกเนี่ยฉลาดมากรู้ทันว่าโอหยางเนี่ยทำแบบนี้เพราะว่าต้องการหนีเอาตัวรอดด้วยการออกไปนอกเมืองหลังจากที่โดนนางเอกขู่ไปเมื่อวันก่อนเฉินเหลียนเนี่ยนะบอกว่าตำแหน่งเนี่ยแค่ 2-3 ปีก็คือสามารถจะหาทางกลับเข้าเมืองหลวงได้แต่3 สาวจะทำยังไงให้อยู่ในเมืองหลวงกันต่อได้ล่ะอินจางก็เลยเสนอว่าให้ทำตามแผนเมื่อคืนในเมื่อตัวนางเองก็ยังมีเงินเหลือก็คือเงินที่ได้มาจากโจเซอร์ตอนหย่ากันนางเอกก็เลยบอกว่าเปิดโรงเตรียมมันอาจจะใหญ่เกินไปเอาเป็นว่าเรามาเปิดโรงน้ำชาดีกว่าให้ซานเหนียงทำขนมนางเอกดูแลชาแล้วอินจังนะช่วยเสิร์ฟ3 สาวพูดกันจนเฉินเหลียนหัวหมุนบอกว่าที่นี่มันคือเมืองหลวงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น3 สาวเลยจัดการไปทำขนมชงชามาเสิร์ฟอินจางก็ดีดผีผาให้ฟังซึ่งท่าเทชาของนางเอกคือสวยมากพลิ้วสุดเฉินเหลียนนี่คือมีบุญได้ดื่มชาก่อนพระเอกไปอีกนะพระเอกจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ดื่มชาที่นางเอกชงให้เลย3 สาวเนี่ยไปช่วยกันดูทำเลแล้วก็หาซื้อวัตถุดิบแล้วก็ถ้วยโถโอชาเข้าร้านกันยกใหญ่ก่อนโอหยางจะออกจากเมืองก็ยังแอบนัดพบคุณหนูเกาแล้วก็ตีหน้าเศร้าเอาจี้คืนให้คุณหนูบอกว่าท่านเนี่ยจะอยู่กับตัวตลกของคนทั้งเมืองแบบข้าไม่ได้คุณหนูที่คือรักหลงโอหยางจะแย่อยู่แล้ววิ่งมาร้องไห้กอดโอหยางว่าไม่ต้องการให้เป็นแบบนี้แล้วก่อนจากกันนะโอหยางยังทิ้งท้ายบอกว่าถึงยังไงข้าก็จะดีกับท่านต
ลอดไปการละครสุดๆค่ะนี่ก็คือมันหาที่ทางไว้ให้ตัวเองก่อนไงเพื่ออนาคตจะกลับเข้ามาเมืองหลวงได้อีกโอ้ยเกาะกระโปรงผู้หญิงสุดๆพระเอกกลับมาที่หน่วยมหาดเล็กพิเศษถามถึงนางเอกกับเฉินเหลียนว่าพวกนางเป็นยังไงบ้างเฉินเหลียนก็คือไม่กล้าบอกว่าสามสาวกำลังจะเปิดร้านแล้วจ้ะเพราะว่านางเอกสั่งเอาไว้พระเอกเนี่ยให้เฉินเหลียนเบิกเงินเดือนตัวเองออกมาเป็นค่าเช่าบ้านให้สาวๆเฉินเหลียนก็บอกว่านางเอกจ่ายมาแล้วตัวเองจะไม่รับก็ไม่ได้เพราะว่าขนาดท่านพวกนางยังไม่กลัวเลยพูดถูกแต่พระเอกก็ยังให้เบิกมาเผื่อว่าพวกนางต้องการจะใช้เงินงี้พระเอกใส่เปย์มากค่ะพระเอกนิสัยรวยสุดค่ะชอบนางเอกนะฝากให้เฉินเหลียนไปเอาทองที่ฝังไว้ในตุ่มในไหที่บ้านเดิมออกมารวมทั้งพวกโฉนดที่ดินก็ให้เฉินเหลียนเนี่ยเอาออกมาแลกเป็นเงินซะอินจางเนี่ยก็ให้เอาส่วนของนางออกมาแลกเหมือนกันทั้งสองสาวคือตั้งใจจะทุ่มหมดตัวกับร้านที่เมืองหลวงนี่แหละนางเอกรู้จักเฉินเหลียนว่าพระเอกได้เลื่อนขั้นแล้วก็คิดในใจว่าโออย่างล่ะจะพอใจกับตำแหน่งตัวเองหรือเปล่าข้าเนี่ยจะคอยสวดมนต์อวยพรให้เจ้าล้มลุกคลุกคลานกับเส้นทางขุนนางจนกว่าจะชดใช้คืนให้ข้านี่เด็ดสาบแช่งมันไปเลยสิคะพระเอกเอาหลักฐานการช่อโกงทั้งหลายของกงหัวหน้าหน่วยจากคดีในอำเภอเจิ้งมาให้ฉี่มู่ขุนนางตงฉินคนหนึ่งดูแต่ฉี่มู่บอกว่าตอนนี้มันยังไม่เหมาะที่จะลงมือเก็บกงทั้งที่จริงๆแล้วว่าเดิมพระเอกทำงานอยู่ฝ่ายบุญแต่ถูกส่งตัวเข้าไปลับๆเพื่อไปอยู่หน่วยนี้ก็เพื่อคอยจับตาดูพวกขุนนางกังฉินทั้งหลายรวมถึงพ่อแท้ๆของพระเอกด้วยแต่ว่าฉี่มู่คนนี้จะเป็นคนดีไหมรอดูต่อไปนะสามสาวรวมตัวกันเปิดโรงน้ำชาภายใน3 วันซานเหนียงถูกโยนให้เขียนชื่อร้านก็เลยตั้งชื่อว่าโรงน้ำชาสกุลเจ้าตามชื่อเดิมของร้านของนางเอกที่เฉียนถังเปิดร้านวันแรกสามสาวก็ได้แกงตะกร้อแกล้งมาทำเป็นลูกค้ามาลองชาจนคนตามเข้ามาเต็มร้านแถมยังมีโปรโมชั่นเปิดร้านลด 50% อีกต่างหากการตลาดดี PR เลิศค่ะร้านสามสาวนี่ก็คือสวยมากขนมก็ปราณีตงดงามน่ากินสุดๆพระเอกนะกลับมาที่หน่วยหลังจากยุ่งไปหลายวันพออ่านรายงานเฉินเหลียนว่าโอหยางเนี่ยออกจากเมืองไปรับตำแหน่งง่อยๆก็รู้ทันทีว่าต้องเป็นฝีมือนางเอกแง่ๆเฉินเหลียนอึกอักไม่กล้าพูดจนพระเอกสั่งให้ออกเวรแต่พอเฉินเหลียนเดินออกมาก็เจอเพื่อนที่ทำงานที่มาตบไหล่บอกว่าขอบใจมากที่ช่วยแนะนำร้านชาใหม่ให้ชาก็ดีขนมอร่อยเจ้าของก็สวยพี่คะพี่มาชมนางเอกตรงนี้เดี๋ยวพี่ก็ชะตาขาดหรอกค่ะพระเอกที่คือได้ยินทุกอย่างหมดแล้วก็มาดูนางเอกถึงที่ร้านเพราะเป็นห่วงว่าถ้าเกิดสกุลเก่าพ่อตาโอหยางที่ไม่ได้เป็นพ่อตาไปแล้วเนี่ยรู้จักนางเอกขึ้นมาแล้วนางเอกถูกตามทำร้ายจะทำยังไงนางเอกก็เถียงว่าโอหยางอยากให้นางออกจากเมืองหลวงนางก็จะไม่ให้โอหยางสมหวังพระเอกก็บอกว่าข้าให้เจ้าอยู่เมืองหลวงไม่ใช่ให้เปิดร้านทำการค้านางเอกก็ส่วนว่าแล้วจะให้ข้าเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องพระเอกก็บอกว่าแล้วข้าจะปล่อยให้เจ้าไม่มีเงินได้หรือไงนางเอกก็เถียงอีกว่าข้าอยู่บ้านท่านใช้เงินท่านแล้วเราเป็นอะไรกันคนก็จะเอาไปพูดได้ว่าข้าเนี่ยเป็นเมียน้อยถึงท่านไม่งกแต่ข้าเนี่ยขอเงินท่านก็ไร้ศักดิ์ศรีให้ขอยืม10 ครั้ง20 ครั้งมันก็ต้องละอายใจกันบ้างพระเอกนะส่วนทันทีค่ะว่าจะเป็น10,000 ครั้งล้านครั้งค่าก็เต็มใจโอ้ยใส่ไปไม่ไหวแล้วเพราะคุณดูไปก็กรี๊ดไปค่ะเฉินเหลียนที่ยืนฟังอยู่ข้างหลังเนี่ยนะยังขนลุกทนไม่ไหววิ่งหนีเข้าครัวไปเลยพระเอกกับนางเอกก็ยังทะเลาะกันต่อทะเลาะยังไงให้เหมือนจีบกันล่ะคะคู่นี้นางเอกบอกว่าอยากจะรอโอหยางอยู่ที่เมืองหลวงเพื่อคอยทวงภาพวาดงานเลี้ยงคืนมาส่วนพระเอกก็บอกว่านั้นเป็นเรื่องของบ้านเมืองข้าเป็นห่วงเจ้ามากกว่าว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาข้าปกป้องเจ้าไม่ได้จะทำยังไงนางเอกก็เถียงอีกว่าไม่ต้องการให้ใครมาปกป้องโอ้ยพระเอกก็ถามกลับว่าแล้วข้าเป็นคนอื่นหรือไงคลั่งรักหนักมากแม่เอ้ยดูบนไปสิคะฉากนี้ทั้งคู่เนี่ยนะวางเดิมพันกันว่าถ้าภายใน1 เดือนร้านนางเอกไม่ขาดทุนพระเอกก็จะไม่ยุ่งกับเรื่องนี้อีกแต่ถ้ายังขาดทุนนางเอกจะต้องยอมเชื่อฟังพระเอกทุกอย่างอินจางย้อนคิดถึงเรื่องที่พระเอกพูดว่าถ้าเจอพวกขุนนางใหญ่โตก็อาจจะยื่นมือมาช่วยไม่ได้แล้วก็คิดถึงหาวหาวที่เคยพูดว่าหาวหาวเนี่ยเคยร้องเพลงต่อหน้าฮ่องเต้จนได้รับคำชมมาแล้วก็เลยนึกขึ้นได้ว่าแผ่นดินเนี้ยฮ่องเต้คือคนที่ใหญ่ที่สุดเป็นขาใหญ่ไงอินจางก็เลยมุ่งมั่นว่าวันหนึ่งเนี่ยนะจะต้องเป็นแบบเหมือนหาวหาวให้ได้วันรุ่งขึ้นอินจางก็เลยไม่ไปร้านน้ำชาแต่ไปที่สำนักสังคีตแทนเอาจดหมายที่ไต้เท้าสวีเคยช่วยออกหน้าออกมาส่งให้
ให้แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อก็เลยนั่งดีดผีผาอยู่กลางสวนซะเลยสู้เขาโลกเดี๋ยวแมวมองก็มาเองแป๊บเดียวค่ะทุกคนก็ออกมาดูน้องกันหมดว่าใครคะใครที่ดีดผีผาได้ไพเราะขนาดนี้สุดท้ายนะผู้อำนวยการสำนักสังคีตก็ตกลงรับอินจางเข้ามาเป็นครูสอนผีผาแล้วทำหนังสือโยกย้ายให้เสร็จสับแล้วที่กองสังคีตเนี้ยมันก็มีนักแต่งเพลงคนหนึ่งชื่อว่าคุณชายเซินที่ได้ยินเพลงผีผาของอินจางก็ปลื้มมากแต่ว่าอินจางเนี่ยคือกลัวผู้ชายไปแล้วค่ะสุภาษิตจีนเขาบอกว่าโดนงูกัดครั้งเดียวก็คือกลัวเชือกไป10 ปีแล้วคุณชายเซินเนี่ยจะมาดีหรือมาร้ายก็ไม่รู้แต่ว่าคุณชายเซินเนี่ยคือถ้าใครดูเรื่องดับเสียดฟ้านี่เล่นเป็นตัวโกงนะเล่นเป็นฝั่งอิงคันแอดก็เลยดูคุณชายเซินยังไงก็ดูเหมือนกับแบบว่าถ้าทางไม่น่าจะมาดีนะเนี่ยที่โรงน้ำชาวันนี้กิจการไม่ค่อยดีมีคนมาดื่มชาน้อยมากฝนก็ตกซันเนี่ยกับนางเอกก็เลยปิดร้านกลับบ้านเลยเพิ่งเจออินจางที่ถือผีผากลับมาจากกรมสังคีตพอรู้เรื่องนะนางเอกก็ดูอินจางว่าทำไมออกไปคนเดียวแต่น้องก็เถียงไงว่าตอนนี้น้องได้งานทำแล้วถึงได้ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วก็มาเป็นอาจารย์สอนผีผามีเงินเดือนด้วยนะน้องคืออยากจะแบ่งเบาภาระอยากปกป้องเหล่าพี่สาวได้เหมือนกันถ้าน้องได้เป็นแบบหาวๆถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นไทยไม่ได้เป็นอิสระแต่ก็มีหน้ามีตาพอที่จะปกป้องพี่สาวได้น้องเล็กเริ่มโตแล้วค่ะเหล่าพี่สาวก็เลยปลื้มใจกันใหญ่ฮึดขึ้นมาว่าวันพรุ่งนี้เราน่าจะขายได้เยอะขึ้นพระเอกมาสอบสวนนักโทษที่พยายามจะป้ายความผิดให้กับฉี่มู่ลุงที่เป็นผู้นำขุนนางตงฉินที่เป็นคนส่งพระเอกเข้ามาทำงานที่หน่วยนี้แต่ว่าพระเอกไม่หลงกลนักโทษนะถูกสั่งทรมานอย่างหนักแล้วก็พ่นเลือดใส่หน้าพระเอกแล้วก็ด่าลามไปถึงต้นตระกูลพระเอกเนี่ยเดินเข้ามาที่โต๊ะทำงานตัวเองแล้วก็คิดถึงฉายามัจจุราชจำแรงคิดถึงพ่อแท้ๆที่บอกว่าอยากให้พระเอกสืบทอดตำแหน่งคิดถึงคนที่ด่าพระเอกว่าเสียชาติเกิดมาในตระกูลนักกวีแต่ว่ามาเป็นทาสรับใช้ไอ้ขันทีชั่วแล้วพระเอกก็ยกอ่างน้ำมาเทใส่หน้าล้างเลือดและความอึดอัดใจทั้งหลายฉากและสีตรงนี้คือทำดีมากพระเอกคือเล่นดีมากค่ะวันรุ่งขึ้นหัวหน้าอุ๋ยที่อยู่หน่วยมหาดเล็กเหมือนกันแต่เกลียดพระเอกก็รีบเข้ามาขอสอบสวนนักโทษที่เพิ่งจับได้เพราะว่านักโทษถูกจับในเขตที่ตัวเองดูแลแต่พระเอกก็ไม่แคร์จนไอหัวหน้าอุ๋ยเนี่ยมันของขึ้นพอรู้ว่านักโทษนะถูกทรมานเกือบตายก็รีบร้อนจะไปดูจนพระเอกนะขัดขึ้นมาว่าทำไมสมรู้ร่วมคิดกันอยากจะไปฆ่าปิดปากงั้นสิแล้วก็สั่งให้หัวหน้าอุ๋ยเนี่ยนะลงโทษตัวเองด้วยการเอาผ้าขี้ริ้วถูด้วยมือทุกตารางนิ้วในหน่วยในทุกชิ้นที่ตัวเองเดินมาโทษฐานทำให้พื้นสกปรกโอ้โหด่าแรงแล้วก็บอกว่าถ้าคราวหน้ายังมีเรื่องแบบนี้อีกจะให้ใช้ลิ้นทำความสะอาดแทนผ้าขี้ริ้วโหดแท้พ่อเอ้ยหัวหน้าอุ๋ยนี่ก็ยิ่งแค้นยิ่งโมโหนะที่ต้องมาทำงานแบบนี้จนสาบานว่าต้องล้างแค้นความอับอายนี้ให้ได้วันต่อมาที่โรงน้ำชาก็ไม่มีคนอีกแล้วขนมที่ซันอย่างทำเอาไว้มากมายก็เสียหายมีลูกค้านะเข้ามา2 คนแต่ก็ดื่มชาแบบรีบไปรีบกลับดื่มเสร็จก็รีบออกไปเลยนางเอกก็เลยออกไปเดินสำรวจตลาดเห็นว่าถนนเส้นนี้มันมีแต่ร้านเหล็กงานช่างโรงม้าร้านขายยาพอกลับมาที่ร้านก็เจอพระเอกที่มาหาเพราะว่าเป็นห่วงพอดีแต่พระเอกฉันยังปากแข็งนะจิกกัดนางเอกไม่เลิกนางเอกก็เลยถามว่าถนนเส้นนี้ทำไมไม่มีร้านอาหารคนเมืองหลวงนี่เขาไม่ดื่มชากันบ้างหรือแล้วในช่วง 2-3 วันมาเนี่ยมันมีเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมพระเอกก็เลยบ่นว่าอยากรู้แค่นี้ต้องมาถามข้าด้วยหรอแต่ก็ตอบนางเอกไปทุกคำตอบจ้ะที่แท้ถนนในเมืองหลวงนี่คือเขาแบ่งเขตแบ่งโซนกันถนนที่เขาขายชานี่มันอยู่อีกตรอกนึงตั้งหากแล้ว 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะมันเป็นวันประสูติเจ้าแม่กวนอิมคนก็เลยเยอะแต่จริงๆแล้วปกติถนนเส้นนี้มีแต่คนที่มาซื้อม้ามาค้าขายม้าเท่านั้นแล้วก็มีแต่ชาวบ้านธรรมดาทั่วไปไม่ใช่คนที่จะมานั่งดื่มชาพิถันแบบชาที่นางเอกขายหรอกแต่เน้นดื่มชาที่มันชงง่ายราคาถูกแล้วก็รวดเร็วพระเอกก็เลยกล้าท้าพนันนางเอกไงนางเอกเนี่ยนะบอกว่าถึงตัวเองจะแกล้งว่าไม่เป็นไรแต่ในใจก็รู้สึกแย่แล้วก็ไม่อยากจะยอมแพ้พระเอกก็บอกว่าเข้าใจดีเพราะว่าก่อนหน้านี้พระเอกก็เพิ่งจะฆ่าเพื่อนสนิทที่ทรยศกับมือตัวเองนางเอกช่วยพูดให้พระเอกสบายใจบอกว่าท่านเป็นวีรบุรุษไม่ต้องการคำปลอบใจค่ะก็แค่พูดความจริงพระเอกเนี่ยก็บอกว่าตัวเองมีฉายาเป็นถึงมัจจุราชจำแรงมีแต่คนหนีแต่พอนางเอกพูดปั๊บกลายเป็นว่าพระเอกเป็นวีรบุรุษไปเฉยนางเอกก็เลยบอกว่าคนที่พระเอกฆ่าเนี่ยมันก็สมควรตายทั้งนั้น
แล้วคดีที่พระเอกทำก็เพื่อประเทศส่วนตัวนางเอกก็เคยได้พระเอกช่วยไว้ขอแค่พระเอกเนี่ยไม่ใส่ร้ายหรือว่าลงโทษใครอย่างไม่เป็นธรรมเป็นเหยี่ยวเป็นสุนัขให้ประเทศชาติแล้วก็เป็นเขี้ยวเล็บให้ประชาชนในสายตาของนางเอกพระเอกก็คือวีรบุรุษนางเอกคิดดีพูดดีมากพระเอกจะไม่ตกหลุมรักยังไงไหวคะเนี่ยเป็นเรานี่ใจฟูแล้วนะกำลังใจมาเต็มดูเขาเขินกันนุบนิบน่ารักเหลือเกินพระเอกนั่งลงยังไม่ทันได้ดื่มชาอีกแล้วซานเหยียนก็ออกมาด่าพระเอกว่าเป็นเพราะพระเอกใช่ไหมที่หาคนมาทำให้ร้านเราขายไม่ได้จนพระเอกก็ได้แต่มองบนอ่อนใจกลับไปอดดื่มชาอีกแหละสามสาวพี่น้องนั่งคุยกันในคืนนั้นว่าร้านชาเนี่ยไปได้ไม่ค่อยดีเพราะว่าทำเลไม่ได้พูดไปพูดมาก็ทะเลาะกันเพราะว่าอินจางขี้น้อยใจโมโหง่ายอยากจะย้ายร้านไปทำเลดีๆแล้วก็พูดว่าเงินทุนตัวเองเป็นคนออกส่วนใหญ่ส่วนซานเหนียงเองก็ปากไวปากร้ายทั้งที่ใจเนี่ยไม่ได้คิดอะไรบอกว่าอินจางเด็กไม่รู้เรื่องการค้าหรอกจนนางเอกต้องออกหน้าไกล่เกลี่ยให้ทั้งสองคนเข้าใจกันอินจังนะพอเข้าใจก็รีบลุกมานั่งคุกเข่าขอบคุณที่พี่สาวเนี่ยช่วยชีวิตตัวเองเอาไว้ตอนที่โดนโจเซอร์หลอกไปสองสาวรีบลุกมาช่วยจนสะดุดล้มกลายเป็นลงมานั่งหัวเราะกันที่พื้นแทนวันต่อมานะนางเอกก็เลยออกไอเดียว่าเปลี่ยนชื่อร้านใหม่ทำร้าน2 ชั้นล่างขายชาใบราคาถูกเพื่อเรียกลูกค้าส่วนชั้นบนทำเป็นห้องส่วนตัวขายชาหยดแถมขายแพงกว่าเดิมอีกแล้วก็เฉพาะลูกค้าชั้นบนนะถึงจะได้ฟังเพลงของอินจางแล้ววันหนึ่งก็จะเล่นไม่เกิน3 เพลงด้วยส่วนขนมของซานเหนียงก็เปลี่ยนแพคเกจจิ้งใหม่ใส่กล่องหรูหราสวยงามก็คือเพิ่มมูลค่าในตัวเองของทั้งชาทั้งขนมปรบมือสิคะนางเอกยังบอกว่าพวกเราต้องไม่ทะเลาะกันแบบเมื่อวานนี้ดังนั้นเราจะแบ่งงานกันให้ชัดเจนซานเหนียงก็จะดูแลในครัวนางเอกดูแลงานในโรงน้ำชาการแสดงดนตรีและศิลปะก็ให้อินจางตัดสินใจส่วนเรื่องอื่นๆให้โหวต2 ใน 3ผ่านสอนดีมากคิดดีมากค่ะอินจางยืนขึ้นบอกว่าทำโรงน้ำชาเนี้ยตัวเองตั้งใจเต็มที่ต่อให้ขาดทุนหรือว่าคนจะรู้อดีตก็ช่างถือว่าหมาบ้ากัด2 สาวก็เลยตบมือให้บอกว่าภูมิใจในตัวน้องมากอินจางกอดแขนพี่สาวบอกว่าเราเป็นแบบนี้กันตลอดไปเลยได้ไหมอยู่ดูแลกันไปแบบไม่แต่งงานจนแก่เลยนะเดี๋ยวก่อนค่ะน้องหัวหน้ากู้เนี่ยเขาจองตัวพี่สาวน้องอยู่ค่ะ3 สาวเปิดร้านใหม่ตั้งชื่อร้านว่าป้านเจอเมียนที่แปลว่าแยมครึ่งพักสวยงามหรูหรามีอินจางใส่ผ้าปิดหน้าเล่นผีผาอยู่ชั้นบนรีแบรนดิ้งไปเลยสิคะพอเปิดร้านนะก็มีลุงและชาวบ้านมามุงดูรวมทั้งพี่ตู้เพื่อนสนิทโออย่างด้วยลูกค้ารุ่นเดอะค่ะชิมน้ำชิมขนมชิมน้ำชาที่ทั้งสวยทั้งหอมหวานอร่อยก็ยอมจ่ายทุกราคาแล้วพอซื้อเยอะก็ได้สิทธิ์ขึ้นไปนั่งฟังดนตรีของอินจางขายงานศิลปะค่ะไม่ได้ขายชาทั่วไปยกระดับมากรุ่นนี้แหละเขามีตังอัพที่นั่งแหละแถมยังกำหนดจำนวนคนขึ้นชั้น2ทำให้ลุงที่ไม่ได้ขึ้นอยากเข้าไปฟังอีกนางเอกค่ะยังมีไม้เด็ดอีกเพียบมีชาที่ฮ่องเต้ชื่นชอบเสิร์ฟพร้อมเครื่องลายครามที่เป็นที่นิยมในวังมาทุกสมัยตั้งราคาแพงลิบแล้วก็วันหนึ่งขายแค่10 ชุดเรียกว่านอกจากจะขายแพงยังสร้างสตอรี่ให้อีกต่างหากกลยุทธ์ Limited Edition ก็มาค่ะเล่นเอาลูกค้าเนี่ยแน่นร้านส่วนเครื่องลายครามที่ราชวงศ์ใช้แต่นางเอกสะสมไว้เนี่ยก็น่าจะแปลว่าบ้านเดิมนางเอกไม่น่าจะใช่ชาวบ้านธรรมดาแน่ๆนางเอกนัดพบหาวหาวบอกว่าจะส่งขนมมาให้ทุกวันและกับการที่หาวหาวเนี่ยช่วยพูดถึงร้านน้ำชากับแขกสูงศักดิ์ทั้งหลายส่วนหาวหาวก็ได้คอนเนคชั่นกับโรงน้ำชาป้านเจอเมียนแถมยังได้การันตีร่วมแสดงกับอินจางอีกต่างหากวินวินค่ะนางเอกนะขนจากการลายครามของพระราชทานที่หาวหาวให้เอากลับมาก็เจอพระเอกมาช่วยขนแหมอย่างกับมารอรับแฟนแน่พระเอกก็เหน็บว่านางเอกนะเก่งจริงๆหาทางเอาเรื่องเครื่องลายครามของราชวงศ์มาเป็นจุดขายแล้วยังไปเป็นพันธมิตรกับหาวหาวอีกนางเอกก็บอกว่าแล้วท่านหลับว่างมากหรอถึงมาตามข้าอยู่ได้พระเอกก็ส่วนว่าหน้านางเอกนี่ไม่เหมือนรูปปั้นในวัดนะทำไมชอบยกยอตัวเองจังทะเลาะกันยังไงให้เราดูไปยิ้มไปคะเนี่ยคือพระเอกมาเตือนนางเอกว่าอย่าเล่นใหญ่มากร้านก็มีอยู่แค่นั้นเดี๋ยวลูกค้ามาจนเหยียบกันตายจะทำยังไงพระเอกนะถือของมาให้นางเอกถึงบ้านแล้วก็ช่วยปัดเศษใบไม้บนผมนางเอกค่ะละมุนมากใจแอดละลายไปหมดแล้วนางเอกนะเหมือนอยากจะถามว่าพระเอกคิดยังไงกับตัวเองแต่ก็ไม่อยากจะคิดเองไปไกลก็เลยไม่กล้าถามได้แต่ถามคำตอบคำแล้วก็เดินหนีเข้าบ้านส่วนพระเอกเองก็เล่าข่าวคราวของโอหยางให้นางเอกฟังเหมือนอยากจะรู้แหละว่านางเอกยังคิดอะไรกับโอหยางอยู่หรือเปล่าพอเห็นนางเอกไม่พูดอะไรตอบรับพระเอกก็คอตกกลับไปเลย
คืนนั้นนะสาวๆนั่งทำบัญชีกันปรากฏว่าวันแรกก็กำไรแล้ว แต่พอทุกคนแยกย้ายไปนอนซานเหนียงก็เดินย้อนมาถามว่านางเอกเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่านางเอกเนี่ยอมยิ้มไม่เหมือนเดิมแหมจับพิรุธได้ด้วยนะว่ามีเรื่องอะไรกับหัวหน้ากู้หรือเปล่านะเพื่อนดีอะรู้ใจเพื่อนจริงๆนางเอกก็น้ำตาซึมแล้วก็บอกว่านางเอกอะเริ่มชอบพระเอกอาจจะชอบพระเอกเข้าแล้วจริงๆซานเหนียงก็บอกว่าแล้วมันผิดตรงไหนในเมื่อต่างคนต่างโสดอยู่ในเมืองหลวงด้วยกันทั้งคู่เรื่องโอหยางเองก็จบไปแล้วนางเอกก็บอกว่าพระเอกอะทำเหมือนจะชอบนะแต่ว่าไม่ชัดเจนทำตัวก้ำกึ่งมาทำให้รู้สึกใจเต้นแล้วก็จากไปขนาดโอหยางอะยังดูถูกชาติกำเนิดของนางเอกแล้วพระเอกจะไม่คิดบ้างเหรอนางเอกกลัวว่าวันหนึ่งจะเคยชินกับการใส่ใจของพระเอกจนกลายเป็นผู้หญิงไร้ค่าแค่พระเอกกวักมือเรียกเบาๆนางก็ไปนางเอกนะกอดแขนซานเหนียงร้องไห้บอกว่าให้ช่วยเตือนสตินางเอกด้วยอย่าให้พระเอกมาดูถูกนางเอกได้และที่สำคัญอย่าให้นางเอกต้องดูถูกตัวเองด้วยสงสารนางเอกเพราะว่ารักก็เลยคิดเยอะใช่ไหมคะหัวหน้าอุ๋ยอริของพระเอกมาหาเซียวเว่ยที่เป็นลูกชายคนโตของพ่อพระเอกเอาข่าวเรื่องพระเอกเนี่ยเป็นลูกอีกคนมาบอกเพราะว่าคือคนบ้านเนี่ยไม่มีใครรู้เลยไงแล้วที่เอามาบอกเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตัวเองอยากกำจัดพระเอกด้วยเพราะว่าเป็นอริกันเห็นหน้าก็บอกแล้วว่าไอ้สองคนนี้ตัวร้ายแน่ๆแหมหัวหน้าอุ๋ยคู่อริของพระเอกพาทหารมาบุกจับนางเอกถึงโรงน้ำชาแถมยังยัดข้อหาไส้ศึกต่างแดนด้วยหลักฐานจดหมายลับจากแคว้นอื่นที่ซ่อนอยู่ในสมุดบัญชีของนางเอกหาว่านางเอกกับพระเอกเนี่ยสมคบกันเพื่อทำลายชาติเอาว่าไปนั่นอินจังนึกขึ้นมาได้ว่าพระเอกเคยบอกว่าตระกูลของคุณชายเซินนักประพันธ์ที่มาชอบอินจังเนี่ยเป็นตระกูลใหญ่ก็เลยมาหาคุณชายเซินให้ไปช่วยนางเอกหน่อยส่วนซานเหนียงก็พยายามไปหาเฉินเหลียนกับพระเอกแต่ถูกกันไว้ข้างนอกเพราะว่าพระเอกเนี่ยไปทำงานอยู่ที่ต่างเมืองที่จริงนางเอกเนี่ยรู้อยู่ก่อนแล้วว่าจะโดนยัดข้อหาเพราะว่านางเอกระวังตัวแจคอยเอาเส้นผมใส่สมุดบัญชีเอาไว้จนรู้ว่ามีคนเล่นไม่ซื่อเอาจดหมายลับมาซ่อนไว้ในปกสมุดบัญชีนางเอกก็เลยไปหาผู้เชี่ยวชาญเรื่องอักษรแล้วสลับจดหมายข้างในเป็นคำว่าทรงพระเจริญแทนแล้วแบบเนี้ยจะมายัดข้อหาทำลายชาติใส่นางได้ยังไงก็คือหัวหน้าอุ๋ยที่คิดว่าตัวเองฉลาดแต่กลับโดนนางเอกซ้อนแผนไปจ้าเพราะว่าตัวเองก็คืออ่านตัวอักษรแคว้นอื่นไม่ออกเหมือนกันนางเอกนะฉลาดแบบสุดๆจนหัวหน้าอุ๋ยคือโกรธมากก็เลยลากนางเอกมากดน้ำบอกว่าต่อให้ข้าต้องตายเจ้าก็ต้องตายตามไปด้วยสุดท้ายเฉินเหลียนกับพระเอกตามมาช่วยนางเอกไว้ทันโอ้ยใจหายใจคว่ำหัวหน้าอุ๋ยก็เลยโดนข้อหาสมคบศัตรูทำลายชาติแถมบวกข้อหาใส่ร้ายพระเอกเพิ่มไปอีกกระทงแต่ว่าอยู่ต่อหน้าคนอื่นพระเอกนะทำเป็นว่าไม่รู้จักนางเอกเพราะไม่อยากให้คนอื่นนะไปตามทำร้ายนางเอกอีกเล่นเอานางเอกเนี่ยอึ้งไปเลยเฉินเหลียนเนี่ยมาส่งนางเอกได้แค่กลางทางซึ่งนางเอกก็มาเจอกับอินจางที่นั่งรถม้ามากับคุณชายเซินพอดีพระเอกก็เรียกกงกงมาแจ้งกลางดึกเรื่องหัวหน้าอุ๋ยตอนแรกนะกงกงก็ไม่ยอมบอกว่าหัวหน้าอุ๋ยเนี่ยเป็นลูกน้องคนสนิทติดตามตัวเองมาตั้งหลายปีจนพระเอกค่ะเอาโฉนดบ้านเก่าของกงกงมาให้ดูว่าโดนหัวหน้าอุ๋ยยักยอกไปแล้วกงกงก็เลยให้พระเอกนะจัดการเอาเองสุดท้ายหัวหน้าอุ๋ยโดนจับแช่ถังน้ำร้อนทำให้ปากแผลไม่ปิดเลือดก็ไหลออกช้าๆทรมานจนตายให้เป็นเยี่ยงอย่างโหดได้ใจไปเลยสิคะสามสาวนะกลับมาเจอกันทุกคนก็ดูออกว่าคุณชายเสินเนี่ยมาตามจีบอินจางพอกลับมาถึงบ้านนางเอกก็เจอกับพระเอกกับเฉินเหลียนมารออยู่แล้วพระเอกเนี่ยอยากจะมาถามว่านางเอกรู้ได้ยังไงคือนอกจากนางเอกจะรู้เรื่องจดหมายที่มันแอบซ่อนไว้นางเอกยังแอบพรมกลิ่นพิเศษเอาไว้ด้วยแล้วพอให้หมาตามดมก็ไปเจอจนถึงตระกูลเซียวที่มันเป็นตระกูลพ่อแท้ๆของพระเอกที่พระเอกเคยไปขอความช่วยเหลือก่อนหน้าไงนางเอกเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องว่าเป็นพ่อเป็นลูกใช่ปะแต่ก็คิดว่าเรื่องนี้คงจะเกี่ยวข้องกับพระเอกแน่นอนนางเอกก็งอนนะที่พระเอกทำเป็นไม่รู้จักส่วนพระเอกก็โกรธที่นางเอกใจกล้าทำเรื่องทั้งหมดด้วยตัวเองคนเดียวโดยที่ไม่ยอมบอกใครโดยเฉพาะพระเอกถ้าเกิดพลาดถึงตายขึ้นมาจะทำยังไงนางเอกก็ส่วนว่าท่านจะมาแคร์ทำไมในเมื่อท่านไม่รู้จักข้าจะเป็นจะตายแล้วมันเกี่ยวอะไรกับท่านพระเอกก็ขึ้นเสียงเหมือนกันบอกว่าถ้าพวกศัตรูของข้ารู้ว่าจุดอ่อนของข้าคือเจ้าต่อไปเจ้าจะทำยังไงแล้วพวกเราจะทำยังไงนางเอกก็เลยร้องไห้เลยแล้วถามว่าแล้วพวกเราเป็นอะไรกันข้าเนี่ยเคยเป็นคนชนชั้นต่ำฐานะพวกเราแตกต่างกันขนาดไหนแล้วตอนเนี้ยท่านกับข้าอยู่ในฐานะอะไรพระเอกนะจะเข้าไปหาเหมือนจะไปปลอบแต่นางเอกกลับบอกว่า
ว่าให้พระเอกกลับไปเถอะคือนางเอกก็คือพยายามจะบอกว่าถ้าพระเอกไม่ได้ชัดเจนกับตัวเองก็อย่ามาหานางอีกเลยพระเอกได้แต่ไปยืนบอกนางเอกที่หน้าต่างว่าเรื่องที่นางเอกถามพระเอกจะไปคิดให้แน่ชัดแล้วจะมาให้คำตอบโถพระเอกไม่เคยมีแฟนไม่เคยมีความรักต้องให้เวลาพระเอกไปตกตะกอนหน่อยนะคะซานเหนียงเข้ามาหานางเอกแล้วบอกให้นางเอกพักไปวันนึงไม่ต้องเข้าไปที่ร้านน้ำชาแต่นางเอกก็ยืนยันว่าจะไปให้ได้จนซานเหนียงต้องเลยขอพูดว่านางเอกมีอะไรก็ชอบแบกเอาไว้คนเดียวไม่เชื่อใจนางกับน้องสาวใช่ไหมเรื่องใหญ่ขนาดนี้เรื่องจดหมายก็ไม่เคยบอกนางบ้างเลยไม่เคยคิดว่านางกับอินจังจะเป็นห่วงบ้างหรือไงนางเอกก็ร้องไห้บอกว่าจริงๆแล้วนางเอกดูถูกตัวเองความที่เคยเป็นคนชั้นต่ำเลยพยายามทำให้ดีไปหมดทุกเรื่องเพราะไม่อยากให้คนอื่นรังเกียจซานเหนียงก็มาปลอบว่าพวกเราเป็นเพื่อนแท้นะพรุ่งนี้ลองไปร้านสักวันดูซิว่าฟ้าจะถล่มลงมาไหมนางเอกมีเพื่อนดีจริงๆค่ะตอนที่เจอเรื่องร้ายยังไงก็ยังมีมิตรแท้อยู่นะชื่อผ่านเองก็มาหาเรื่องหาวๆที่ไปยอมรับขนมร้านจากนางเอกทั้งที่รู้ว่าตัวเองกับนางเอกไม่ถูกกันหาวๆก็บอกว่าคบกันมาตั้งนานชื่อผ่านเคยรู้บ้างหรือเปล่าว่าหาวๆต้องการอะไรสองคนก็คือทะเลาะกันไปมาวุ่นวายไปหมดพระเอกไปสอบสวนคนติดตามของหัวหน้าอุ๋ยว่าเรื่องนี้นะมีเซียวเว่ยลูกชายคนโตของพ่อตัวเองมาข้องเกี่ยวด้วยพระเอกก็เลยจัดการส่งขากวางไปข่มขู่คุณชายเซียวแถมยังจัดอีกขาหนึ่งส่งไปให้พ่อตัวเองด้วยเช่นกันค่ะจนพ่อพระเอกต้องส่งพ่อบ้านคนสนิทข้างกายเลยนะมาคุมเซียวเว่ยถึงจวนแถมยังกักบริเวณส่งจดหมายมาด่าแบบให้เซียวเว่ยคุกเข่าฟังอีกต่างหากทำเอาเซียวเว่ยแค้นใช่เล่นคุณชายเสินมาตามจีบอินจังที่โรงน้ำชาซึ่งอินจังก็คือสงวนท่าทีไม่อยากจะคุยด้วยคุณชายเสินก็เลยเอากล่องขนมจากร้านชาเจ้าอื่นมาให้อินจางดูคือตอนนี้ร้านอื่นก็คือทำขนมเลียนแบบร้านนางเอกเป๊ะแถมยังขายถูกกว่าตั้งเยอะแล้วยังไม่พอมีคนมาเล่นผีผาเลียนแบบอินจางอีกนะแต่ว่าขนมร้านอื่นนี่คืออร่อยสู้ขนมของซานเหนียงไม่ได้เลยนางเอกก็สอนว่ายิ่งให้คนอื่นช่วยกันทำให้เหมือนของเราเรียนแบบยิ่งเยอะยิ่งดีเพราะว่าคนที่ซื้อของเราได้นะชิมดูก็รู้ว่าแตกต่างต้องมาหาเราแน่นอนนางเอกบอกว่าตราบใดที่เราเป็นกระแสหลักก็ไม่ต้องไปแคร์แค่ต้องเสริมจุดแข็งและเลี่ยงจุดอ่อนว่าแล้ววันรุ่งขึ้นนางเอกก็ไปจัดการเชิญมือผีผาที่ร้านอื่นมาเล่นที่ป้านเจอเมียนแล้วก็ให้ลูกค้าขึ้นไปฟังแบบมีทั้งน้ำทั้งขนมพร้อมบอกว่าเปิดร้านมาครบ7วันอยากให้ทุกคนขึ้นไปฟังฟรีปรากฏว่านางเอกค่ะให้อินจางสลับเล่นเพลงเดียวกันกับมือผีผาแต่ว่าเพลงของอินจางคือทั้งซึ้งทั้งเศร้าและฮึกเหิมคือเล่นดีกว่าจนมือผีผาได้ยินปุ๊บก็มาคุกเข่าขอเป็นลูกศิษย์อินจางทันทีโอ้ยซื้อเลยค่ะกลยุทธ์นี้ดีดโชว์แข่งกันไปเลยสิคะลูกค้าประจำเดอะแก๊งสูงวัยได้ฟังแล้วก็ได้แต่คุยกันว่าของปลอมก็คือของปลอมจะเลียนแบบเกรด A แค่ไหนแต่ใครจะไปกินร้านอื่นก็ช่างแต่ว่าพวกข้าจะกินแต่ของร้านนี้แหละเท่าแก่คนอื่นที่เป็นเจ้าของโรงน้ำชาในตรอกอื่นที่เรียนแบบนางเอกได้ข่าวปุ๊บก็เลยรวมตัวกันมาเอาเรื่องกับนางเอกทันทีค่ะหาว่าร้านของนางเอกใช้วิธีต่ำๆใช้ดนตรีพดุงชาเรียกลูกค้าอย่างกับเป็นพวกผู้หญิงคณิกาแถมประกาศว่าใครมาร้านนี้ร้านอื่นไม่ต้อนรับอ้าวลุงนี่มันรังแกกันชัดๆลูกค้ารุ่นเด็กทั้งคู่พยายามจะช่วยไกลเกลี่ยแต่เท่าแก่หูก็ไม่สนนางเอกบอกว่าท่านหาว่าพวกข้าต่ำตมแล้วพวกท่านที่ลอกเลียนแบบข้าก๊อปเกรด A แล้วไหนจะยังมีที่ฝ่าบาทเสวยชาพร้อมฟังดนตรีไปด้วยนั่นคืออะไรล่ะในเมื่อพวกท่านรังแกกันแบบนี้อยากให้เราปิดร้านชางั้นจะไปร้องทางการให้รู้กันไปเลยว่าใครถูกใครผิดอ่ะซานเหนียงก็เอาบ้างจ้าว่าแหมไม่คิดละสิว่าเราจะกล้าสู้เท่าแก่หูก็เลยท้าประลองภูมิชากับนางเอกบอกว่าถ้าตัวเองชนะก็ให้นางเอกปิดร้านไปเลยแต่ถ้านางเอกชนะตัวเองจะขอโทษและไม่พูดจามากความใดๆอีกเอาละค่ะสู้กันแบบแฟร์ๆกันไปเลยซึ่งการประลองมีทั้งหมด3รอบวัดกันด้วย 1. สีของชา 2. รอยน้ำชาหรือการเกาะของฟองชาและ3รสชาติชาโดยที่ต่างฝ่ายต่างเลือกชากันเองได้แล้วก็มีกรรมการ5คนต้องชนะ3ใน5ถึงจะถือว่าได้คะแนนในรอบนั้นเท่าแก่หูใช้ชาบรรณาการของราชวงศ์ชั้นดีใช้ที่บดชาที่ทำจากทองคำน้ำนี่ก็คือน้ำจากน้ำพุภูเขาเรียกว่าปราณีตไปหมดส่วนนางเอกใช้ชาจากบ้านเดิมใช้น้ำฝนธรรมดาที่บดชาก็ธรรมดาแหมอย่าเพิ่งดีใจไปค่ะลุงดูก่อนค่ะเท่าแก่หูก็เริ่มบดชาส่วนนางเอกค่ะรำจินตลีลาแบบชงชาสวยงามมากเรียกเสียงปรบมือท่วมท้นทำเอาลุงตะลึงไม่ใช่ว่าบดชาผิดสูตรแล้วล่ะลุงนางเอกทำให้ลุงเสียสมาธิใช่ไหมคะ
พระเอกเนี่ยเดินเข้ามาดูจังหวะนี้พอดีที่นางเอกร่ายรำพัชชาจังหวะตกหลุมรักรอบที่ลานก็ต้องมาสิคะแล้วพอถึงตอนสำคัญนะตอนตีชาฝั่งลุงก็คือตีหนักเบาได้จังหวะแบบไร้ที่ติสมกับเป็นยอดฝีมือแต่นางเอกก็ไม่ด้อยค่ะวิธีการสะบัดมือตีชาขั้นเทพซึ่งเป็นการตีชาให้ขึ้นฟองแบบโบราณนะซึ่งฟองชาเนี่ยต้องตียิ่งหนายิ่งดีเสียงตีก็ต้องดังเหมือนเสียงน้ำไหลซึ่งรอบแรกนะคะซึ่งเป็นรอบสีของชาเนี่ยก็คือทั้งคู่เนี่ยเสมอกันต่อมาดูการเกาะฟองชาก็คือเอาชาเทลงไปในถาดแล้วก็ดูว่าฟองชาเนี่ยจะเกาะหรือว่ากระจายตัวลาเต้อาร์ตก็มาสิคะฝั่งลุงนะจัดการค่อยๆหยดเป็นลาเต้อาร์ตคำว่าชากะว่าจะชนะแน่แต่ฝั่งนางเอกค่ะวาดด้วยน้ำชาจนชาค่อยๆขึ้นมาเป็นรูปซึ่งมันเรียกว่าร้อยละครชาชนะขาดไปเลยเล่นเอาลุงเครียดจนต้องซับเหงื่อพอรอบสุดท้ายรสชาติของชานะชาของลุงคือรสชาติดีมากสมกับที่เป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าชาของนางเอกเนี่ยกลับทำให้รู้สึกเหมือนกลับได้อยู่บ้านนั่งชมดอกไม้ไม่ทันได้รู้รสชาติก็รู้สึกตัวลอยไปไกลแล้วพี่ตู้ที่เป็นเพื่อนโอหยางก็มาฟังการประลองชากับเขาด้วยแต่ว่ามองไม่เห็นเพราะว่าแว่นหายแล้วก็ยังพูดว่าชาเนี่ยมีจิตวิญญาณใช่ว่าชาดีกับน้ำดีมันจะดีเสมอไปแต่ทั้งคู่เนี่ยมันต้องส่งเสริมกันลูกค้าประจำรุ่นเดอะเลือกนางเอกกรรมการอีก2เลือกฝั่งลุงจนตัวตัดสินคนสุดท้ายบอกว่าชาแบบลุงเนี่ยไปจ้างผู้เชี่ยวชาญที่ไหนมาทำให้ก็ได้แต่ชานางเอกนะมีเอกลักษณ์ที่แท้ทรูแล้วก็โหวตให้นางเอกชนะไปในที่สุดพระเอกที่ยืนมองมาตลอดก็คืออมยิ้มแบบภูมิใจมากนางเอกเนี่ยลุกขึ้นมาขอบคุณและลูกค้าคนอื่นบอกว่าตัวเองน่ะเคยเป็นคนชั้นต่ำแต่ว่าได้ไถ่ตัวเป็นไทยนานแล้วก็ชอบเอาการร้องรำที่ฝึกมาใช้ในการชงชาถ้าชาดีหอมมาแต่ไกลจะสนใจไปทำไมว่าเป็นชาบรรณาการหรือว่าชาบ้านๆนางเอกพูดดีมากค่ะก็คือไม่ต้องสนใจไงว่าภูมิหลังเป็นยังไงขอให้เป็นคนดีของบ้านของเมืองก็พอลุงฟังปุ๊บก็ลุกขึ้นมาคำนับนางเอกบอกว่าเจ้าช่วยเตือนสติข้าและข้ายอมรับในความพ่ายแพ้ตรอกชาฉาถังยินดีต้อนรับเจ้าตลอดไปนางเอกชนะใจได้รับการยอมรับสวยๆไปเลยสิคะนางเอกเชิญลูกค้าไปดื่มชาข้างนอกพี่ตู้ที่กำลังจะเดินออกไปก็ไปปะชนเข้ากับซานเหนียงโดนขนมโดนแป้งหกใส่หน้าขาวไปหมดจังหวะตกหลุมรักของพี่ตู้ก็มาสิคะพี่ตู้เนี่ยนะก็เลยได้แต่เพ้อถึงแม่นางที่ทั้งมารยาทดีเป็นแม่สี่เรือนโดยที่ไม่รู้ตัวว่าเนี่ยแหละคนเดียวกับที่เหวี่ยงพี่ตู้ลงน้ำมาก่อนความพี่ตู้คือสายตาสั้นไงมองไม่เห็นจริงๆว่าใครเป็นใครคืนนั้นนางเอกกลับมานะแล้วก็ร่ายรำอยู่คนเดียวนางเอกคือสวยมากพระเอกเข้ามายืนมองอมยิ้มตลอดนางเอกเห็นพระเอกเขาก็มาถามว่าพระเอกเห็นหมดแล้วใช่ไหมพวกคนพวกนั้นยังวิจารณ์ว่านางเอกร่ายรำบทชาเพราะว่าเคยอยู่วงดนตรีที่พระเอกมาหานางเอกนี่แปลว่าชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองแล้วหรือยังพระเอกก็ตอบแบบแมนๆไปเลยจ้าว่าคิดมาอย่างชัดเจนแล้วข้าชอบเจ้าจริงๆอยากจะแต่งกับเจ้าและอยู่ไปจนแก่เฒ่าโอ้ยจัดเต็มมากตรงสุดๆเขินไม่ไหวพระเอกบอกว่าไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดว่ายังไงพระเอกต่างหากที่อยากจะเป็นคนแต่งงานถึงแม้ว่าจะไม่มีคำพูดหวานๆแต่อะไรที่พระเอกเลือกแล้วก็จะไม่มีวันเสียใจเหมือนกับนางเอกความแตกต่างทางฐานะอะไรพวกนั้นสำหรับพระเอกที่มือเปื้อนเลือดอยู่ทุกวันพระเอกไม่ได้สนใจเลยนางเอกก็พูดเองว่าไม่ต้องสนใจว่าชาจะมาจากไหนขอเพียงกลิ่นหอมยวนไกลย่อมมีคนยินดีจะลิ้มลองและข้ายินดีจะเป็นคนคนนั้นโอ้ยดูไปแล้วคือแบบเขินมากไม่ไหวแล้วทุกคนพระเอกไปเด็ดกิ่งดอกทับทิมมาให้แล้วบอกว่าของมันยังไม่มีขอใช้สิ่งนี้แทนไปก่อนนางเอกจะยอมรับไหมนางเอกหัวเราะเบาๆแล้วก็ยื่นมือไปรับกิ่งดอกไม้พระเอกดีใจจนอุ้มนางเอกตัวลอยเลยฉันเนี่ยรักคู่นี้มากงานสายตาคือดีมากทั้งคู่เลยค่ะแล้วพระเอกก็จูบนางเอกเบาๆที่ต้นคอคลั่งรักสุดๆโอ๊ยใจฟูโอ๊ยเขินโอ๊ยคุณชายเสิร์นมาตามจีบอินจังที่โรงน้ำชาอินจังพยายามปฏิเสธแล้วว่านางเนี่ยเคยแต่งงานมาแล้วแต่คุณชายเสิร์นก็ไม่สนใจแถมยังแพรวๆไม่เบาแกล้งหยิบปิ่นปักผมอินจังไปแล้วก็นัดให้ผู้หญิงไปเจอไปเล่นผีผาให้ฟังถึงจะยอมคืนปิ่นอย่ามาเล่นกับใจสาวน้อยได้ไหมเนี่ยสงสารน้องแม่นมของคุณหนูเกาเนี่ยรู้ข่าวว่าโอหยางเคยมั่นกับนางเอกมาก่อนก็เลยส่งคนมาหาเรื่องตั้งใจจะไล่นางเอกออกนอกเมืองส่วนฉือผ่านก็รวมแก๊งกะมาถล่มร้านนางเอก
เหมือนกันกลายเป็นว่าสองแก๊งมาเจอกันหน้าโรงน้ำชานางเอกค่ะต่างคนต่างก็คิดว่าอีกฝ่ายเนี่ยเป็นคนของนางเอกที่ส่งมาคุ้มครองก็ตีกันเองไปเลยสิคะงานนี้ขู่ใส่กันอย่างกับคนบ้าส่วนนางเอกกับซานเหนียงไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยคิดว่าพ่อค้าในตลาดตีกันก็เลยปิดประตูร้านเฉยยังไม่ทันจะได้ตีกันฉือผ่านก็สะดุดก้อนหินลูกน้องเลยรีบหามกลับมาแทนเฮ้ยขำจังหวะนรกนี้มากพระเอกกับนางเอกค่ะมาเดทกันที่ร้านอาหารแหมพ่อก็จับมือมาเลยนะช่วยเก็บอาการด้วยค่ะพระเอกยิ้มทีนี่คือใจละลายใจเราเนี่ยแหละละลายแล้วก็ทำท่ากุ๊กกิ๊กนะจับมือนางเอกบอกว่าข้าไม่ใช่โออย่างคนที่สองพระเอกจะปกป้องดูแลนางเอกไปตลอดชีวิตนางเอกถามถึงหัวหน้าอุ๋ยกับไต้เท้าเซียวที่ช่วยเหลือพระเอกก่อนหน้านี้แต่พระเอกก็คือโกหกบอกไปว่าไต้เท้าเซียวเป็นเพื่อนกับคนที่บ้านแต่ไม่ยอมบอกว่าเป็นพ่อแท้ๆแถมยังบอกว่าไต้เท้าเซียวเนี่ยไม่ใช่คนดีชื่อเสียงย่ำแย่ปกติไม่ได้คบหากันแต่เพราะว่าเรื่องมันบีบคั้นตอนนั้นจนต้องไปขอความช่วยเหลือส่วนหัวหน้าอุ๋ยเนี่ยนะรู้ว่าลูกชายไต้เท้าเซียวอิจฉาก็เลยไปร่วมมือกันมาจัดฉากจับนางเอกพระเอกบอกนางเอกว่าตัวเองกับไต้เท้าเซียวไม่มีทางจะเป็นพวกเดียวกันได้โอ้ยดูแล้วคือถ้านางเอกจับได้ว่าพระเอกโกหกเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นพระเอกขอโทษนะที่ทำให้นางเอกต้องเจอเรื่องราวแบบนั้นแต่นางเอกก็บอกว่าคิดได้แล้วว่าถ้าอยู่กับพระเอกเนี่ยนะก็คงหนีเรื่องแบบนี้ไม่พ้นหรอกพระเอกบอกว่าต่อไปจะชดใช้ให้ทั้งหมดกับเรื่องที่นางเอกต้องเจอแล้วอะไรก็คือเอะอะจับมือตลอดเซียวเว่ยมาแอบดูพระเอกแล้วก็สงสัยว่าพระเอกน่าจะเป็นพี่ชายเป็นลูกของพ่อตัวเองจริงๆถ้าแบบนั้นก็แปลว่าพระเอกเนี่ยเป็นลูกชายคนโตอ้าวตำแหน่งสืบทอดมีสิทธิ์ปิ่วแล้วละสิพระเอกนะจูงมือนางเอกออกจากร้านอาหารกลับเจอไอ้กงกงมานั่งรอกวักมือเรียกพระเอกก็เลยปล่อยมือนางเอกแล้วบอกให้ไปรอข้างนอกกงกงนี่คือหูผีจมูกมดไงมาถามว่าผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมที่หัวหน้าอุ๋ยจับไปตอนแรกพระเอกบอกไม่รู้จักแล้วไงมาอยู่ด้วยกันได้พระเอกก็เลยตอบหน้านิ่งไปว่าอ๋อตอนนั้นไม่รู้จักแต่ตอนเนี้ยพระเอกเตรียมให้นางเอาไว้สืบข่าวในตลาดกงกงเนี่ยนะรู้ทันว่าสองคนเนี่ยต้องมีซัมติงแน่นอนพระเอกก็เลยบอกไปว่าสำหรับนางเอกเนี่ยก็เป็นแค่ความสนุกชั่วครั้งชั่วคราวอย่าได้คิดถือว่าจะเป็นความสัมพันธ์จริงจังอะไรแล้วนางเอกก็คือมาได้ยินไปอีกเพิ่งจะรักกันค่ะยังไม่ทันข้ามวันเลยจะงอนกันอีกแล้วพอออกมาหน้าร้านนางเอกก็ขอคุยด้วยนะแต่เซียวเว่ยค่ะโผล่มาอีกพระเอกก็เลยให้นางเอกนะกลับไปก่อนวันนี้ช่างเป็นวันสวยของพระเอกจริงๆค่ะเซียวเว่ยเนี่ยมาขู่พระเอกว่ารู้ว่าพระเอกเป็นพี่ชายเป็นลูกของพ่อแล้วก็จะให้อยู่ห่างๆก็เลยโดนพระเอกขู่กลับว่าพระเอกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลเซียวของเจ้าแต่ถ้าเกิดว่าเซียวเว่ยมายุ่งกับคนของพระเอกอีกต่อไปจะไม่ส่งแค่ขากวางแน่ๆโอ้เปลี่ยนโหมดเป็นโหดทันตาเห็นพระเอกนะรีบเดินตามไปหานางเอกก็เจอฉี่มู่ขุนนางตงฉินที่พระเอกเรียกว่าท่านลุงท่านอามาอีกวันรวมญาติหรือไงคะปล่อยคิวกันออกมาไม่ได้พักฉี่มู่มาบอกว่าไต้เท้าเซียวกำลังจะกลับเข้ามามีอำนาจในเมืองหลวงแล้วพวกลูกหลานตระกูลนี้นะไว้รอมัดรวมหาเรื่องทีเดียวไปเลยพระเอกนะถามถึงหลักฐานที่จะเอาผิดกำจัดกงกงแต่ฉี่มู่ก็ดึงเชงบอกว่าเรื่องนี้มันต้องใช้เวลาให้พระเอกโฟกัสที่ตัวพ่อหรือว่าไต้เท้าเซียวที่โรงน้ำชานางเอกก็กลับมาอารมณ์ไม่ดีจนซันอย่างดูออกว่าสงสัยจะทะเลาะกับพระเอกมาไม่ทันไรลูกค้าสองพี่น้องในร้านดื่มน้ำแล้วตัวพี่ชายก็ล้มลงจมกองเลือดน้องชายก็โวยวายใหญ่โตว่าร้านนี้มีพิษวางยาพิษลูกค้าจะแจ้งทางการลูกเดียวเงินก็ไม่เอาหมอก็ไม่เรียกที่แท้สองคนนี้ได้รับการว่าจ้างมาไงจากแม่นมคนหนูเก่าให้มาก่อเรื่องแกล้งทำเป็นว่าที่ร้านวางยาคนตายกะจะให้ร้านน้ำชาโดนปิดแต่ว่าทั้งหมดนี้นางเอกจับได้ว่ามันคือละครฉากใหญ่โคนันในครับสาวจีนโบราณที่แท้ทรูค่ะนางเอกฉันนางเอกแกล้งจับสองพี่น้องเนี่ยนะมากรอกน้ำแล้วก็บอกว่าเป็นยาที่เป็นใบ้ใครพูดก่อนเนี่ยจะให้ยาแก้พิษกับคนนั้นนางเอกโคตรฉลาดสุดท้ายสองคนก็เลยตีกันเองน้องชายบอกว่าเป็นแม่นมหรือไม่ก็บ่าวรับใช้ข้างกายตระกูลใหญ่เป็นคนบงการเพราะว่าดูจากเสื้อผ้าและการแต่งตัวนางเอกนะให้น้องชายเขียนคำให้การทั้งหมดแล้วนางเอกก็เลยรอดไปได้จากเรื่องนี้ก่อนจะแยกย้ายนางเอกยังเอาเงินให้เจ้าคนที่เป็นน้องชายบอกว่ามือผู้หญิงนะไม่ควรจะมีแผลให้เอาเงินเนี้ยไปซื้อยาเพื่อใส่แผลซะคือนางเอกดูออกว่าน้องชายเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเด็กผู้หญิงปลอมตัวมาเดี๋ยวนางเอกต้องตกน้องคนนี้ได้แน่นอนค่ะนางเอกนะนั่งได้ไม่นานพระเอกก็โผล่มาบอกว่าคนบงการเรื่องนี้ก็คือแม่นมคุณหนูเก่าเพราะว่าพระเอกเห็นรออยู่หน้าประตูกะจะรอหัวเราะเยาะนางเอกแต่ตอนนี้คือหนีไปแล้วนางเอกที่ยังงอนเรื่องเมื่อกลางวันก็เลยถามว่าพระเอกไปคุยกับใครพระเอกก็บอกว่าเซียวเว่ยแต่นางเอกก็ไม่เชื่อเพราะว่าถ้าเป็นเซียวเว่ยจริงเนี่ยนะจะไปคุยกันดีๆได้ยังไงพระเอกเพิ่งจะเล่าอยู่ว่าเป็นศัตรูอยู่หยก
แต่ว่าจริงๆแล้วว่านางเอกเนี่ยนะไม่ได้สนใจหรอกว่าพระเอกคุยกับใครแต่สนใจว่าพระเอกจริงจังจริงใจกับนางหรือเปล่ายังไม่ทันได้คุยยังไม่ทันได้เคลียร์พระเอกก็โดนเฉินเหลียนตามไปทำงานต่อทางด้านนางเอกนะก็คิดได้ว่าจะจับโจรต้องจับหัวหน้าก็เลยไปหาพ่อตาโออย่างโดยตรงเกากวนฉาโดยเอาภาพวาดที่เกากวนฉาอยากได้มาให้แล้วพอได้เจอหน้าปุ๊บก็เล่าประวัติตัวเองละเอียดเป็นฉากๆว่าเคยมั่นและโดนโออย่างทอดทิ้งยังไงแต่ที่โผล่มาวันนี้เพราะอยากจะมาเล่าเรื่องที่แม่นมคุณหนูเก่าเนี่ยลงมือไปถึงแม้ว่าคุณหนูเก่าจะไม่รู้เรื่องแต่ปล่อยคนแบบเนี้ยเอาไว้ข้างกายลูกสาวระวังภัยจะมาถึงตัวซึ่งเกากวนฉาตอนแรกเนี่ยนะก็พลิกลิ้นไปมาแต่ว่าเห็นนางเอกฉลาดมีไหวพริบก็เลยอยากจะเอานางเอกมาทำเมียน้อยซะอย่างนั้นตันหากลับแล้วแต่แกเอ้ยพระเอกขาโผล่มาพอดีบอกว่าไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นแค่มารอเมียแล้วก็แสดงฐานะเสร็จสับจนเกากวนฉาดต้องเหน็บว่านางเอกเนี่ยหาผู้ชายคนใหม่ได้ไวเหลือเกินเพิ่งจะถอนมั่นกับโออย่างไปแมปก็เจอพระเอกส่วนว่าก็คงไม่ไหวเท่าท่านหรอกที่ไปแย่งลูกเขยมาจากรายชื่อในตำแหน่งก็คือรายชื่อคนที่ประกาศว่าใครสอบผ่านว่างั้นเถอะปากแซบเหมือนเคยนะพระเอกฉันว่าแล้วพระเอกก็จับมือจูงมือนางเอกออกมาแล้วก็ยิ้มหน้าบานพอออกมาปุ๊บนางเอกก็คือสะบัดมือด้วยความงอนพระเอกก็คือสวดว่าถ้าข้าไม่ตามมาป่านนี้คงจะได้เป็นแม่ยายโออย่างไปแล้วมั้งปากแซบไหมล่ะสาบานนะว่านี่ง้อเขาอยู่นางเอกก็เลยบอกว่าถึงยังไงข้าจะไม่ยอมเป็นอนุเด็ดขาดพระเอกก็บอกว่าแน่นอนเพราะพระเอกตั้งใจจะแต่งนางเอกแค่คนเดียวถ้าจะรับอนุแล้วจะต้องจัดงานแต่งทำไมก็คือในสมัยจีนโบราณเนี่ยนะถ้าเป็นงานแต่งเมียเอกเนี่ยคือจะมีงานแต่งใหญ่โตโออาแต่ถ้าเป็นอนุภรรยาก็คือแค่แบบว่าเชิญเกี่ยวเข้าบ้านจบพระเอกเนี่ยรู้อยู่แล้วว่านางเอกได้ยินที่ตัวเองนะคุยกับกงกงก็เลยเล่าให้ฟังว่าคนนั้นเป็นหัวหน้าเป็นผู้บัญชาการหน่วยมหาดเล็กที่เคยสั่งจับตายพระเอกเพราะเงินมาแล้วจะให้พระเอกเนี่ยบอกเรื่องจริงได้ยังไงพระเอกว่านางเอกว่ามีอะไรก็เก็บไว้คนเดียวไม่เชื่อใจพระเอกเพราะว่าจริงๆแล้วนางเอกดูถูกตัวเองใช่ไหมนางเอกที่โดนแทงใจดำก็ทั้งเจ็บทั้งเศร้าบอกว่าใช่นางเอกดูถูกตัวเองเพราะว่าสิ่งที่นางเอกต้องการมันไม่ใช่แค่ลมปากชั่วครั้งชั่วคราวแต่เป็นคำสัญญาชั่วชีวิตแล้วคนอย่างพระเอกมีฐานะจะมาแต่งกับคนชั้นต่ำแบบนางเอกได้ยังไงพระเอกบอกพูดอะไรนางเอกก็ไม่เชื่อแล้วก็จัดแจงเอาทรัพย์สมบัติทั้งชีวิตคือโฉนดที่ดินพร้อมกุญแจเก็บทรัพย์สินบอกว่านี่คือทรัพย์สมบัติทั้งชีวิตที่พระเอกหามาได้ให้นางเอกเอาไปเลยแล้วก็ค่อยๆคิดดูนะคิดได้เมื่อไหร่ก็ค่อยมาบอกแล้วก็เดินหนีไปหลังจากเปย์ไปจนหมดตัวค่ะนางเอกก็เลยแกล้งล้มเพื่อเรียกพระเอกไว้ซึ่งพระเอกก็เดินกลับมาช่วยนางเอกจริงแล้วบอกว่าถ้าจะแกล้งเนี่ยนะครั้งหน้าทำให้มันเนียนหน่อยนางเอกก็เลยลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าไม่เป็นไรหรอกแค่ใช้กับพระเอกได้ก็พอแล้วกลัวชอบรักคนรู้ใจเกลียดคนรู้ทันกว่าเขาจะเข้าใจกันได้นะคะคู่นี้สุดท้ายนะพระเอกก็บอกว่าไม่ว่าเรื่องอะไรที่นางเอกอยากรู้ก็จะค่อยๆเล่าให้นางเอกฟังส่วนนางเอกงอนเมื่อไหร่ก็ช่วยให้เวลาพระเอกได้อธิบายบ้างพระเอกเนี่ยนะออกจากสายบุญมาเข้าสายบูเพราะว่าอยากจะเป็นขุนนางไวๆจะได้อวยยศให้กับแม่ที่โดนหย่ากลับบ้านเดิมจนไม่สามารถฝังในตระกูลได้นางเอกก็เลยบอกว่าจะไปไหว้แม่กับพระเอกคุยกันไม่ทันไรเฉินเหลียนก็มาตามพระเอกจะไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้พระเอกก็บอกนางเอกว่าคืนนี้อย่าเพิ่งรีบกลับนะแล้วก็จะไปรับที่โรงน้ำชาหน้าตานี่คือยิ้มเต็มที่เลยแต่พอหันมามองหน้าลูกน้องปุ๊บก็เปลี่ยนเป็นหน้าเข้มเชียวนะนางเอกนี่ก็คือกลับมาอารมณ์ดีแล้วทรัพย์สมบัติพระเอกนี่ยังอยู่ในมืออยู่เลยค่ะนางเอกเชิญทรัพย์สมบัติพระเอกไปเรียบร้อยจนซันอย่างนี้รู้ว่าสองคนนี้ต้องดีกันแล้วแน่นอนส่วนเด็กผู้หญิงที่ปลอมเป็นเด็กผู้ชายชื่อว่าจาวตี้ก็มาหานางเอกบอกว่ามาของานทำบอกว่าตัวเองกินน้อยมือไม้ไวทำได้หลายสิ่งอัดคนก็เป็นแล้วที่อยากมาทำงานก็เพราะนางเอกเป็นคนแรกที่พูดด้วยว่าเป็นผู้หญิงต้องรู้จักถนอมตัวแถมทั้ง3คนคือ3เท่าแก่เนี้ยของที่นี่ก็ฉลาดเพราะงั้นติดตามพวกนางไม่น่าจะอดตายแน่นอนได้ลูกน้องใหม่มาอีก1จะต้องเปลี่ยนชื่อเป็น4บุปผาไหมคะเรื่องนี้คืนนั้นนางเอกนั้นเนียนๆนั่งทำงานอยู่ที่ร้านน้ำชาจนดึกรอผู้ชายมารับพระเอกเดินเข้ามาจนนางเอกล้มแบบหมุนตัวสวยงามคือล้มมันต้องสวยอะไรขนาดนี้ด้วยคะเนี่ยพระเอกก็ไม่พูดไม่จาอะไรจูบนางเอกไปทีนึงแล้วก็บอกว่าต้องจูบนางเอกก่อนไม่งั้นจะไม่กล้าพูดแล้วก็เล่าว่าจริงๆตัวเองเคยมั่นหมายมาก่อนแล้วก็ตัดจบโอ๊ยคนดูค้างคาพระเอกบอกนางเอกว่าข้าเพิ่งนึกได้ว่าเคยมั่นแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นท่านปู่จัดการให้แล้วพอพระเอกเนี่ยเข้าหน่วยมหาดเล็กพิเศษทางนั้นก็ถอดมั่นไปนาก็ไม่เคยเจอ
แล้วถึงพระเอกทำงานมาตั้งนานแต่ก็ไม่เคยมีเรื่องรักๆใคร่ๆอะไรแบบนี้เลยรีบบอกนางเอกเพราะกลัวโดนเข้าใจผิดแววกลัวเมียมาแล้วค่ะน่าเอ็นดูนางเอกกอดพระเอกแล้วบอกว่าตัวนางเอกเองก็ต้องกลายเป็นคนชนชั้นต่ำตั้งแต่9 ขวบแต่ก่อนหน้านั้นท่านแม่ได้สอนเอาไว้ว่าถ้ารับใช้ยิ่งมีความโดดเด่นชีวิตยิ่งรันทดนางเอกก็เลยแกล้งปกปิดความสามารถตลอดมาจนถูกส่งไปห้องเก็บเงินเพราะว่ารำไม่เก่งดีดพินวาดภาพก็ไม่สวยจนพออายุ16นะก็ได้ลูกน้องเก่าของพ่อมาตามหาแล้วก็ช่วยให้นางได้เป็นไทยต่อมานางเอกได้เรียนรู้ทำการค้าถึงจะเจอโออย่างจนรักกันแต่ว่าก็ไม่เคยเกินเลยพระเอกก็บอกว่านางเอกไม่จำเป็นต้องบอกข้าเลยแต่นางเอกก็บอกว่าอยากจะบอกระหว่างเราจะได้ไม่ต้องมีเรื่องให้ระแวงชอบความละมุนละไมเนี้ยพอเปิดใจกันแล้วทั้งคู่ก็จูบกันแบบร้อนแรงมากค่ะเรานี่ก็นั่งยิ้มเป็นคนบ้าเลยค่ะแต่อยู่ดีๆผู้กำกับก็ตัดฉากไปที่ปลาทอง2 ตัวโมโหยิ่งนักได้เห็นแค่พระเอกค่ะให้ปะการังไฟกับนางเอกแล้วก็นั่งดูดาวด้วยกันค่ะหวานมากอินจังมาตามนัดของคุณชายเสินมาเล่นผีผาบนเรือที่คุณชายเสินเนี่ยนะเป่าขลุ่ยแบบส่วนตัวถึงอินจังจะบอกว่าไม่อยากจะคบหาแต่ว่าวันนี้ก็คือแต่งตัวแต่งหน้ามาแบบจัดเต็มนะฉือผ่านเนี่ยเห็นอินจังอยู่กับคุณชายเสินก็ติดปิกดีใจเพราะว่าคุณชายเสินเป็นคนเจ้าชู้แล้วยังรีบห้ามหาวไม่ให้ไปบอกนางเอกจะได้แก้แค้นที่ตัวเองเนี่ยแพ้นางเอ้าโกรธคนพี่มาลงคนน้องทำไมแล้วคืออินจางทำไมซวยขนาดนี้คะเจอผู้ชายเลวอีกแล้วหรอพระเอกกับนางเอกนะไปล่องเรือเดทกันนางเอกบอกว่าอยากจะมีบ้านที่มีห้องเล็กๆให้อินจางได้ฝึกดีดผีผาแล้วก็อยากมีลูกมือทำครัวให้ซานเหนียงได้ช่วยศึกษาสูตรขนมพระเอกนะบอกว่านางเอกจะทำอะไรไม่ว่าจะเปิดร้านน้ำชาหรือเปิดโรงเตี๋ยมหลังจากแต่งงานกันแล้วก็คือตามใจนางเอกทั้งหมดโรแมนติกมากค่ะนอนคุยกันบนเรือแล้วมีหิ่งห้อยเนี่ยบินวนไปมานางเอกบอกว่าข้าไม่มีอะไรตอบแทนเลยที่ท่านดีกับข้าขนาดนี้แต่พระเอกก็บอกว่าเรา2 คนอยู่ด้วยกันมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านจะมาพูดเรื่องความยุติธรรมอะไรกันแค่นางเอกอยู่ด้วยกันพระเอกก็พอใจแล้วจะไม่รักได้ยังไงคะสวีทหวานไปหมดไม่ไหวแล้วค่ะต้องมาล่องเรือเพราะกลัวมดจะขึ้นใช่ไหมคะแหมพระเอกนะกลับมาส่งนางเอกที่บ้านแล้วก็บอกว่าช่วงนี้ยุ่งจัดเพราะว่ามีคดีปีศาจหมวกแปลงร่างออกมากินคนแล้วก็บอกให้นางเอกระวังตัวให้ดีหลังจบคดีนี้เนี่ยนะพระเอกจะพานางไปไหว้แม่แล้วก็หาแม่สื่อมาสู่ขอนางเอกอย่างเป็นทางการส่วนอีกงหัวหน้าหน่วยอีกไม่นานก็น่าจะถูกเก็บแล้วแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยนะพระเอกยังไม่อยากจะให้ใครรู้เยอะโดยเฉพาะอินจางที่ทำงานในกองสังคีตซึ่งในกองนั้นมันมีคนที่ชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านเยอะนางเอกก็เลยรับปากว่าจะยังไม่บอกอินจางแล้วทั้งคู่ก็เกี่ยงกันอยู่นั่นแหละว่าใครจะส่งใครกลับบ้านก่อนส่งกันไปมากอดกันไปมาจูบกันไปมาอยู่นั่นแหละมันไส้สุดๆเฮ้ยข้าวใหม่ปลามันเนอะพอพระเอกกลับไปนะซานเหนียงก็คือรีบวิ่งมาซักเพื่อนทันทีว่ามันยังไงคะมันยังไงนางเอกก็บอกว่าอ๋อคุยกันเข้าใจแล้วพระเอกก็คือขอส่วนนางเอกก็คือเต็มใจจะแต่งแล้วก็ได้เป็นเมียเอกง่ายๆแบบนี้แหละซานเหนียงดีใจกับเพื่อนนะแต่รับหลังก็คืออดร้องไห้ให้กับชะตาชีวิตตัวเองไม่ได้โถไม่ต้องร้องจ้ะพี่ตู้รออยู่คุณหนูเกานะรู้เรื่องที่นางเอกเนี่ยเคยมั่นกับโอหยางจากสาวใช้ก็เลยมาหานางเอกถึงบ้านแต่ยังไม่ทันได้เข้าไปก็เกิดปวดท้องประจำเดือนซะก่อนพอดีนางเอกเดินออกมาหน้าบ้านเจอปุ๊บก็เลยพาคุณหนูเกาเข้าไปพักเอาน้ำสมุนไพรให้กินจนหายปวดแถมยังเอาชุดตัวเองให้คุณหนูเกาเปลี่ยนกลับบ้านไปอีกพอกลับมาถึงบ้านพ่อหรือว่าเกากวนฉาเนี่ยดูออกว่าลูกสาวเนี่ยไปเจอนางเอกมาเพราะจำชุดนางเอกได้แต่ยังไม่ทันได้ดุด่าอะไรเกากวนฉาก็ได้จดหมายเพื่อบอกเป็นไหนๆว่าคืนนี้ปีศาจหมวกจะออกอาละวาดให้ปิดประตูบ้านให้ดีอ้าวปีศาจที่ไหนเขียนจดหมายได้ด้วยฝีมือคนชัดๆแล้วอะไรคือการส่งข่าวมาบอกเกากวนฉาด้วยหรือว่าจะเป็นพลพรรคเดียวกันหรือเปล่าคืนนั้นปีศาจนี่ก็ออกอาละวาดจริงๆนะพระเอกกับเฉินเหลียนเนี่ยก็ออกมาตามจับส่วนเจ้าตี้เด็กรับใช้ที่มาอยู่กับนางเอกเนี่ยแล้วก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากับเฉินเหลียนเพิ่งทะเลาะกันมาเมื่อบ่ายก็เกือบจะโดนลูกหลงแล้วก็ได้เฉินเหลียนมาช่วยเอาไว้อ่ะคู่นี้มีลุ้นปะเนี่ยพระเอกตามอีกคนที่ปลอมเป็นปีศาจหมวกนะซึ่งคิวบูคือเท่สุดๆพระเอกตามไปยิงธนูใส่คนร้ายได้แต่ว่าจับตัวไม่ได้คาดว่าพักพวกคงจะลากศพไปเก็บแล้วเจ้าตีนะกลับมาเล่าให้3 สาวฟังเป็นฉากๆว่าเขาจับคนร้ายกันหัวหน้ากูนี่วิ่งตามคนร้ายจนหลังคาพังไปเป็นแถบๆนางเอกได้ฟังก็แอบเป็นห่วงแต่ไม่แสดงออกซันเหนียงรู้ทันก็ไล่อินจางกับเจ้าตีให้ไปนอนนางเอกพอทางสะดวกก็รีบวิ่งจะออกไปถามข่าวพระเอกก็เจอพระเอกที่วิ่งมารายงานตัวว่าปลอดภัย
ความใจตรงกันนี้นางเอกดูออกว่าพระเอกเนี่ยเหมือนมีเรื่องอะไรในใจเพราะวันนี้อ่อนโยนเป็นพิเศษแหมก็คือหลังจากปีศาจหมวกเนี่ยพระเอกก็ได้รับรายงานไงว่าพ่อแท้ๆใต้เท้าเซียวกำลังจะมาถึงเมืองหลวงแล้วใจจริงลึกๆพระเอกก็โหยหาพ่อที่ทิ้งตัวเองไปแต่ก็คิดว่าพ่อนี่เป็นขุนนางชั่วยืนอยู่กันคนละฝั่งคือพระเอกมีความขัดแย้งอยู่ไงแต่พระเอกเนี่ยก็ไม่ได้เล่าให้นางเอกฟังนะนางเอกนะก็เลยต้มน้ำแกงใส่พริกไทยดำเยอะๆให้เป็นพิเศษพระเอกชิมแล้วก็บอกว่าอุ่นมากแล้วก็อร่อยก็คือพ่อเขาอบอุ่นใจแหละบอกว่าอยู่คนเดียวมาตั้งนานเพิ่งจะมีคนคิดถึงกลับมามีคนต้มน้ำแกงให้กินแบบเนี้ยพระเอกมีความสุขมากอ้อนเก่งจริงอะเสร็จแล้วก็ยังแอบหอมแก้มนางเอกไปอีกทีนึงพระเอกเล่าว่าเรื่องปีศาจหมวกเนี้ยมันไม่จริงแต่ว่ามีคนแกล้งทำว่าวรูปหมวกแล้วก็ใส่ดินปืนแล้วพอปล่อยออกมาทำร้ายคนจนชาวบ้านหวาดกลัวบวกกับที่ช่วงนี้เนี่ยนะขุนนางใหญ่หลายฝ่ายกำลังแย่งอำนาจกันฮองเต้ก็ร่างกายอ่อนแอรัชทายาทก็อายุ12ตอนนี้ฮองเฮาก็ออกความเห็นเรื่องบ้านเมืองแทนฮองเต้ทำให้เหล่าขุนนางก็ไม่พอใจแล้วยังมีคำทำนายเรื่องสตรีจะครองเมืองออกมาอีกโอ้โหเรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยนะไม่ว่าจะภาพวาดงานเลี้ยงปีศาจหมวกหรือคำทำนายก็ต่างมุ่งเป้าไปที่ฮองเฮานางเอกถามถึงเรื่องภาพวาดงานเลี้ยงพระเอกก็เล่านิทานให้ฟังว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเฉลียวฉลาดงดงามร้องรำทำเพลงเก่งแต่ว่าที่บ้านยากจนก็เลยต้องออกมาทำการแสดงประทังชีวิตจนเกิดไปถูกใจท่านอ๋องที่ออกมาล่าสัตว์พอดีก็เลยรับนางเข้าจวนไปผ่านไป20ปีเมียเอกท่านอ๋องตายจากไปท่านอ๋องก็เลยตั้งผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาเป็นเมียเอกแต่กลายเป็นว่าเจอว่ามีภูมิหลังโดยมีภาพวาดหนึ่งเป็นรูปขุนพลที่รวมเหล่าคณิกามาร้องรำทำเพลงแล้วหญิงคณิกาคนหนึ่งในภาพเนี่ยเหมือนกันหน้าคล้ายเมียเอกท่านอ๋องคนปัจจุบันมากนอกจากจะหน้าเหมือนยังไม่พอศิลปินคนวาดยังชอบแอบใส่ชื่อคนใส่ไปตามรอยยับของผ้าในรูปอีกก็คือเรื่องของเฮาแหละแต่พระเอกก็คือย้ำว่าเนี่ยเป็นเพียงแค่นิทานเท่านั้นและขอเพียงภาพวาดงานเลี้ยงเนี่ยมันไม่อยู่ในมือนางเอกก็พอนางเอกเดินออกมาส่งพระเอกก็มาเจออินจังเข้าพอดีอินจังก็งงว่าดึกป่านนี้พระเอกมาทำไมอีกแล้วพระเอกก็เลยแถไปว่ามาสอบสวนนางเอกในฐานะนายจ้างของเจ้าตี้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุคดีปีศาจหมวกโอ้โหอ้อมโลกขนาดนี้อินจังยังเชื่อแล้วก็ยังบอกอีกนะว่าแล้วก็ตั้งใจเอาแผ่นเพลงโบราณที่หายสาบสูญไปแล้วมาให้อินจางจนนางดีใจยกใหญ่พระเอกคะเสกมาจากไหนก่อนนางเอกนะกลับมาเข้าห้องปุ๊บก็รีบเปิดหน้าต่างมองหาพระเอกส่วนพระเอกก็แอบหลบมาเป็นโจรมุมตึกแกล้งนางเอกกลับซีนวันนี้ดีต่อใจอีกแล้วทุกคนเป็นวันแห่งความสุขจริงๆเลยสุขจริงๆอิจฉาเขาพระเอกนะงานสายตาดีมากคลั่งรักมากค่ะคู่นี้นางเอกก็ถามว่าไปเอาแผ่นเพลงมาจากไหนพระเอกก็เลยบอกว่าเตรียมไว้หมดแล้วรายการอาหารในวังก็มีนะเผื่อจะปะกระซานเหนียงเป็นไงล่ะพร้อมซะแต่ก็ยังบอกอีกว่าแต่จริงๆซานเหนียงรู้เรื่องเราแล้วนะนางเอกก็รีบบอกว่าถึงรู้แล้วก็ต้องให้อยู่ดีแหละพระเอกก็รีบตอบว่ารับคำสั่งแล้วก่อนกลับก็ยังจูบนางเอกไปทีนึงนะนางเอกก็ค่ะจูบกลับไม่โกงโอ้ยตายเรานี่แหละค่ะตายน่ารักไม่ไหวแหละวันรุ่งขึ้นพี่ตู้มาต่อแถวเข้าคิวที่โรงน้ำชากะจะได้เจอหน้าสตรีในดวงใจวันนี้ก็พกแว่นมาอย่างดีจ้ะแต่พอเจอหน้ากันจริงๆก็เซอร์ไพรส์เพราะนี่ก็คือคนที่เคยทะเลาะจนเวียงตกน้ำไปไงพี่ตู้นึกถึงกระโวยว่าทำไมซันเหนียงถึงกลายเป็นเจ้าไปได้ทะเลาะกันจนเจอเจ้าตี้ออกมาไล่ตะเพิดพี่ตู้กลับไปฝ่ายโออย่างที่ออกจากเมืองไปหาท่านราชครูตามคำสั่งฮองเต้ก็ตกระกำลำบากหน้าดูทั้งขึ้นเขาไม่มีน้ำไม่มีอาหารกว่าจะมาถึงอารามก็สภาพดูไม่ได้โดนคนดูถูกแถมยังสวนกับราชครูอีกสมกับที่นางเอกแช่งเอาไว้สุดๆคุณหนูเก่าเนี่ยให้บ่าวรับใช้เอาชุดนางเอกมาคืนพร้อมสินน้ำใจมากมายทำเอานางเอกนะสงสัยว่าคุณหนูเก่าตัวจริงอาจจะเป็นคนดีก็ได้ส่วนพี่ตู้ที่ได้ข่าวว่าตระกูลเก่าเนี่ยมาตามหาตัวนางเอกก็รีบวิ่งมาบอกข่าวพวกนางเอกก่อนเพราะกลัวว่าพวกนางเอกจะโดนตระกูลเก่าหาเรื่องเอาก็คือจริงๆพี่ตู้แกก็เป็นคนดีนั่นแหละจริงๆแล้วว่านางเอกนะเห็นดอกไม้สีเหลืองที่ประตูซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่รู้กัน2คนกับพระเอกว่าพระเอกคิดถึงก็เลยมาที่โรงน้ำชาตอนดึกกับเจ้าตี้ที่รู้งานจัดรีบหาเรื่องออกไปซื้อของทันทีปล่อยให้พระนางเขาได้อยู่กัน2 ต่อ 2อยู่เป็นนางเอกนะมาปรึกษาพระเอกว่าอยากจะไปหาคุณหนูเกาให้หายคาใจแล้วก็อยากให้พระเอกไปด้วยจะได้มีเครื่องยืนยันว่าผู้ชายคนใหม่ของนางดีขนาดนี้นางไม่กลับไปเอาโออย่างหรอกจ้ะพระเอกก็แกล้งบอกว่าแหมนางเอกนะคิดมาหมดขนาดนี้ไม่ต้องมาปรึกษาพระเอกก็ได้มั้งแต่ก็อมยิ้มเต็มหน้าชอบความเข้าใจกันของคู่นี้จริงๆค่ะนางเอกเนี่ยฉลาดส่วนพระเอกก็คือสุขุมรอบคอบดีงามเหลือเกิน
พระเอกมากินข้าวกับใต้เท้าเซียวพ่อแท้ๆที่เพิ่งกลับมาเมืองหลวงพ่อนี่ก็คือจัดเต็มค้ากับข้าวที่ลูกชอบลูกพูดอะไรก็อวยไปหมดพ่อบอกว่าในเมื่อกลับมาเมืองหลวงแล้วก็จะจัดเตรียมอนาคตที่ดีกว่าให้พระเอกแน่นอนพระเอกไม่ยอมรับบอกว่าท่านจะมีลาภยศสรรเสริญยังไงก็ไม่เกี่ยวกับข้าลูกท่านมีอีกเยอะไปดูแลพวกเขาเถอะข้าเนี่ยแซ่กูไม่ได้แซ่เซียวจริงๆพ่อพระเอกเนี่ยนะได้รับความไว้วางใจจากทั้งฮ่องเต้แล้วก็ฮองเฮาแต่ว่าฮ่องเต้ป่วยหนักรากฐานฮ่องเฮาเนี่ยไม่มั่นคงถ้าเกิดอะไรขึ้นก็มีขุนนางเป็นร้อยอยากกำจัดพ่อเนี่ยเปรยๆว่าอยากให้พระเอกกับหน่วยมหาดเล็กพิเศษมาเป็นพวกแต่ก็โดนเมินพระเอกบอกว่าที่มาวันนี้เนี่ยนะตั้งใจจะมาบอกว่าจะแต่งงานแล้วกับนางเอกที่เคยเป็นนางรำที่เป็นไทยแล้วพ่อเนี่ยไม่เห็นด้วยทันทีเพราะว่านางเอกฐานะไม่คู่ควรแต่พระเอกก็บอกว่าตัวเองจริงจังแล้วชีวิตในหลาย10 ปีของพระเอกก็มีนางเอกที่เป็นเพียงแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวแล้วก็บอกพ่อว่าอย่าคิดเล่นลูกไม้อะไรไม่งั้นพ่อต้องเสียใจในภายหลังแน่นอนสายตาพระเอกคือแน่วแน่มากฟาดไปสิคะแต่พ่อก็ไม่โกรธเลยนะบอกว่าเอาแล้วแต่เจ้าเลยพระเอกก็บอกว่าถึงจะไม่สนับสนุนแต่จะคอยดูแลไม่ให้พ่อตายแน่นอนเรื่องคดีปีศาจหมวกเนี่ยพระเอกก็สงสัยว่าตั้งใจจะมุ่งเป้ามาที่พ่อทำเอาพ่อนี่คือถามว่านี่คือพระเอกเป็นห่วงหรือเปล่าพระเอกก็บอกว่าแค่หวังว่าพ่อเนี่ยจะอวยพรเรื่องงานแต่งแล้ววันหนึ่งก็อยากให้หลานเนี่ยได้มาเจอปู่แล้วก็กลับไปพ่อพระเอกนะถึงกับนั่งลงพูดคนเดียวว่าดีใจที่จะมีหลานแล้วจริงๆพ่อก็รักลูกมากแหละแต่ไม่รู้นะว่าทำไมถึงทิ้งแม่กับลูกไปก่อนหน้านี้ส่วนพระเอกจะยังไงก็กตัญญูสุดๆนางเอกกับพระเอกมาหาคุณหนูเกาที่บ้านเอาจดหมายโอหยางมาให้ดูให้คุณหนูเกาเนี่ยได้สติว่าโอหยางเนี่ยมันไม่ใช่คนดีเคยมั่นกับนางเอกแล้วก็เทไปคุณหนูเการ้องไห้โวยวายไม่อยากจะเชื่อแต่ก็ต้องยอมจำนนกับหลักฐานเพราะว่าโอหยางเองเนี่ยก็เคยส่งจดหมายให้กับนางเอกเหมือนกับที่ส่งให้ตัวเองไม่มีผิดลายมือมันก็เป๊ะไงนางเอกเนี่ยบอกให้คุณหนูเกาเชื่อพ่อแล้วยกเลิกสัญญามั่นหมายกับโอหยางเถอะมีแต่พ่อแม่นะที่รักเราอย่างแท้ทรูเกากวนฉาได้ยินก็เข้ามาปลอบลูกสาวก่อนจากกันนะยังมาขอบคุณพระเอกนางเอกบอกว่าจะไปร่วมดื่มเหล้ามงคลของทั้งคู่อย่างแน่นอนนางเอกนะเดินออกมาก็บอกว่าเกากวนฉานะถึงจะไม่ใช่คนดีแต่ก็ยังเป็นพ่อที่รักลูกทำเอาพระเอกนะอึ้งไปเบาๆคิดถึงพ่อตัวเองเลยซานเหนียงนะฝากให้เฉินเหลียนเอาขนมไปส่งให้พี่ตู้ขอบคุณที่พี่ตู้มาช่วยเตือนเรื่องสกุลเก่าเมื่อคราวก่อนแต่พี่ตู้ก็ไม่ได้กินหรอกจ้าเพราะว่าโดนลูกศิษย์แย่งไปหมดคุณชัยเซินนัดอินจางออกมาเดทน้องก็ไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่แต่ก็โดนลูกไม้แพรวๆของคุณชัยเซินล่อหลอกให้อินจางเนี่ยรู้สึกผิดจนต้องอยู่ด้วยนานขึ้นอีตานี้เนี่ยปากหวานนะเปย์ของให้สาวอินจางบอกว่าอยากตั้งใจซ้อมผีผาให้มีชื่อเสียงเหมือนหาวคุณชัยเซินก็เกทับว่ามาติดตามข้าซิจะยิ่งเหนือกว่าหาวตระกูลข้าเนี่ยเป็นขุนนางมีความสัมพันธ์อันดีกับกรมสังคีตอย่าว่าแต่อินจางมีชื่อเสียงโด่งดังเลยจะเป็นไทยก็ยังง่ายดายแหมปากหวานขนาดนี้มันไม่น่าเชื่อใจได้ปะคือดูหน้าแล้วก็แบบมันเชื่อไม่ลงพระเอกนะพานางเอกมาไหว้สุสานแม่ด้วยกันกรีดสิคะพาสะใภ้มาแนะนำตัวแล้วก็บอกกับสุสานแม่ว่านางเอกทั้งเก่งทั้งฉลาดต่อไปพระเอกจะไม่ต้องเดียวดายแล้วซึ้งสงสารพระเอกด้วยส่วนนางเอกก็บอกต่อหน้าสุสานแม่พระเอกว่าไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อยลำบากแค่ไหนนางเอกก็จะดูแลพระเอกเองแต่พระเอกก็บอกว่าอยู่กับข้าเจ้าจะไม่ต้องเหนื่อยยากลำบากแน่นอนน่ารักเฉินเหลียนนะเล่าให้ซานเหนียงฟังว่าพี่ตู้เนี่ยสอบได้บัณฑิตแต่ไม่ได้แต่งตั้งเพราะว่าไปทำเปิ่นต่อหน้าฮ่องเต้นอกจากจะมองไม่เห็นนะยังตดดังปาดเราแล้วก็ขำตอนดูก็ขำไม่ไหวแต่ว่าเรื่องสายตาเนี่ยนะพี่ตู้เนี่ยเหมือนจะมาเพิ่งมองไม่ค่อยเห็นเมื่อไม่นานมานี้เองเจ้าตี้เองตอนนี้ก็เลิกหาเรื่องเฉินเหลียนแล้วก็ยอมพูดดีๆด้วยหลังจากที่ซานเหนียงเนี่ยช่วยสั่งสอนแต่ไม่ทันจะได้คุยนานค่ะเฉินเหลียนก็ทักว่าทำไมเจ้าตี้เนี่ยต้องทำไม่ดีกับแม่ตัวเองด้วยตอนแรกเจ้าตี้บอกว่าไม่มีครอบครัวแต่จริงๆแม่เจ้าตี้ยังไม่ตายเรื่องแม่ทำเอาเจ้าตี้โมโหแล้วก็บอกว่าไม่มีครอบครัวอะไรทั้งนั้นแล้วยังไล่ตะเพิดเฉินเหลียนไปด้วยนะผู้ชายเรื่องนี้กลัวเมียกันทุกคนพระเอกกับนางเอกค่ะไปล่องเรือกลับหลังจากไปไหว้สุสานแม่พระเอกบอกว่าอยากจะหาวันฤกษ์ดีทำพิธีบูชาอุทิศส่วนกุศลจะได้ไหว้พ่อแม่นางเอกถือว่าสู่ขออย่างเป็นทางการกับท่านพ่อคนคลั่งรักพ่อไมโครเวฟคิดแทนนางเอกตลอดเลยแล้วก็บอกว่าจะให้ลุงฉี่มู่ขุนนางใหญ่ที่นับถือมาเป็นแม่สื่อพ่อสื่อให้พอเห็นนางเอกเงียบไปก็เลยถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคือนางเอกตื้นตันใจไงที่พระเอกเนี่ยคิดได้ขนาดนี้เป็นแอร์ก็ดีใจเหมือนกันแหละ
พระเอกบอกว่านางเอกเนี่ยคงจะรู้ว่าเรื่องพ่อพระเอกต้องมีอะไรซับซ้อนเพราะว่าพระเอกไม่เคยพูดถึงพ่อเลยสักครั้งแล้วก็บอกว่ายังไงพระเอกก็จะดีกับนางเอกแน่นอนแล้วก็จะค่อยๆเล่าเรื่องพ่อให้ฟังนางเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรอดทนรอได้ทั้งคู่นะล่องเรือเข้าเมืองหลวงฉากคือสวยมากพระเอกนี่ก็นั่งมองนางเอกไปก็ยิ้มไปสายตาพระเอกนี่คือทำเราละลายค่ะมโนเหมือนเขามองฉันแล้วพอถึงสะพานค่ะเฉินเหลียนที่รออยู่กับพ่อค้าดอกไม้นะมาโปรยดอกไม้แล้วหนึ่งพระเอกก็พานางเอกมายืนดูที่หัวเรืออะไรจะโรแมนติกขนาดนี้อย่างกับโปรยดอกไม้ให้เจ้าสาวในงานแต่งหิมะไม่มีหิ่งห้อยไม่มาเสกดอกไม้ไปเองเลยสิคะบรรยากาศคือดีมากฉากนี้สวยหวานแบบสุดๆพอเรือแล่นเข้าใต้สะพานนะพระเอกก็คว้านางเอกมาจูบไปทีนึงค่ะพอพ้นสะพานมาอีกฝั่งดอกไม้ก็ยังไม่หมดทำเอานางเอกนะตื้นตันจนต้องหลบเข้ามานั่งในเรือเพราะว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีใครนะใส่ใจดูแลความรู้สึกหรือว่าทำให้นางแบบนี้อยากให้เขารักกันไปนานๆแบบไม่ต้องมีเรื่องผิดใจกันเลยจริงๆแต่ว่าอดระแวงไม่ได้ยังมีอีกหลายตอนค่ะจะต้องโดนผู้กำกับแกงแน่พอขึ้นเรือมานะทั้งคู่ก็เจอฉือผานที่เพิ่งโดนหลอกขายตัวด้วงแทนจิ้งหรีดเข้าพอดีที่แท้ฉือผานกับพระเอกเนี่ยเป็นเพื่อนเล่นกันรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าอยู่บ้านติดกันแต่ไม่ใช่เพื่อนรักนะเป็นศัตรูตัวฉกาจค่ะฉือผานเห็นสองคนนี้คบกันก็บอกว่านี่มันคู่โฉดอำมหิตรวมหัวกันทำชั่วทำเลวก่อกรรมทำเข็นด่าเขาชอดขายขำตลอดคุณชายฉือจนโดนพระเอกทุ่มลงไปที่พื้นทีหนึ่งก็ยังไม่ยอมแพ้ไปกอดขาพระเอกแล้วก็แย่งรองเท้านางเอกเคลื่องลงน้ำไปกี่ขวบเนี่ย3 ขวบไหมพระเอกค่ะอุ้มนางเอกเดินมาหาซื้อรองเท้าใหม่ที่ตลาดคนเขามองทั้งตลาดก็ไม่ได้แคร์ไปสิคะดูแลอย่างดีค่ะแล้วก็เป็นคนใส่รองเท้าใหม่ให้ด้วยนะแต่นางเอกเป็นคนจ่ายเงินทำไมคะเงินอยู่ที่เมียหมดใช่ไหมพ่อยังไงส่วนพระเอกเนี่ยก็เพิ่งรู้ตอนนี้ว่านางเอกเนี่ยขัดคอกับฉือผ่านตลอดเพราะว่าฝ่ายนั้นเตะตะกร้อแพ้แล้วก็แข่งทอยลูกเต่าแพ้นางเอกไหวไม่ฉือพระเอกนะเดินกลับมาส่งนางเอกที่บ้านคู่นี้ก็คือคุยกันไปกัดกันมาตลอดอินจางเดินมาเจอพอดีก็เลยรีบเชิญพระเอกมาฟังเพลงผีผาโบราณที่พระเอกให้แผ่นเพลงมาน้องคือซ้อมมาหลายวันและอยากจะเอาไปเล่นในงานวันเกิดใต้เท้าเซียวในวันมะรืนนี้ซานเหนียงกับเจ้าตี้สาวๆก็แห่มานั่งฟังกันทางบ้านคือน้องเล่นได้ดีอยู่นะแต่พอพระเอกวิจารณ์กลับโดนเละเลยจ้ะพระเอกบอกว่าคนชั้นสูงเนี่ยฟังที่ความหมายและอารมณ์ของเพลงนี้เนี่ยนะบรรยายถึงขุนศึกก่อนออกรบแต่อินจางกลับมาเล่นสกลายเป็นการกระโดดโลดเต้นสนุกสนานมุ้งมิ้งเชียร์แล้วบอกให้อินจางนะเปลี่ยนเพลงไปเลยดีกว่าเพราะว่าคนที่มาในงานใต้เท้าเซียวเนี่ยก็เป็นยอดฝีมือทางด้านผีผาอย่าเอาไปเล่นให้อายเลยช่วงเนี้ยสงสัยว่าสำนักสังคีจะมีชีวิตสงบเกินไปไหมถึงเล่นได้ออกมามาตรฐานตกขนาดนี้พูดแรงซะจนอินจางช็อกไปเลยค่ะรับประกันความปากแจ๋วของพระเอกไหมทุกคนตั้งแต่ต้นเรื่องมาไม่มีแผ่วเลยนะนางเอกนะได้แต่หัวจะปวดรีบลากแฟนออกไปบอกว่าไม่เห็นต้องพูดแรงเบอร์นี้พระเอกก็เลยบอกว่านางเอกเนี่ยเลี้ยงน้องเป็นลูกแล้วไม่ใช่น้องสาวแล้วก็บอกว่าที่ตั้งใจให้ยาแรงเนี่ยคือทำหน้าที่พี่เขยยุหรอกนะค่ะได้ค่ะเจ้าตี้ขยันขันแข่งทำงานในร้านแล้วยังออกไปรับจ็อบข้างนอกอีกบอกว่าพยายามจะสะสมสินเดิมให้มากๆวันไหนแต่งงานออกไปจะได้ไม่โดนบ้านผู้ชายดูถูกซานเหนียงก็ชมว่าเก่งมากคิดดีไม่เหมือนอินจางที่เอาแต่คิดจะหาผู้ชายมาแต่งงานแล้วช่วยให้เป็นไทยเป็นผู้หญิงต้องพึ่งตัวเองถึงจะถูกเจ้าตี้ก็เลยบอกว่าที่ซานเหนียงอยากให้ลูกชายตั้งใจเรียนจะได้ตัวเองจะได้มีหน้ามีตาก็พึ่งผู้ชายเหมือนกันสิทำเอาซานเหนียงก็ขำว่าจริงบ้านเนี้ยผู้หญิงเข้มแข็งทุกคนนะยกเว้นอินจางอยู่คนเดียวที่ถูกเลี้ยงมาแบบไข่ในหินเกินไปชะตานางท่าทางจะอาภัพอีกไหมเนี่ยพระเอกนะตามจับคนร้ายคดีปีศาจหมวกจนจับมาได้คนหนึ่งก็เลยเอามาทรมานให้สารภาพแต่คืนนั้นเองหัวหน้าชุยจากกองรักษาวังก็เข้ามาขอตัวนักโทษไปพระเอกนะไม่ยอมส่งคนให้ขนาดโกงนะมาเองก็ยังบังคับพระเอกไม่ได้จนสุดท้ายหัวหน้าชุยต้องวิ่งมากระซิบว่าพวกเราต่างก็รับคำสั่งจากฉี่มู่ทำเอาพระเอกอึ้งหยุดเดินไปเลยหัวหน้าชุยนะยืนยันด้วยการเขียนตราลับของฉี่มู่ให้พระเอกเชื่อว่ามาจากฝ่ายเดียวกันจริงๆนะพระเอกก็บอกว่า
ว่าจะเฝ้านักโทษเองโดยไม่มีคำไหนหลุดไปถึงฉีมู่แน่นอนฉีมู่เนี่ยนะนอกจากจะเป็นขุนนางที่พระเอกเคารพและไว้ใจยังเป็นพี่ชายแม่หรือลุงแท้ๆของพระเอกด้วยงานนี้พระเอกเริ่มระแวงแล้วนะว่าฉีมู่อาจจะมีอะไรแปลกๆหรือว่าที่คิดว่าดีจริงๆแล้วมันไม่ใช่พอถึงวันเกิดใต้เท้าเซียวนอกจากจะมีของขวัญส่งมามากมายขุนนางทั้งหลายก็มากันครบรวมทั้งใต้เท้าเคอที่ชื่อเคอเจิ้งผู้นำกลุ่มขุนนางตงฉินที่เพิ่งจะหลุดจากตำแหน่งต้องกระเด็นออกไปรับตำแหน่งอื่นนอกเมืองคนนี้นี่ก็คือมองใต้เท้าเซียวเป็นศัตรูคู่แค้นกันมาตลอดอินจางก็มาเล่นผีผาคู่กับหาวหาวเป็นการแสดงด้วยเช่นกันก่อนเริ่มงานนะพ่อพระเอกได้ราชองค์การแต่งตั้งจากฮ่องเต้มาอย่างนอบน้อมแต่พอส่งต่อให้เซียวเว่ยลูกชายตัวดีค่ะกลับส่งหนังสือด้วยมือเดียวไปให้คนสนิทพอบ้านซะงั้นอับอายขายหน้าลบหลู่ราชองค์การแล้วหนึ่งไม่รู้ความไม่รู้เรื่องเลยจนโดนพ่อด่าซะไม่มีชิ้นดีพ่อเนี่ยสั่งให้คนสนิทเก็บที่นั่งเอาไว้ให้พระเอกด้วยถึงแม้จะไม่รู้ว่าพระเอกจะยอมมางานหรือเปล่าอินจางกับหาวหาวมายืนรอปล่อยคิวเข้าไปแสดงอินจางเนี่ยนะอุ้มผีผานหนัก16กิโลมานานแล้วโอ้โหหนักเบอร์นั้นเลยเหรอเนี่ยนางเริ่มไม่ไหวก็เลยแอบวางบนพื้นแต่ว่าโดนสาวใช้ตวาดใส่ทันทีเนี่ยแหละนะเป็นคนชั้นต่ำก็เลยโดนขนาดสาวใช้ยังดูถูกทั้งที่อีกฝ่ายเนี่ยเป็นแค่สาวใช้เองนะอินจางเนี่ยอุ้มผีผาจนเซพระเอกมาช่วยพยุงอินจางไว้พอดีแล้วพระเอกก็บอกว่าแค่เนี้ยไม่มีแรงแล้วจะไปเล่นผีผาต่อหน้าผู้ใหญ่ในงานได้ไงแล้วก็สอนว่าให้เอาความโกรธมาเปลี่ยนเป็นพลังไปจัดหนักกับผีผาแทนดาบซะเลยพระเอกยังพูดกับพ่อบ้านนะให้ดูแลหาวห่าวกับอินจางให้ดีๆหน่อยด้วยจังหวะพระเอกเดินเข้าไปในงานก็คือเด่นมากจ้ะทุกคนนะหันมาดูกันหมดทั้งพ่อพระเอกเซียวเว่ยฉีมู่กงกงเกากวนฉาอ่ะครบไหมขาดใครอีกเสี่ยวเว่ยเห็นก็ไม่พอใจแบบสุดๆจนต้องออกไปด่ากับลูกน้องนอกเรือนรับรองพ่อพระเอกเรียกให้หาวหาวกับอินจางเข้ามาร้องเพลงระหว่างที่เขากำลังสุนทรีกันอยู่เสี่ยวเว่ยที่อยากเอาหน้าก็ให้คนใช้ยกจานอาหารชั้นเลิศมาให้ทุกคนแล้วไปประจบให้ใต้เท้าเคอลองชิมไม่ได้ดูตาม้าตาเรือเลยว่าเขากำลังฟังเพลงพริ้มอยู่ทำผิดอีกแล้วเนี่ยพอเพลงจบใต้เท้าเคอก็บอกว่าหาวหาวร้องงั้นแต่ผีผ่าเล่นดีพ่อพระเอกจะให้อินจางนั้นเล่นอีกเพลงเสี่ยวเว่ยก็เลยเสนอให้พระเอกเนี่ยมารำคู่กับผีผารำกระบี่เป็นของขวัญวันเกิดสักหน่อยไหมคือตั้งใจหยามเกียรตินั่นแหละระหว่างที่คนทั้งห้องกำลังอึ้งอินจางก็เป็นคนพูดขึ้นมาเองว่าเสี่ยวเว่ยพูดจาไม่เหมาะสมศักดิ์ศรีขุนนางล้ำค่ากว่าทองพันช่างในอดีตการแสดงแบบนี้มีแต่แสดงต่อหน้าฮ่องเต้เท่านั้นสิ่งที่นางพูดนี่จัดว่าเด็ดนะปากแซบไม่แพ้พี่เขยเลยน้องไม่ได้กลัวใครเลยพระเอกก็เลยไกล่เกลี่ยด้วยการใช้ฝีมือดาบแลบปลายอย่างเนียบก่อนจะให้สาวใช้ยกไปเสิร์ฟทุกคนแสดงถึงความแม่นยำและความแข็งแรงขั้นเทพพอบรรยากาศคลี่คลายถึงได้ดำเนินงานเลี้ยงกันต่อไปได้อินจางเล่นผีผาเพลงโบราณเหลียงโจที่พระเอกให้มาคราวนี้อินเนอร์มาเต็มค่ะหลังจากโดนพระเอกแนะแนวไปเมื่อวันก่อนเอาทุกความบีบคั้นในชีวิตเล่นออกมาจนทุกคนเนี่ยอึ้งในความสามารถใต้เท้าเคอถึงขั้นลุกมาชมแล้วก็จัดแฟนซายเขียนคำจีนว่าศักดิ์ศรีพร้อมลายเซ็นไว้บนผีผาอินจางเพื่อแสดงความนับถือในความสามารถบวกกับความกล้าและคำพูดตะเกียมันถูกใจใต้เท้าเคอด้วยไงทั้งที่ใต้เท้าเคอเนี่ยไม่ได้แจกลายเซ็นมาเป็น10 ปีแล้วพอเสร็จใต้เท้าคือก็กลับไปเลยพอพระเอกจะไปส่งก็โดนแซะอีกแล้วก็บอกว่าไปนอกเมืองคราวนี้ใต้เท้าคือจะได้กลับมาอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงส่วนอินจางนะพอกลับเข้าห้องพักนางรำพวกนางรำคนอื่นก็รีบมาอวยยศอินจางกันใหญ่ทำเอาหาวๆเนี่ยไม่ปลื้มอย่างเห็นได้ชัดเหรียญมาส่งข่าวจากพระเอกให้นางเอกเนี่ยไปรับอินจางเพราะว่ามีคนแห่ไปรอดูอินจางกันเต็มเลยที่จวนของพ่อพระเอกคืออินจางดังแล้วไงตอนนี้แล้วข่าวอะไรคะจะวายปานไฟลามทุ่งเบอร์นั้นตอนนี้เจ้าตีนี่คือเริ่มดีกับเฉินเหรียญแล้วนะมีลุ้นแฮคู่นี้ระหว่างทางรถม้านางเอกเกิดพังคุณหนูเกาที่ผ่านทางมาก็เลยอาสาไปส่งนางเอกเองทำให้ทั้งคู่เนี่ยนะได้ปรับความเข้าใจกันแล้วที่ผ่านมาคนที่ยื่นมือไปกำจัดผู้หญิงรอบตัวโอหยางก็คือแม่นมนั่นเองคุณหนูเกาก็ขอโทษแล้วก็บอกว่าโอหยางยังส่งจดหมายหวานๆเรียกให้นางไปหากะจะคิดรวบหัวรวบหางรอไม้กลายเป็นเรือก็จะได้เป็นเขยสกุล
เกาได้แบบใสๆนางเอกก็ยังพยายามจะบอกว่าเมื่อก่อนนะอาจจะไม่ได้เลวก็ได้นะแต่ว่าตอนหลังเนี่ยคงจะไปหลงแสงสีเมืองหลวงละมั้งแต่คุณหนูเกาก็บอกว่านางไม่สนคนที่หลอกนางต้องได้รับการชดใช้พระเอกให้พ่อบ้านเนี่ยช่วยส่งอินจางออกทางประตูข้างเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าที่ประตูหลักเนี่ยมีคนแห่มารอนางเต็มไปหมดพออินจางออกมาปุ๊บก็เจอคนเมาจะเข้ามาเกาะแกะแต่คุณชายเซินโผล่มาเซฟนางไว้แล้วก็กึ่งอ้อนกึ่งบังคับไปส่งอินจางจนได้ใครให้คิวมันคะเนี่ยเป๊ะตลอดห่าวกลับบ้านอารมณ์ไม่ดีก็เลยไปทะเลาะกับฉือผ่านกันอย่างใหญ่โตจนไปมาขู่จะเลิกกันฉือผ่านก็ไม่แคร์ด้วยนะหอบผ้าหอบผ่อนกลับไปเลยแล้วทั้งคู่ก็คือเลิกกันเฉยแบบงงๆแบบเอาจริงดิเลิกจริงปะเนี่ยพระเอกนะกลับจากงานเลี้ยงก็ไปคุยกับฉี่มู่บนเรือแบบลับๆแบบไม่มีใครรู้พระเอกยอมส่งนักโทษคดีปีศาจหมวกให้ตามที่ฉี่มู่บอกแต่พอแยกย้ายกันปุ๊บพระเอกก็คุยกับเฉินเหลียนว่าเอะใจว่าทำไมฉี่มู่คนที่ตัวเองไปพบเมื่อกี้ถึงบอกว่าขุนนางเบื้องหลังคืออันกัวกงในเมื่อพระเอกยังไม่ทันจะได้สืบสวนอะไรจากนักโทษคนนั้นเลยเฉินเหลียนคนซื่อที่ไม่รู้ว่าพระเอกนัดกับใครก็เลยพูดขึ้นมาว่าไม่ใช่ว่าเพราะคนคนนั้นเป็นเบื้องหลังตัวจริงปะอ่ะเฉินเหลียนค่ะคนซื่อแต่ตรงประเด็นตลอดชอบโอหยางถูกลูกน้องสกุลเกามาทวงเอาจดหมายที่คุณหนูเกาเคยเขียนให้กับของแทนใจแถมยังโดนบังคับให้ลงนามในสัญญายกเลิกกันมั่นหมายอีกก่อนจะไปพวกลูกน้องก็เยาะเย้ยว่าตอนนี้คุณหนูเกาเนี่ยซีกับนางเอกจนรู้เรื่องเร็วๆของโอหยางหมดแล้วตอนนี้ชีวิตนางเอกก็ดีกำลังจะแต่งกับพระเอกขุนนางหน่วยมหัดเล็กพิเศษแล้วด้วยมีคนแค้นแล้วหนึ่งคุณชายเสินมาส่งอินจางได้แค่ครึ่งทางแต่ก็ยังทิ้งไม้เด็ดเอาไว้เป็นคำพูดสู่ขอนางอินจางเนี่ยนะฟังไม่จบเตลิดหนีไปก่อนแล้วก็คิดหนักมากระหว่างคุณชายเสินที่มาชอบนางกับพระเอกคนที่นางชอบนางคิดไม่ออกว่าจะเอายังไงดีโอ้ยน้องเอ๋ยนั่นมันพี่เขยลูกอินจางมาเจอนางเอกที่รออยู่ที่ก็ถามว่าอินจางไปไหนมานางเอกไปรออยู่ที่ประตูหน้าก็ไม่เจอแต่อินจางก็คือไม่กล้าบอกไงว่าไปกับคุณชายเสินมาน้องก็แถไปค่ะอินจางนะกลับมาเนี่ยก็โม้ทั้งวันเรื่องที่นางไปแสดงในงานวันเกิดพ่อพระเอกใต้เท้าเซียวขุนนางใหญ่สาวๆที่เหลือก็คือฟังบ้างไม่ฟังบ้างพูดขัดบ้างอะไรบ้างทำเอาอินจางเนี่ยหงุดหงิดจนคนอื่นดูออกคือคนอื่นก็คือฟังมาทั้งวันแล้วไงไม่ไหวจะเคลียร์แล้วเช่นกันเจ้าตี้คนตรงก็ไปพูดกับซานเหนียง2-2ว่าอินจางเนี่ยฝอยมาทั้งวันแล้วควรจะพอจะลำพองใจแค่ไหนก็ไม่ควรจะมาโชว์เหนือกับคนในบ้านแม้แล้วอินจางเอาแต่ชมพระเอกอยู่ได้น่าอึดอัดจะตายไปซานเหนียงก็เลยบอกว่าอินจางยังไม่รู้เรื่องที่พระเอกกับนางเอกคบกันทำเอาเจ้าตี้ถึงกระงงเพราะว่าขนาดนางกับเฉินเหลียนคนซื่อยังรู้กันหมดเลยพระเอกกับนางเอกก็ไปเดทกันอีกแล้วแหมมดละไต่เต็มจอพระเอกบอกนางเอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ให้ฉี่มู่มาเป็นเท่าแก่นางเอกจะว่าอะไรไหมซึ่งนางเอกก็คือไม่ว่าอะไรเลยบอกว่าจะแต่งกับพระเอกใครจะเป็นเท่าแก่ก็ได้ทั้งนั้นแหละแล้วนางเอกก็บอกว่าอยากจะเปิดร้านอาหารแต่พระเอกไม่เห็นด้วยความเป็นห่วงไงนางเอกกลับบอกว่านางเอกพอมีความรู้อยู่นะหลายๆภัตตาคารเนี่ยมีเจ้าของตัวจริงเป็นฮูหญิงขุนนางตั้งเยอะแยะพระสนมอะไรพระเอกก็รู้ทันว่านางเอกเนี่ยจงใจทำเพื่อตัวเองแต่นางเอกก็บอกว่าไม่เชิงหรอกนะแต่คือถ้าเปิดภัตตาคารเนี่ยก็ไม่ต้องรับแขกเองซานเหนียงจะได้ทำครัวเต็มที่มีลูกมือมาช่วยทำอาหารแต่ว่าตอนเนี้ยติดอยู่ที่ว่านางกับอินจางเนี่ยยังเคลียร์กันไม่ค่อยลงตัวพระเอกก็ปลอบว่าพี่น้องกันก็ต้องมีตีกันบ้างแหละปกติแล้วอยู่ดีๆปีศาจหมวกก็โผล่มาอีกแล้วพระเอกรีบมาดูกลายเป็นว่ามีคนถูกฆ่าตายอยู่ในตรอกที่ขายชาแล้วคนนั้นเนี่ยก็คือนักโทษที่พระเอกส่งต่อออกไปแล้วนั่นเองวันถัดมาฉี่มู่กับลูกน้องนะพอรู้ว่านักโทษตายแผนเสียหายก็เลยเตรียมจะป้ายสีให้เป็นความผิดหน่วยมหาดเล็กแล้วก็อาฆาตเพราะว่าเรื่องนี้มันทำลายแผนปีศาจหมวกที่เตรียมไว้เพื่อให้ฮ่องเต้สายมูเกิดระแวงพ่อพระเอกไงแบบพ่อพระเอกคือพอเข้าเมืองหลวงมาก็มีปีศาจโผล่มางี้และพ่อพระเอกคือเป็นแบ็คชั้นดีของฮองเฮาแผนฉี่มู่เนี่ยกะจะลดทอนอำนาจฮองเฮาบีบให้ฮ่องเต้เนี่ยแต่งตั้งรัชทายาทเพราะฉี่มู่นี่คือฟันธงไปแล้วว่าฮองเฮาเนี่ยเป็นคนไม่ดีมีมนทินโอ้ยนี่ก็อยากรู้เรื่องฮองเฮาเต็มแก่แล้วเนี่ยอินจังที่คิดว่าการเล่นผีผาของนางเป็นของขั้นสูงล้ำค่าก็งองแงไม่ยอมจะเล่นให้แขกที่โรงน้ำชาฟังคือเล่นแค่รอบเดียวแล้วก็เอาคำพูดคุณชายเสินมาพูดด้วยว่ามาคอยแต่เล่นเอาใจคนจนแลกเงินไม่กี่อีแปะได้ยังไงโอ้ยดูแล้วขัดใจทำไมอินจังมาโดนหลอกง่ายจังวะเนี่ยนางเอกต้องมาเกลี้ยกล่อมน้องว่าจะไม่กี่อีแปะยังไงก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเรานะจนอินจังเนี่ยต้องยอมเล่นแต่ก็เล่นได้แบบเศร้ามากจนคนฟังเนี่ยสะเทือนใจไปตามๆกันช่วงนี้เมืองหลวง
งนี่ก็เข้าหน้าร้อนแล้วนะพอฉือผ่านรู้ว่านางเอกเนี่ยซื้อน้ำแข็งไปจากร้านของตัวเองในเครือข่ายก็เลยสั่งให้ทุกคนเนี่ยห้ามขายน้ำแข็งให้นางเอกเป็นการแก้แค้นคือฉือผ่านนี่ก็ขายขำตลอดทำท่าบีบน้ำแข็งเชือดลูกน้องแต่น้ำแข็งคือเย็นจัดตัวเองก็บีบไม่ไหวโอ้ขำไม่ไหวพอพระเอกนัดให้พระเอกมาเจอบอกว่าพ่อเนี่ยเป็นคนสั่งฆ่านักโทษเองแหละแล้วที่จงใจเอาไปทิ้งไว้ในตรอกชาก็จะได้สร้างปัญหาให้กับพวกคู่แข่งที่มาวอแวร์กับว่าที่ลูกสะใภ้ด้วยไงให้คนไม่กล้าไปที่ตรอกนั้นงี้ชอบอะพ่อเนี่ยบอกพระเอกว่าจริงๆแล้วคนบงการเรื่องปีศาจหมวกก็คือฉี่มู่แล้วบอกว่าฉี่มู่เนี่ยนะแกล้งทำเป็นคนดีมีบุญคุณกับพระเอกไปงั้นจริงๆฉี่มู่เนี่ยรู้แต่แรกแล้วว่าพระเอกเป็นลูกใครเพราะฉี่มู่นี่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวในงานแต่งพ่อกับแม่ด้วยซ้ำพีกอะจากมิตรกลายเป็นศัตรูสินะพระเอกนี่ก็ยังไม่ยอมเชื่อพ่อบอกว่ารู้เรื่องพระเอกมาตลอดที่ทำเพื่อฉี่มู่มาหลายปีแต่พ่อก็ไม่ว่าอะไรเพราะรู้ว่าส่วนหนึ่งพระเอกเนี่ยทำงานหนักเพราะอยากเลื่อนขั้นไวๆเพื่อจะได้ขอบรรดาศักดิ์ให้กับแม่ให้สุสานแม่เนี่ยได้ย้ายมาอยู่ในสกุลได้อย่างถูกต้องคือสมัยก่อนเขาแบบเคร่งมากในเรื่องพวกนี้พ่อบอกว่าวันนี้สิ่งที่พ่อสุดจะทนก็เพราะว่าฉี่มู่ยุแยงความสัมพันธ์ของเราพ่อลูกอยู่ได้คืนนี้พ่อจะพิสูจน์ให้พระเอกเห็นเองด้วยการปล่อยข่าวไปว่าตัวเองเนี่ยจะไปล่องเรือแบบชิวๆไร้บอดี้การ์ดพวกฉี่มู่นี่ต้องทนไม่ไหวส่งคนมาเก็บพ่อแน่ๆพ่อก็คือป่ามากใจมากบอกว่าให้พระเอกเลือกเอาเองว่าจะปล่อยให้พ่อตายหรือจะมาช่วยพ่อไว้แล้วก็เอาความดีความชอบที่ช่วยเสนาบดีใหญ่ไปเลื่อนตำแหน่งแต่ขอให้พระเอกจำเอาไว้ว่าพ่อเนี่ยเอาชีวิตตัวเองมาเดิมพันเพื่อช่วยพระเอกพูดจบพ่อก็หัวเราะเดินขึ้นเรือไปเลยสุดอะเรื่องนี้คือทำไมดูไปแล้วแบบขุนนางชั่วตอนแรกดูไปดูมาเหมือนจะดีส่วนขุนนางดีๆดูไปดูมาเหมือนจะชั่วเรานี่ท่าทางจะโดนผู้กำกับแกงแง่ๆแล้วพอพ่อขึ้นเรือไปปุ๊บคนร้ายชุดดำก็มาปั๊บเลยนะไม่ธรรมดายกกันมาอย่างเยอะดูแล้วแบบเกือบ100 คนได้อ่ะพ่อที่ก็คือไร้วรยุทธ์ด้วยนะพยายามจะสู้โอ้พ่อไร้วรยุทธ์เบอร์นี้ยังจะปล่อยข่าวเรียกคนชั่วมาหาตัวเองอีกไหวไหมพ่อเซียวเว่ยค่ะโผล่มาจากไหนไม่รู้แกว่งดาวช่วยพ่อตัวเองใหญ่จนบาดเจ็บเอ้าเป็นคนดีเหมือนกันแฮะจังหวะคับขันที่2พ่อลูกต้องตายแน่พระเอกก็โผล่มาเก็บคนชุดดำที่ด่าหน้าเข้ามาชุดใหญ่พระเอกก็คือเทพมากค่ะฉากบู๊คือดีมากเลยนะจนสุดท้ายพระเอกเนี่ยกระชากหน้ากากอีตัวหัวหน้าได้ซึ่งมันก็คือหัวหน้าชุยลูกน้องฉีมูนั่นเองเอาเซพระเอกเชื่อพ่อได้ยังล่ะคราวนี้พระเอกมาเซฟพ่อกับเซียวเว่ยแล้วคือหลังจับได้ว่าคนชุดดำที่แกล้งทำเป็นปีศาจหมวกที่แท้ก็คือหัวหน้าชุยจากกรมวังคนของฉีมูเนี่ยบอกว่าจะต้องจับตายพระเอกเพื่อไม่ให้สาวมาถึงตัวคนของฉีมูนี่ก็ขนกันมาทั้งกองทัพตีกันจนไฟไหม้เรือพระเอกนี่คือสู้คนเดียวเพื่อปกป้องพ่อกับคนเป็น10แบบเก่งมากจนพระเอกเนี่ยเก็บหัวหน้าชุยได้แต่ก็โดนดาบเสียบทะลุอกจนสลบเหมือนกันขนาดเซียวเว่ยเนี่ยยังหลุดเรียกพระเอกว่าต้าเกอหรือว่าพี่ใหญ่เลยนะนางเอกเห็นเรือไฟไหม้แล้วก็ได้ยินว่าพระเอกอยู่บนนั้นก็รีบโยนเชือกขึ้นไปให้เซียวเว่ยเรียกชาวบ้านมาช่วยกันดึงเรือเข้าฝั่งแล้วก็รีบขึ้นไปดูอาการพระเอกนางเอกนะควานเข้าไปในเสื้อพระเอกแล้วก็หยิบเอาพลุขึ้นมาจุดเพื่อเรียกพวกเฉินเหลียนพอเห็นเลือดพระเอกไหลออกมาเป็นสีดำก็รีบช่วยรีดเอาเลือดพิษออกแล้วก็เอาน้ำผึ้งทาปากแผลไม่ให้เสียเลือดมากเกินไปนางเอกฉันคือฉลาดมากสติดีเวอร์ขนาดพ่อพระเอกยังอึ้งเฉินเหลียนกับพวกค่ะมาพาตัวพระเอกขึ้นฝั่งไปรักษานางเอกบอกเฉินเหลียนว่าจะทำเหมือนว่านางไม่ได้อยู่ที่นี่ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นขออย่างเดียวว่าพรุ่งนี้ไม่ว่าพระเอกจะเป็นหรือตายให้เฉินเหลียนมารายงานข่าวด้วยนางเอกจะรออยู่ที่โรงน้ำชานางเอกกลับมาบ้านก็พยายามทำตัวเหมือนไม่เป็นไรไม่ให้สาวๆที่บ้านเป็นห่วงแต่ตัวเองก็ใจไม่ดีเหมือนกันอินจางไม่รู้เรื่องรู้ราวเข้ามาหานางเอกบอกว่าอยากจะเชิญพระเอกมากินเลี้ยงขอบคุณที่พระเอกช่วยเหลือตอนอยู่ที่จวนใต้เท้าเซียวบอกให้นางเอกนะช่วยถามเฉินเหลียนหน่อยว่าจะเชิญพระเอกมาได้ไหมน้องเอ๋ยช่วยดูอารมณ์พี่สาวด้วยค่ะนางเอกที่กำลังเสียใจนะเห็นภาพพระเอกจมกองเลือดก็เลยตวาดอินจางไปว่าเขาไม่ว่างหรอกนางเอกรู้ก็แล้วกันอินจางโดนดุก็งอนวิ่งหนีกลับห้องไปเลยคือเอาจริงๆนะเป็นนักดนตรีเนี่ยต้องเข้าใจอารมณ์เพลงน้องจะไม่ดูอารมณ์คนอื่นหน่อยหรือคะว่าพี่เขาเครียดขนาดไหนขัดใจบทอินจางจริงๆนางเอกนะออกไปทำงานที่โรงน้ำชาซึ่งตอนนี้ก็ขาดน้ำแข็งเพราะว่าถูกชื้อผานสั่งร้านน้ำแข็งเอาไว้ว่าห้ามขายให้นางเอกไงอินจางก็บอกว่าไม่สบายไม่มาดิดผีผาที่ร้านจนวันเนี้ยลูกค้ากลับกันไปหมดนางเอกก็เลยให้ซานเหนียงกับเจ้าตี้กลับบ้านไปก่อนเผื่อว่าทั้งคู่จะไปหาซื้อน้ำแข็งได้แล้วยังฝากไปดูด้วยว่าอินจางเนี่ยกินอะไรบ้างหรือยัง
ส่วนนางเอกก็รอเฉินเหลียนอยู่ที่โรงน้ำชาก็คือรอข่าวพระเอกแหละ ระหว่างทางซานเหนียงนั่งเรือมาเจอพี่ตู้ถูกกลุ่มลูกศิษย์ตัวน้อยแกล้งจนซานเหนียงก็โดนลูกหลงจนหัวแตกเลือดไหลเลยอะอย่างฮาซานเหนียงนะขึ้นมาคุยกับพี่ตู้ว่าทำไมไม่รู้จักดุเด็กๆพี่ตู้พูดไปพูดมาก็หง่อจนซานเหนียงเนี่ยของขึ้นบอกว่าวันนี้ต้องจัดการพวกเด็กเหลือขอให้ได้แล้วก็ตามไปเอาเรื่องเด็กถึงที่โรงเรียนก็คือต้องให้อาจารย์แม่ลงมือเองพวกเด็กๆก็บอกว่าขอโทษที่พลั้งมือไปยิงโดนซานเหนียงแต่แม่ไม่ยอมง่ายๆจ้ะแล้วบอกว่าที่แกล้งอาจารย์ตู้ละคืออะไรไม่รู้จักเคารพอาจารย์บ้างแล้วก็คือพวกเด็กๆเนี่ยพวกลูกท่านหลานเธอทั้งนั้นไงก็ดูถูกที่อาจารย์ตู้เนี่ยสายตาไม่ดีซานเหนียงก็เลยจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบสั่งสอนไปว่ารู้ไหมว่าลูกชาวบ้านคนอื่นลูกนางกว่าจะได้เรียนต้องเก็บเงินเป็นครึ่งปีเลยนะกว่าจะเชิญอาจารย์สักคนมาสอนได้พวกเจ้าพ่อแม่เป็นขุนนางแล้วตัวเองเป็นใครสอบขุนนางหรือก็ยังไม่ทันผ่านเอาอะไรมาคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นซานเหนียงเองบรรพบุรุษก็เป็นขุนนางแต่ทุกวันนี้นางก็ยังขายหมูขายชาอยู่อาจารย์พวกเจ้าโดนแกล้งก็อุตส่าห์อดทนไม่ว่าเพราะว่าอาจารย์มีน้ำใจกว้างขวางซานเหนียงยังหันไปบอกพวกอาจารย์ว่าข้าไม่ใช่คนมีความรู้แต่พวกเราสอนลูกนอกจากความรู้ก็สอนความเป็นมนุษย์ให้ด้วยในใจพวกท่านคงรู้ดีว่าข้าพูดถูกไหมนี่เป็นไงล่ะคะแม่ก็คือแม่ต้องให้แม่มาสอนอึ้งกันไปทั้งสำนักไปเลยจ้าพี่ตู้ยังถึงกับคำนับให้แล้วก็วิ่งตามเอาตะกร้าไปคืนซานเหนียงนะก็ซื้อตับหมูมาให้แล้วก็บอกว่าให้พี่ตู้เนี่ยกินทุกวันแก้อาการมองไม่เห็นเพื่อช่วยบำรุงสายตาคู่นี้เขาจะเปลี่ยนจากตีกันมาเป็นจีบกันแล้วนะผ่านไป1 วันเต็มพ่อพระเอกก็ส่งหมอที่ดีที่สุดมาช่วยรักษาจนพระเอกฟื้นขึ้นมาแล้วเฉินเหลียนที่กระวนกระวายรออยู่ก็ดีใจมากเพราะว่าตัวเองรอไปบอกข่าวให้นางเอกฟังอยู่ไงพระเอกนะถามถึงฉี่มู่ที่ตัวเองให้เฉินเหลียนไปส่งข่าวว่าฉี่มู่พูดว่ายังไงบ้างคำถามแรกก็คือฉี่มู่ถามว่าหัวหน้าชุยตายยังคำถามที่2ก็คือใต้เท้าเซียวล่ะส่วนพระเอกค่ะประโยคที่36โน่นสงสารพระเอกฉันนะเพิ่งจะรู้ตัวไงว่าตัวเองโดนฉี่มู่หลอกใช้อินจางที่อยู่บ้านก็ปัดชามข้าวที่ซานเหนียงเอามาให้ทิ้งนะซานเหนียงก็เลยสั่งสอนว่าอย่าลำพองใจเพราะมีคนชมเขาหน่อยแล้วข้าก็ไม่เกี่ยวด้วยเรื่องที่เจ้ากับนางเอกทะเลาะกันที่อินจางสร้างชื่อเสียงได้มันก็ดีแต่จะมาทำหญิงใส่คนที่บ้านคือไรเดี๋ยวก็ชักสีหน้าเดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็วิ่งหนีวันนี้ยังมาปัดชามข้าวทิ้งหรือว่าศักดิ์ศรีที่ได้มาทำให้คิดว่าตัวเองเป็นองค์หญิงไปแล้วเมื่อก่อนเนี่ยอินจางนั้นลำบากเศร้าแทบตายก็มีแต่นางเอกที่คอยเป็นห่วงเนี่ยไรนางเอกพูดจาไม่เข้าหูแค่ไม่กี่คำก็ไม่ยอมไปดิดผีผาเจ้าเนี่ยไม่สบายมีแรงปัดชามตกนางเอกโน่นเดินยังแทบไม่ไหวแต่ยังไปทำงานที่ร้านชาที่เรา3คนช่วยกันเปิดโอ้ยคือด่าชุดใหญ่ไฟกระพริบมากคือด่าจนอินจางเนี่ยคิดได้แล้วนะว่าคือนางผิดอินจางก็เลยฟังปุ๊บก็รีบไปหานางเอกที่ร้านชามาเห็นนางเอกกำลังกอดกับพระเอกเข้าพอดีจังหวะนรกไปอีกไหมล่ะพระเอกเนี่ยนะพยายามจะลุกจากเตียงคือเพื่อมาให้นางเอกได้เห็นกับตาว่าตัวเองสบายดีไม่ให้นางเอกเนี่ยต้องกังวลอินจางก็เลยเพิ่งจะตาสว่างเพิ่งจะยอมคิดได้ว่าจริงๆคู่เนี้ยเขามีซัมติงกันมาตั้งนานแล้วโอ้ยสักทีกว่าจะรู้อินจางนะเดินเหม่อออกมาเจอซานเหนียงที่วิ่งมาตามหาแล้วก็บอกว่าที่อินจางวิ่งออกมาเพราะกลัวว่าจะทำแผ่นเพลงที่พระเอกให้หายไปจะให้นางเอกเนี่ยไปช่วยขอโทษดีไหมซานเหนียงก็เลยบอกว่าดีสิ2 คนนี้จะมั่นกันอยู่แล้วอินจังก็เลยช็อกว่าตัวเองเนี่ยไม่รู้เรื่องอยู่คนเดียวโดนหลอกอยู่คนเดียวมาตลอดแล้วก็เลยร้องไห้วิ่งขึ้นเรือแล้วไปหาคุณชายเซินค่ะน้องไม่มีใครหลอกเลยจ้ะนอกจากหลอกตัวเองเนี่ยบทอินจังก็คือขัดใจอยากจะมุดจอไปกระชากจิกหัวนางจริงๆเลยอินจางนะตัดสินใจมาอยู่กับคุณชายเซินตามคำพูดสวยหรูที่คุณชายเซินเนี่ยให้ไว้แล้วก็ส่งคนเนี่ยมาเอาผีผาไปจากบ้านของ3 สาวด้วยจดหมายเพียงประโยคเดียวซานเหนียงเนี่ยคิดว่าเป็นเพราะตัวเองเนี่ยพูดเรื่องนางเอกจะมั่นเพราะว่าอินจางเนี่ยไม่รู้เรื่องมาก่อนแล้วซานเหนียงก็คือดูออกว่าอินจางเนี่ยมีใจให้พระเอกส่วนนางเอกนะพาพระเอกมาทำแผลบอกว่านางเคยเรียนจากหมอทหารเพราะพ่อเคยเป็นหัวหน้าหน่วยลาดตระเวนของกองทัพรักษาชายแดนมาก่อนแล้วเมื่อก่อนนางกับแม่ก็เคยช่วยเหลือดูแลทหารรักษาบาดแผลบ้างอะไรบ้างพระเอกบอกว่าถ้าไม่ได้นางเอกเนี่ยช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นพระเอกคงตายไปแล้วพระเอกค่ะก็ช่วยจูบซับน้ำตาบอกว่าอย่าร้องไห้อีกเลยนะร้องจนตาบวมก็ไม่สวยแล้วโอ้ยอ่อนโยนมากค่ะละมุนสุดๆพระเอกนะบอกว่าข้ารับปากเจ้าจะไม่ให้เจ้าต้องกังวลขนาดนี้แล้วพระเอกค่ะได้เตรียมรายชื่อภัตตาคารที่อยากจะขายไว้แล้วให้นางเอกไปช้อปปิ้งเลือกดูได้ส่วนเรื่องแต่งงานพระเอกก็จะไม่รอกงอีกแล้วอยากจะแต่งกับนางเอกให้เร็วที่สุดจนนางเอกนะตื้นตันใจต้องเป็นฝ่ายเข้าไปจูบบ้างใจเย็นก่อนนะคะยังบาดเจ็บอยู่เลยค่ะแล้วนางเอกเนี่ยก็ช่วยดูแลใส่ยาแล้วก็พยุงพระเอกพักผ่อน
ส่วนพ่อพระเอกเนี่ยนะก็คุยกับคนสนิทว่าเป็นเพราะตัวเองเนี่ยอยากจะเปิดเผยโฉมหน้าของฉีมู่ไวๆจนกลายเป็นบีบให้พระเอกเนี่ยต้องปกป้องจนบาดเจ็บเฮ้ยเหมือนแม่ไม่มีผิดส่วนนางเอกเนี่ยนะพ่อเนี่ยไม่ได้ชอบหรอกชาติตระกูลอะไรก็ไม่ดีแต่ว่ามีดีที่ความเด็ดเดี่ยวช่วยชีวิตพระเอกไว้ขนาดนี้ก็ได้แต่ปล่อยเลยตามเลยแล้วก็บ่นว่าไม่มีใครนะได้ดั่งใจสักคนเสี่ยวเว่ยก็ไม่มีหน้าที่การงานดีเดย์อะไรยังจะอยากจะแต่งองค์หญิงที่ว่างงานด้วยกันไปอีกอยากจะกินแกลบไปช่วยชีวิตหรือไงพอดีเสี่ยวเว่ยก็คือแอบฟังอยู่ค่ะก็รีบเข้ามารายงานนะเรื่องงานที่ได้รับสั่งให้ไปทำพอตั้งใจหรือเปล่าคะเนี่ยนางเอกกลับบ้านมาเจอซานเหนียงกับเจาตี้ที่รออยู่พร้อมจดหมายฉบับเดียวของอินจางที่เทพี่น้องไปเรียบร้อยไปอยู่กับคุณชัยเซินโดยไม่บอกลาสักคำนางเอกก็เลยได้แต่บอกว่าปล่อยไปก็แล้วกันในเมื่ออินจางเลือกเส้นทางนี้เองซานเหนียงบอกว่าอินจางนะก็มีชื่อเสียงแล้วตระกูลคุณชัยเซินก็ไม่ธรรมดาหวังว่าอินจางคงมีความสุขได้รับการดูแลอย่างดีนางเอกนะเล่าให้ซานเหนียงฟังว่าเมื่อคืนน่ะพระเอกบาดเจ็บสาหัสพออินจางเข้ามาพูดว่าอยากเชิญพระเอกมานางเอกก็เลยพูดจารุนแรงเฮ้ยในเมื่ออินจังนะจะไม่มาดีดผีผาน้ำแข็งก็ไม่มีโรงน้ำชาก็คงต้องปิดไปสักพักซาเหนียงก็เลยบอกว่าถ้างั้นเปิดแค่ช่วงเช้าไหมซึ่งมันก็ไม่ร้อนมากไงนางเอกก็เลยชวนอินจังกับเจาตี้ขายโรงน้ำชาแล้วเปลี่ยนไปทำร้านอาหารจะดีกว่านางเอกนะแก้ปัญหาด้วยการเอาพัดลมมือมาใช้แล้วก็ลดราคาขนมกับน้ำ 50% แล้วก็เอาน้ำเนี่ยไปแช่ในบ่อจนเย็นเจี๊ยบก็ยังพอจะมีลูกค้าประจำมากินอยู่บ้างพระเอกนางเอกค่ะมาล่องเรือเด็ดกันอีกแล้วถึงจะเจ็บนะถึงจะยังไม่หายดีพระเอกก็ยังปากแจ๋วแซวนางเอกที่อุตส่าห์เป็นห่วงว่าช่างอ่อนโยนอย่างหาได้ยากทำเอานางเอกค่ะแทบจะยัดขนมเข้าปากพระเอกนะบอกว่าตอนนี้คือในราชสำนักเนี่ยนองเลือดไปหมดเพราะว่าคดีปีศาจหมวกเกี่ยวข้องกับคนสนิทฮ่องเต้ทั้งสองฝ่ายฉีมูนี่ก็เล่นบทเหยื่อแกล้งทำเป็นว่าโดนปีศาจหมวกเล่นงานทั้งที่ตัวเองคือคนบงการคนนี้เนี่ยพระเอกเคยเคารพที่สุดแท้ๆส่วนเรื่องปัญหานางเอกนะเรื่องขาดแคลนน้ำแข็งพระเอกเนี่ยช่วยจัดการซื้อจากลูกน้องในหน่วยที่มีหน้าที่ดูแลน้ำแข็งด้วยมาให้คู่นี้เนี่ยนะเล่นดีมากค่ะทุกคนธรรมชาติมากเรียวสุดๆดูแล้วแบบอิจฉามากเหมือนเขาไปเดทกันจริงๆพระเอกเข้าวังนะก็สวนกับฉีมูระหว่างทางซึ่งฉีมูเนี่ยคือพยายามจะเข้ามาคุยกับพระเอกว่าเป็นห่วงงนงี้แต่พระเอกเมินใส่สมน้ำหน้าเสียพระเอกไปแล้วจ้ะนางเอกกับซานเหนียงเนี่ยไปดูร้านอาหารจนได้ร้านที่ถูกใจหลังจากตกลงราคากันเสร็จสับพอเจ้าของร้านรู้ว่าพวกผู้หญิงจะบริหารกันเองก็ปฏิเสธทันทีบอกว่าธุรกิจร้านอาหารเนี่ยไม่มีผู้หญิงเป็นเจ้าของหรอกอีกอย่างร้านอาหารเนี่ยนะมาตรฐานใหญ่โตที่เป็นภัตตาคารก็คือร้านที่สามารถรับเหล้าจากราชสำนักมาหมักเองได้ไม่ใช่โรงชาโรงเตรียมทั่วไปแล้วการหมักเหล้าเนี่ยก็คือต้องใช้แค่ผู้ชายเท่านั้นถ้าผู้หญิงหมักจะทำให้เราเปรี้ยวโอ้ยดูสิแต่ละคำช่างกีดกันผู้หญิงเหลือเกินความเชื่อบ้าบออะไรคะเนี่ยเจ้าของร้านบอกว่าถ้าไม่เชื่อฟังกฎนี้เนี่ยนะแล้วไปแหกกับหัวหน้าสมาคมการค้าต่อไปนะไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งจะผักจะเนื้อหรือพ่อครัวก็ไม่มีใครกล้ามาทำงานให้หรอกนางเอกกับซานเหนียงก็เลยได้แต่อกหักกลับมานางเอกบอกว่าวันหนึ่งจะต้องเปลี่ยนกฎคร่ำครึที่ดูถูกผู้หญิงแบบนี้ให้ได้ก่อนออกมานะทั้งคู่ได้ยินเสียงผีผาก็ยังคิดถึงอินจางหวังว่านางเนี่ยจะมีความสุขดีอินจางเนี่ยก็มีความสุขอยู่แหละทั้งที่อยู่โดยที่ไม่มีฐานะที่ชัดเจนนะแต่ว่าก็คือมีคนมาพัดให้จะพูดจางงอนง้อยังไงคุณชายก็มาง้อเอาสร้อยคอเอาเครื่องประดับล้ำค่ามาให้คือพออินจางนะเห็นปะการังที่เหมือนนางเอกใช้ก็คือนางก็รู้ทันว่าพระเอกให้มานางก็บอกว่าชอบแต่ปะการังแบบนี้เท่านั้นก็คืออิจฉาพี่สาวแหละคุณชายเสินก็คือเล่นใหญ่ค้นปะการังแบบเดียวกันมาให้นางหมดบ้านเลยจ้าแล้วยังบอกว่าถ้าชอบพระจันทร์ก็จะไปเด็ดมาให้แกเป็นหนุมานหรอหาเป็นดาวเป็นเดือนได้งี้อินจางโดนเขาหลอกกินตับแล้วจะทิ้งจะเทยังไม่รู้ตัวอีกฮองเต้เลื่อนขั้นให้พระเอกขึ้นเป็นผู้บัญชาการหน่วยเพราะคุณงามความดีที่ช่วยไต้เท้าเซียวไว้ได้กงก็ได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าผู้ตรวจการมณฑลพระเอกก็เลยขอบรรดาศักดิ์ให้กับแม่แท้ๆตัวเองในที่สุดพระเอกก็ได้ทำเรื่องที่ตัวเองต้องการทำมากที่สุดสำเร็จจนได้หลังจากประชุมเสร็จออกมาเจอหน้าพ่อก็ยังเหน็บพ่อด้วยนะวันได้ทุกอย่างไว้ในกำมือแล้วสินะสมกับที่วางแผนแต่พ่อก็บอกว่าแค่อยากได้ลูกชายมาช่วยหนุนฐานฝั่งตัวเองก็เท่านั้นพระเอกรีบบอกว่าไม่สนใจแล้วเดี๋ยวก็จะขอตำแหน่งเล็กๆย้ายไปอยู่นอกเมืองไปมีชีวิตที่เรียบง่ายสงบสุขกับเมียด้วยนะแต่พ่อบอกว่าพระเอกวางปณิธานทั้งหลายไม่ลงหรอก
แต่เดี๋ยวค่อยเอาไว้หาเวลาคุยกันก็ได้ไว้วันไหนถ้าย้ายสุสานแม่ก็อย่าลืมมาบอกพ่อด้วยนะพระเอกใส่ชุดขุนนางสีแดงมาไหว้หลุมศพแม่บอกว่าทำสำเร็จแล้วให้ท่านแม่ได้กลับเข้าสุสานสกุลกู้ได้รับการกราบไหว้ถึงพ่อทำให้ท่านไม่ได้แต่ว่าลูกทำให้ท่านแล้วพระเอกคือกตัญญูมากคืนนั้นพระเอกก็มาหานางเอกถึงบ้านนะแล้วคือเสื้อผ้าหน้าผมนางเอกชุดนอนนี่ก็สวยอีกแล้วสวยละมุนไปหมดพระเอกมาบอกว่าได้เลื่อนขั้นท่านแม่ก็ได้อวยยศแล้วด้วยไปไหว้หลุมศพแม่มาตอนแรกก็คิดไว้ว่าคงจะแบบว่าร้องไห้ให้สาแก่ใจเพราะว่าทำให้วิญญาณแม่บนสวรรค์สงบสุขได้แล้วแต่จนแล้วจนเล่าก็หัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกไม่รู้เหมือนกันว่าจะดีใจหรือว่าเสียใจดีนางเอกบอกว่าข้าเข้าใจดีตำแหน่งที่ท่านได้มามีค่าคู่ควรกับการทำงานหนักที่ท่านทุ่มเทมาตลอดถึงแม้ว่าวิธีการที่ได้มาอาจจะเป็นวิธีการที่พระเอกไม่ชอบมันไม่ได้หมายความว่าเวลาที่พระเอกเนี่ยอยู่ในหน่วยมหาดเล็กพิเศษนี้มันสูญเปล่าพระเอกไม่ชอบที่นางเอกร้องไห้นางเอกเองก็ไม่ชอบเห็นพระเอกยิ้มแบบขมขื่นเหมือนกันถ้าพระเอกเห็นนางเอกเป็นทุกข์ขนาดนี้ก็คงปวดใจเช่นกันใช่ไหมเราทั้งคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขนางเอกก็จะขอร่วมแบ่งปันไปด้วยรักกันแบบผู้ใหญ่เข้าอกเข้าใจกันคือดีมากโอ้ยฉันละซึ้งสุดๆแต่พอหลังจากนี้ค่ะตัวอย่างก็คือเดี๋ยวต้องมีปมทำให้แยกกันต้องเป็นปมใหญ่แน่พระเอกนะตอนนี้ก็คือขึ้นนั่งตำแหน่งผู้บัญชาการหน่วยมหาดเล็กพิเศษแล้วไงมาถึงค่ะก็มาสะสางพักพวกเก่าๆของกงทิ้งแล้วก็ให้โอวาทกับลูกน้องทั้งหลายอารมณ์พูดน้อยต่อยหนักชุดคลุมพระเอกใหม่นี่ก็คือมาอย่างเท่นะน่าเกรงขามมากพวกลูกน้องนี่ก็คือกลัวกันหัวหดไปหมดแล้วหลังให้โอวาทเสร็จนะพระเอกก็ได้หนังสือราชการจากกรมขุนนางที่ส่งมาให้พระเอกตรวจสอบซึ่งพระเอกเนี่ยเจอเอกสารที่พูดเกี่ยวกับพ่อของนางเอกสมัยที่พ่อนางเอกเนี่ยนะเป็นหัวหน้าหน่วยลาดตระเวนของกองทัพรักษาชายแดนที่ขัดขืนคำสั่งจนพ่อนางเอกเนี่ยโดนลงโทษพระเอกก็คือตามไปค้นจนเจอว่าไอปีที่เกิดเรื่องตอนนั้นเนี่ยนะมันมีการเจรจาสันติภาพก็เลยมีการสั่งให้ปิดประตูเมืองไม่ให้คนเข้าออกแต่ว่าพ่อนางเอกเนี่ยฝ่าฝืนคำสั่งบอกว่ามีชาวบ้านนอกอำเภอโดนปล้นก็เลยออกนอกเมืองไปสุดท้ายนะพ่อนางเอกเนี่ยโดนหน่วยมหาดเล็กริบทรัพย์จับกุมทำโทษแล้วยังเนรเทศเมียกับลูกสาว1 คนไปเป็นทาสที่แท้นางเอกเนี่ยนะเกลียดหน่วยตัวเองมากก็เพราะแบบนี้นี่เองโออย่างที่ลำบากลำบนไปตามหาราชครูตามรับสั่งฮ่องเต้ก็ต้องไปรับใช้คนอื่นเหมือนหมูเหมือนหมาแบบไม่มีเกียรติและศักดิ์ศรีใต้เท้าเคอที่เพิ่งโดนพ่อพระเอกเคลียร์หลุดจากตำแหน่งออกไปรับราชการนอกเมืองแวะมาเยี่ยมที่แท้ใต้เท้าเคอก็คืออาจารย์โอหยางพอมาเห็นโอหยางเนี่ยทำทุกอย่างให้ตัวเองรอดพ้นไปวันๆถึงแม้ขนาดไปเกาะขาหลานราชครูคนธรรมดาไปโทษคนอื่นไปประจบพ่อค้าใต้เท้าเคอเห็นปุ๊บก็เลยด่าไล่โอหยางที่ไร้ศักดิ์ศรีบอกว่าข้าไม่มีลูกศิษย์อย่างเจ้าแล้วก็เอาของที่โอหยางเคยให้นะคืนมาให้ทั้งหมดหีบหนึ่งในหีบนี้เนี่ยมันต้องมีภาพวาดงานเลี้ยงนั่นแน่ๆเลยทุกคนพี่ตู้มาช่วยนางเอกกับซานเหนียงดูสัญญาซื้อหอใหม่ที่จะเอาไปทำภัตตาคารเฉินเหลียนกับนางเอกเนี่ยเห็นพี่ตู้กับซานเหนียงเข้ากันได้ดีก็แอบหลบไปทำงานตรงอื่นแบบเงียบๆชอบกันแบบไม่รู้ตัวแล้วแหละคู่นี้พระเอกนะสะสางงานที่ยุ่งวุ่นวายเพราะว่าไม่กล้ามาเจอหน้านางเอกด้วยไงนางเอกก็เลยฝากเฉินเหลียนไปบอกพระเอกว่ากำลังจะเปิดภัตตาคารแล้วนะต้องยืมเงินพระเอกบางส่วนพี่ตู้เนี่ยก็แนะนำว่าสัญญาที่ทำมาเนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างเยอะงวดแรกจ่าย 50% ส่วนอีก 50% ต้องจ่ายหลังทำสัญญาภายใน5 วันซึ่งมันค่อนข้างกระชั้นไปหน่อยปกติเนี่ยนะเขาไม่ได้ทำกันแบบนี้ไงปกติคือเขาแบบว่าดึงเชงจ่ายกันหลายวันไม่ใช่ภายใน5 วันนางเอกบอกว่าก็เคยทักท้วงแล้วแต่ว่าเจ้าของร้านเก่าเนี่ยไม่ยอมก็คือเจ้าของร้านเก่าเนี่ยประมาณว่าอยากจะรีบขายเอาเงินไปแต่ว่านางเอกเนี่ยนะก็คิดว่าไม่เป็นไรยังไงก็มีพระเอกอยู่ไม่กลัวว่าจะโดนโกงมันก็น่ากลัวตรงนี้ละจ้ะพระเอกที่กำลังเครียดเรื่องพ่อนางเอกจนขอบตาดำแต่พอรู้ว่านางเอกเนี่ยต้องใช้เงินจากเฉินเหลียนก็บอกเฉินเหลียนเนี่ยให้เอาเงินไปให้ทันทีเลยนะเนี่ยใส่เปแล้วที่เหลือเนี่ยพระเอกก็คือจะไปหาเงินเพิ่มจะจัดการเองเฉินเหลียนเนี่ยก็อ้อมแอมพยายามจะบอกให้พระเอกเนี่ยแวะไปหานางเอกบ้างสิแต่พระเอกก็โดนเรียกเข้าเฝ้าฮองเต้เนี่ยให้พระเอกไปรับรองแล้วค่อยจับตาดูท่านอ๋องที่เป็นทูตฝ่ายเหนือแบบเนียนๆแหมขยันใช้พระเอกฉันจริงๆกงก็รีบบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้แนะนำพระเอกให้ฮ่องเต้นะแต่ว่าเป็นฮองเฮาต่างหากไม่รู้ใครกันแน่ที่เป็นคนบงการเรื่องนี้
ทางด้านนางเอกกับซานเหนียงก็ได้รับเงินส่วนหนึ่งที่เฉินเหลียนเนี่ยเอามาให้แต่ว่าเงินมันยังไม่พอไงซานเหนียงนี่ก็คือแอบห่วงอยู่แต่นางเอกเชื่อมั่นว่าพระเอกต้องจัดการได้แน่เพราะถ้าไม่ใช่พระเอกที่สนับสนุนนางเอกก็ไม่กล้าจะคิดกันใหญ่ในเรื่องซื้อภัตตาคารเหมือนกันพี่ตู้ให้ซานเหนียงเนี่ยนะช่วยไปเป็นธุระไปเลือกผ้าเลือกชุดใหม่ให้หน่อยเพราะว่าพี่ตู้เนี่ยไม่มีพี่สาวน้องสาวแล้วก็ไม่มีภรรยาไม่มีคนใช้ที่เป็นผู้หญิงด้วยซ้ำไม่มีใครช่วยดูแลแหมมาจีบหรือเปล่าคะแล้วพอซานเหนียงเนี่ยช่วยจัดการให้อย่างเรียบร้อยก็ชมว่าซานเหนียงเนี่ยจัดการงานบ้านเก่งจริงๆอ่ะมุกหยอดพี่ตู้ก็มาพี่ตู้เนี่ยพูดไปพูดมาก็บอกว่าตัวเองอ่ะเคยมั่นหมายแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยตายไปก่อนมีดวงกินเมียส่วนซานเหนียงเนี่ยก็เคยหย่ามาเหมือนกันเพราะงั้นเราสองคนเนี่ยเหมาะสมกันแบบสุดๆทำเอาซานเหนียงเนี่ยหุบยิ้มแทบไม่ทันพี่ตู้เนี่ยพยายามจะแสดงความจริงใจเต็มที่แต่ก็ยังโดนซานเหนียงเมินอยู่นะแม่ของเจ้าตี้มาตามหาลูกสาวกะจะมาจับตัวเอาเจ้าตี้เนี่ยกลับไปขายแต่งงานพอดีมาเจอกับเฉินเหลียนที่มาหาเจ้าตี้เข้าแม่เนี่ยกำลังจิกหัวตบตีลูกสาวอยู่เจ้าตี้ก็ไม่ยอมคนอยู่เหมือนกันเฉินเหลียนเนี่ยไม่ทันจะเข้าใจเรื่องราวก็เลยพยายามจะเข้าไปห้ามไม่ให้เจ้าตี้ทะเลาะกับแม่แต่ก็กลายเป็นเข้าใจผิดกันจนเจ้าตี้เนี่ยไล่เฉินเหลียนไปทำเอาเฉินเหลียนน้อยใจกลับไปเลยนางเอกออกมาดูสถานการณ์แป๊บเดียวก็เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดนางเอกก็เลยแกล้งทำตัวเป็นเจ้าหนี้แสดงว่าเจ้าตี้เนี่ยทำของในเรือนตัวเองเสียหายไหนๆแม่มาแล้วก็ให้แม่ชดใช้กันแล้วกันแม่กลัวใหญ่ก็เลยลนลานรีบเขียนสัญญาทาสขายลูกสาวให้นางเอกทันทีการละครเหลือเกินเฉินเหลียนที่โดนเจ้าตี้ไล่แถมยังทำตุ๊กตาที่ให้แตกกลับมานั่งเศร้าร้องไห้อยู่ที่หน่วยพอพระเอกมาเห็นก็ไม่ยอมบอกว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วก็คือขอไปสืบคดีต่างเมืองจะออกไปตอนนี้เลยพระเอกเห็นน้องเสียใจก็เลยสั่งให้ไปทันทีโถสงสารน้องอ่ะนางเอกที่ไม่เจอพระเอกหลายวันก็ได้แต่มาคอยมองหาดอกไม้ที่ริมกำแพงเผื่อว่าพระเอกจะเอามาวางไว้ให้พระเอกก็รู้นะแต่ว่ายังไม่กล้าสู้หน้านางเอกไงก็เลยแอบเข้าไปตอนกลางคืนตอนที่นางเอกเนี่ยนอนหลับไปแล้วไปดูหน้าผู้หญิงแล้วก็เอาตั๋วเงินเนี่ยไปวางไว้ให้ในห้องคือพระเอกเนี่ยนะขายบ้านสองหลังไปแลกเป็นเงินมาให้นางเอกแต่ว่าคืนนั้นนะลมแรงฝนตกตั๋วเงินเจ้ากรรมก็เลยปลิวหล่นอยู่ในห้องเจ้าตีเนี่ยเข้ามาทำความสะอาดตอนเช้าก็เอาเอกสารกับตั๋วเงินรวมไว้ด้วยกันเพราะว่ามันเป็นกระดาษงี้นางเอกก็เลยไม่รู้ว่าพระเอกเอาเงินเข้ามาวางไว้ให้แล้วจุดเริ่มต้นความตับพังมันก็เริ่มตรงนี้แหละค่ะนางเอกเนี่ยเขียนสัญญาซื้อขายภัตตาคารเรียบร้อยบอกว่าจะเอาเงินงวดแรกมาให้เท่าแก่ในวันพรุ่งแต่พระเอกเนี่ยยังไม่ได้เจอพระเอกเลยพอไปหาที่หน่วยถึงได้รู้ว่าทั้งพระเอกทั้งเฉินเหลียนเนี่ยออกไปทำงานต่างเมืองแล้วนางเอกเนี่ยยังเชื่อใจพระเอกอยู่แต่เพราะว่าเงินไม่พอก็เลยเอาโฉนดร้านชาแล้วก็ภาพเขียนที่มีเนี่ยไปจำนองเพื่อเอาเงินก้อนเนี่ยมาจ่ายงวดแรกไปก่อนเท่าแก่ร้านจำนำนะไม่กล้ารับโฉนดนางเอกเพราะว่าโดนฉือผานหัวหน้ากลุ่มการค้าเนี่ยสั่งแบนเอาไว้นางเอกเลยบอกว่าจะมาไถ่คืนภายใน7วันทั้งที่ปกติเนี่ยจำนำได้เดือนหนึ่งไงไม่งั้นนางเอกก็จะยอมให้เท่าแก่เนี่ยยึดเงินไปเลยโอ้ยผูกมัดตัวเองเพิ่มเข้าไปอีกท่านอ๋องทูตฝ่ายเหนือเนี่ยไปล่าสัตว์จนตกหน้าผาพระเอกนะช่วยชีวิตท่านอ๋องเอาไว้ได้แต่ตัวเองบาดเจ็บหนักสลบไป2วันทำให้พระเอกเนี่ยได้รับความไว้วางใจจากทูตฝ่ายเหนือแล้วก็ได้หน้ากับฮ่องเต้ไปอีกพอพระเอกฟื้นขึ้นมาจะรีบกลับเมืองหลวงมาหานางเอกเพราะว่าได้ข่าวนางเอกเนี่ยกำลังลำบากแต่ว่าพ่อพระเอกมาจากไหนไม่รู้ไม่ยอมให้พระเอกลุกแบบว่าเป็นห่วงพระเอกจริงๆนะพระเอกก็บอกพ่อว่าซาบซึ้งน้ำใจแต่ตำแหน่งผู้บัญชาการหน่วยเนี่ยมันไม่ได้สำคัญกับพระเอกหรอกพ่อเนี่ยดีใจที่พระเอกคุยด้วยบอกว่ารู้ดีว่าลูกเนี่ยอยากจะแต่งงานกับนางเอกแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตเรียบง่ายบอกว่าถ้าพระเอกยอมรับเป็นพ่อก็จะยอมไปหาฮ่องเต้ถึงแม้จะถูกถอดยศเพราะหลอกลวงเบื้องสูงก็ไม่เสียดายแล้วจะแต่งกันเมื่อไหร่ล่ะชีวิตคนเนี่ยนะกว่าจะได้เจอคนรู้ใจมันไม่ใช่เรื่องง่ายอย่าทำผิดอย่างข้าเด็ดขาดจริงๆพ่อก็สอนดีอยู่นะพอพ่อออกไปพระเอกก็รีบไปขอท่านอ๋องบอกว่าจะขอแอบกลับเข้าเมืองไปช่วยคนรักท่านอ๋องเนี่ยก็เข้าใจนะให้พระเอกไปแถมยังช่วยหาข้ออ้างไว้ให้อีกต่างหาก
โอหยางดื่มเหล้าจนเมาคิดว่าชาตินี้คงไม่ได้กลับเมืองหลวงแล้วจนเด็กรับใช้ที่ติดสอยห้อยตามบอกว่าให้เอาของไปให้ฉีมู่ที่มารักษาตัวอยู่แถวนี้เผื่อว่าจะได้หาทางกลับเมืองหลวงได้ว่าแล้วก็ไปรื้อหีบที่ใต้เท้าคือให้มาจนไปเจอภาพวาดงานเลี้ยงโอหยางนึกได้ว่านางเอกเนี่ยเคยพูดถึงภาพนี้ก็เลยเอาภาพมานั่งดูจนเห็นว่าที่แท้ภาพนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับฮองเฮาซึ่งอยู่ในรูปนี้ในฐานะนางคณิกาก่อนที่จะได้เป็นฮองเฮาเอาแล้วไงส่วนนางเอกกับซานเนียงและก็เจ้าตี้มาลงนามทำสัญญาซื้อขายภัตตาคารโดยรวมเงินที่พอมีจากโรงน้ำชาแล้วก็จากที่จำนำมีพี่ตู้มาเป็นพยานเจ้าตี้ได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าของด้วยแบบหุ้นเล็กๆส่วนอินจางก็ยังมีชื่อเพราะว่าเงินที่โรงน้ำชาก็มีส่วนของนางด้วยไงนางเอกเนี่ยใจกว้างมากๆแต่ฉันละกลัวจริงๆว่าดีลเนี้ยมันต้องล่มแน่ๆ สามสาวนะวางเงินมัดจำทำสัญญาก้อนแรกไปแล้วไงอีก7 วันก็คือต้องจ่ายอีกครึ่งหนึ่งก็จะได้เป็นเจ้าของภัตตาคารอย่างสมบูรณ์แบบส่วนพระเอกนะรีบร้อนกลับเข้าเมืองมาหานางเอกแต่ก็เจอเซียวเว่ยน้องชายตัวดีซะก่อนเซียวเว่ยเนี่ยมาเพื่อบอกว่ารู้เรื่องเก่าของพ่อนางเอกทั้งหมดแถมยังบอกว่าคนที่เอาหนังสือรายงานมาวางไว้ให้พระเอกเห็นก็คือพ่อแท้ๆก็คือมีเหรือที่พ่อเนี่ยจะยอมให้พระเอกไปแต่งกับแม่ค้าพระเอกที่บาดเจ็บแทบตายละรีบมาหานางเอกแต่กลับสลบอยู่บนหลังม้าไงก่อนจะถึงหน้าประตูบ้านนางเอกพอดีปะโถเอ้ยถ้าไม่เสียเวลาไปคุยกับไอ้น้องบ้าก็น่าจะเจอกันก่อนแล้วเนี่ยม้าก็เลยพาพระเอกเดินกุ๊บกั๊บกลับไปถึงที่หน่วยพวกลูกน้องไม่รู้จะทำยังไงก็เลยได้แต่ปิดข่าวระหว่างที่หมอรักษาพระเอกที่สลบหมดสติอยู่อินจางที่อยู่กับคุณชายเสินเนี่ยนะได้รับการดูแลเอาใจอย่างดีทุกคนในจวนเรียกนางว่านายหญิงแค่สายผีผาบาดนิ้วกระจิตเดียวก็ทำเป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าคุณชายเสินกลับไม่เคยพูดถึงเรื่องการแต่งงานอย่างจริงจังพออินจางทวงถามก็บอกว่าถ้าอินจางยังไม่เป็นไทยก็จะแต่งมาเป็นได้แค่อนุคุณชายเสินอยากจะยกย่องนางเป็นภรรยาเอกบอกว่าให้อินจางนะตามตัวเองไปออกงานเลี้ยงไปเล่นผีผาให้ขุนนางคนสำคัญออกปากชมหน่อยพอมีชื่อเสียงเมื่อไหร่ก็จะมีคนออกปากช่วยให้นางเป็นไทยได้แล้วเอาแล้วไงลายมันออกแล้วจ้ะอีคุณชายเซินโอหยางเนี่ยเอาภาพวาดงานเลี้ยงมาให้ฉี่มู่บอกว่าตัวเองเนี่ยสิ้นไร้ไม้ตอกขอถวายชีวิตตัวเองกับภาพนี้ให้ตัวเองเนี่ยนะเคยผิดใจกับตระกูลเกาจะขอพักดีกับฉี่มู่ตลอดไปขอแค่ช่วยล้างมลทินจากตำแหน่งนี้ให้กลับเข้าเมืองหลวงได้ก็พอฉี่มู่ก็เลยสั่งให้โอหยางอ่ะไปกินดินในกระถางให้ดูซิอีโอหยางนี่ก็คลานไปกินจริงๆจ้ะตกต่ำขนาดนี้โคตรทำตัวเองแท้ๆออกมานะยังเดินตาลอยมาเห่าฮ่งๆให้เด็กรับใช้ฟังอีกแกมันจิตวิปริตเพี้ยนไปแล้วโอหยางเอ้ยส่วนฉีมู่ก็พูดว่าถ้าโอหยางช่วยล้มฮองเฮาได้จริงๆแล้วก็วันข้างหน้าจะมีเนื้อดีๆให้กินแน่นอนเลวจริงๆนางเอกหาเงินไม่ได้แล้วก็ติดต่อพระเอกไม่ได้เหมือนกันนางเอกก็เลยมาขอไอ้เจ้าของร้านเนี่ยผัดผ่อนไปอีก7 วันโดยจะให้ดอกเบี้ยเพิ่มแต่เจ้าของมันไม่ยอมบอกว่าถ้าไม่ได้เงินก็ล้มดีลส่วนเงินมาจำก็จะจ่ายคืนแต่ว่าจ่ายเมื่อไหร่ก็ไม่บอกเพราะว่าสัญญาเนี่ยบอกว่าแค่คืนแต่ไม่ได้บอกว่าต้องคืนเมื่อไหร่อ้าวนี่มันก็ชั่วอีกคนนึงพอพี่ตู้รู้เรื่องก็บอกว่าตัวเองเนี่ยดูพลาดไปจริงๆแล้วบอกว่าจะเอาเงินส่วนตัวมาให้นางเอกไม่งั้นนะนางเอกก็คือต้องเสียไปทั้งหมดทั้งภัตตาคารทั้งโรงน้ำชาที่เอาไปจำนำเอาไว้ไงนางเอกก็เลยตัดสินใจไปหาฉือผานไปขอร้องให้ฉือผานเนี่ยช่วยผ่อนผันเรื่องตั๋วเงินจำนำแล้วก็จะขอยืมเพิ่มอีกหน่อยฉือผานที่สะสมความแค้นไว้เต็มท้องก็เลยตีปีกดีใจใหญ่ที่สุดท้ายนางเอกต้องมาขอพึ่งตัวเองฉือผานยังด่าพระเอกยับว่าทิ้งนางเอกแล้วละสิถึงได้มาขอร้องค่ายังมัวแต่หลงคิดว่าพระเอกจะกลับมาหาอยู่ได้แล้วฉือผานก็ให้นางเอกคุกเข่าก้มหัวให้3 ครั้งถึงจะยอมให้ยืมเงินซึ่งนางเอกนะก็กัดฟันทนยอมก้มหัวให้จริงๆแต่ฉือผ่านยังไม่ยอมง่ายๆบอกให้นางเอกร้องเพลงภรรยาคิดถึงสามีนางเอกก็เลยบอกว่าร้องเพลงไม่เป็นขอใช้การเต้นรำแทนสงสารนางเอกมากต้องทนกล้ำกลืนฝืนทนเต้นรำให้ฉือผ่านที่นั่งดูไปน้ำตาไหลไปนางเอกนะร่ายรำเป็นเรื่องภรรยาคิดถึงสามีที่ออกไปรบร่ายรำดีจนลูกน้องแต่ละคนร้องไห้ตามแล้วแม่แต่ฉือผ่านยังไม่ยอมหยุดบอกว่าถ้าจะให้ยืมเงินก็เอา
ปิ่นปักผมปะการังไฟที่พระเอกให้มาแลกแล้วยังบอกว่าไหนๆก็โดนทิ้งแล้วมาคบกับข้ามาเป็นแฟนข้าจะดีกว่านางเอกค่ะถึงขีดจำกัดตรงนี้แล้วก็เลยตบชื่อผ่านไปแล้วก็บอกว่าวันหนึ่งจะมาทวงคืนความอัปยศนี้นางเอกนะออกมาจากบ้านฉือผานก็เอาปิ่นปะการังที่ฉือผานจับไปล้างน้ำเพื่อล้างซวยแต่แป๊บเดียวค่ะนางเอกก็นั่งร้องไห้ด้วยความแค้นสงสารนางเอกมากๆแต่นางก็คือทำอะไรเกินตัวไปจริงๆนะร้องแค่ไม่นานนางเอกก็ปาดน้ำตากลับไปหาเฒ่าแก่เจ้าของหอบอกว่าจะเอาเงินมาให้แต่ว่าฉวยโอกาสนี้ค่ะเอาปิ่นจี้คอเจ้าของให้คืนเงินมาจำมาไม่งั้นนะก็ตายไปด้วยกันทั้งคู่นี่แหละใจเด็ดมากแม่แล้วนางก็ยังเอายาปลอมให้กินบอกว่าห้ามมาก่อกวนไม่งั้นจะไม่ให้ยาถอนพิษคุยกับโจรมันก็ต้องเจอโหดๆแบบนี้ละจ้ะนางเอกกลับมาเล่าให้ซานเหนียงกับเจ้าตี้ฟังว่าไปทวงเงินมาจำคืนมาได้แล้วก็จะหาทางไถ่โฉนดร้านน้ำชาคืนมาให้เอาสมบัติบางส่วนกับปิ่นปะการังไปขายแลกเงินถามทั้งคู่ว่าจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่โรงน้ำชาด้วยกันไหมนางเอกยังบอกเจ้าตี้ว่าข้าสอนให้เจ้าพึ่งตัวเองแต่ข้ากลับพึ่งคนอื่นหวังพึ่งผู้ชายโดนผู้ชายคนแรกหลอกยังไม่พอยังมีคนที่สองอีกโอ้ยพระเอกไม่ได้หลอกนะเขาเอาตั๋วเงินมาให้แล้วจริงๆแต่ว่าแม่ไม่เห็นน่ะซานเหนียงกับเจ้าตี้นะเอาของจะมาขายระหว่างทางก็พูดกันว่าถ้าร้านน้ำชาเนี่ยรักษาเอาไว้ไม่ได้นางเอกต้องล้มลงจริงๆแน่พี่ตู้ที่เดินตามมาแอบฟังอยู่นานก็เลยรีบเข้ามาบอกว่าจะขอร่วมช่วยเหลือด้วยคนเพราะว่าพี่ตู้เองก็ผิดที่ดูสัญญาไม่ดีว่าแล้วก็เอาสมบัติที่บ้านเอามายัดใส่มือซานเหนียงคือทางนี้ก็ไม่ยอมรับไงก็เกี่ยงกันไปมาจนเจ้าตี้ค่ะชิงเอาไปจัดการให้ทำดีมากน้องปรบมือระหว่างนั้นอินจางที่นั่งรถมากับคุณชัยเซินเห็นว่าซานเหนียงเนี่ยนะถือปากการังไฟปิ่นของนางเอกก็เลยคิดว่าโรงน้ำชามันต้องมีเรื่องแน่ๆแต่ว่าไอ้คุณชัยเซินมันไม่ยอมให้อินจางลงไปดูไงเพราะว่ามันเนี่ยกำลังพาอินจางไปประจบขุนนางแก่เจ้าชู้แต่ว่าเป็นขุนนางที่กว้างขวางซึ่งแค่เจอหน้าอิตาเท่าเนี่ยก็แอบจับมือผู้หญิงและพออินจางดีดผีผาแบบส่งๆก็ยังชมคือหัวงูมากก่อนกลับเข้างานเลี้ยงนะอินจางเนี่ยได้เจอกับหาวห่าวถึงเพิ่งจะรู้ว่าหาวห่าวกำลังจะแต่งงานออกเรือนไปกับขุนนางท้องถิ่นแล้วตอนนี้หาวห่าวเนี่ยตาสว่างแล้วว่าตำแหน่งสาวงามหรือว่าเสื้อผ้าสวยหรูก็ไม่สู้อยู่อย่างมีอิสระหาวห่าวยังเตือนอินจางว่าให้ระวังอีตาคุณชัยเซินให้ดีๆเพราะว่าอีตาเนี่ยมันไม่เคยจริงใจกับใครเลยชอบเปย์หญิงทำเป็นว่ารักแล้วก็หลอกเอามาขายเพื่อประจบขอตำแหน่งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะตระกูลเซินเนี่ยมันมีแต่เปลือกแล้วในงานเลี้ยงอินจางก็โดนเหล้าผสมยาจนมึนคุณชัยเซินก็อ้างว่างานเลี้ยงเพิ่งจะเริ่มแล้วก็พาอินจางจะไปพักที่ห้องรับรองพอเห็นอินจางสลบปุ๊บก็ได้ใจแต่ว่าอินจางค่ะฉวยจังหวะที่อีคุณชัยเซินหันหลังเอาหมอนตีหัวแล้วก็จับมัดเอาผ้ายัดปากอ้าวอินจางรู้ทันจ้ะในที่สุดนางก็ฉลาดแล้วนางบอกว่าปั่นหัวข้ามาตลอดคิดว่าข้าโง่งั้นสินางเติบโตมาในตระกูลดนตรีพวกเหล้าพิษหรือยามอมสาวก็รู้จักทั้งนั้นว่าแล้วก็ยังให้คุณชัยเซินประทับลายนิ้วมือกับคำให้การเรียบร้อยโอ้โหแล้วก็ตีซะสลบจัดฉากให้นอนกับเมียน้อยของตาเฒ่าหัวงูแล้วก็หนีออกมาสะใจอีชอยิ่งนักสะใจจริงๆคืนนั้นนะพายุเข้าที่เมืองหลวงหนักมากร้านรวงท่าเรือเนี่ยพังระเนระนาดรวมไปถึงป้านเจอเมียนร้านน้ำชาของทั้ง3สาวที่พังจนไม่มีชิ้นดีนางเอกจนถึงตอนนี้เนี่ยนะเรียกได้ว่าท้อแท้แบบยอมแพ้แล้วอะเพราะว่าความหวังสุดท้ายของนางก็คือล่มไปแล้วที่ท่าเรือฉือผานเนี่ยก็พาลูกน้องมาช่วยกันเก็บกวาดตั้งแต่เมื่อคืนจนเช้าในฐานะผู้คุมกลุ่มการค้าแต่ก็เจอเจ้าท่ามาแกล้งหาเรื่องที่ไม่รู้จักดูแลท่าเรือให้ดีจนโดนฝนพังไม่ยอมฟังที่ฉือผานอธิบายเลยก็คือใช้อำนาจข่มฉือผานนางเอกกับซานเหนียงผ่านมาเห็นแต่ก็บอกว่าคนชั่วก็ต้องเจอคนชั่วจัดการแต่ว่าตอนกำลังจะไปเจ้าท่าก็ด่าว่าคนทำการค้าเนี่ยต่ำต้อยที่สุดแล้วก็หาเรื่องฉือผานให้ก้มหัวเลียรองเท้าเปื้อนโคลนให้โอ๊ยไหวไหมเนี่ยเฮ้ยแต่ละคนนางเอกนะทนไม่ไหวเช่นกันเลยออกมาพูดเป็นฉากๆว่าเจ้าท่าที่ไหนดูแลเรื่องการท่าแต่กลับมาให้สมาคมการค้าชาวบ้านทั่วไปคอยรับหน้าเวลาท่าเรือพังท่านบอกว่า
พ่อค้าต่ำต้อยที่สุดถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องดื่มเหล้าที่พ่อค้าต้มไม่ต้องใส่เสื้อผ้าที่พ่อค้าทำมาขายไม่ต้องกินข้าวที่พ่อค้าหาบมาขายได้ไหมล่ะที่เมืองหลวงเนี่ยนะนอกจากบัณฑิตก็มีแต่พ่อค้าตอนที่พายุเข้าพวกเราต่างหากที่พยายามมารักษาทางน้ำอย่างสุดชีวิตคนที่ต่ำต้อยก็คือพวกท่านที่ดูถูกน้ำใจพวกเรามากกว่าโหนางเอกคือเลิศมากพูดจนทุกคนตะโกนเชียร์ว่าพูดได้ดีนางเอกพูดแทงใจดำอีเจ้าท่าจนเกือบโดนจับแต่ว่าอินจางเป็นคนมาช่วยพี่สาวทั้งคู่เอาไว้น้องเท่มากพอดีชื่อผ่านนะไปกระซิบบอกเจ้าท่าว่าสามีนางเอกเป็นใครเจ้าท่าก็เลยรีบเปลี่ยนท่าทีทันทีจ้ะรีบขอโทษนางเอกบอกว่ากินเหล้าไป2 ชามก็เลยจำผิดอย่างนี้ก็ได้เหรอคะเนี่ยนางเอกนะบอกว่าทุกคนที่มาที่เนี่ยก็เพราะว่าเป็นห่วงท่าน้ำแล้วก็เป็นห่วงเขื่อนชื่อผ่านถึงจะทำชั่วยังไงไม่ได้ความไปบ้างแต่ว่าชื่อผ่านก็เป็นคนแรกนะที่พาลูกน้องมาช่วยซ่อมท่าเรือตั้งกับเมื่อคืนพ่อค้าถึงจะไม่สูงสักเท่าพวกบัณฑิตหรือว่าขุนนางแต่ที่เมืองหลวงก็ขาดพวกเราไม่ได้เหมือนเมืองที่ขาดแม่น้ำไปไม่ได้เช่นกันจนทั้งชาวบ้านเจ้าท่าแล้วก็ชื่อผ่านซึ้งน้ำตาไหลสุดท้ายนางเอกนะยังบอกให้เปลี่ยนศัตรูเป็นมิตรมาช่วยกันซ่อมแซมท่าเรือแล้วก็ทางน้ำกันดีกว่านางเอกได้ใจทุกคนไปเต็มๆนี่ถ้าไปลงสมัครผู้ว่านะได้คะแนนเต็มไปละเอาที่1ไปเลยเอามงลงค่ะโอหยางกลับเข้าเมืองหลวงมาได้ในที่สุดแล้วก็มาข่มขู่คุณหนูตระกูลเกากับพ่อเรื่องแต่งงานเพราะว่าคุณหนูเคยส่งเอี้ยมที่ปักอักษรไปให้โอหยางโอ้ยมีหลักฐานมาตัวเองไปเองขุนนางเกาทำอะไรไม่ได้ก็เลยได้แต่ต้องสั่งให้ลูกสาวเนี่ยยอมแต่งงานกับโอหยางไปซะอินจางนะเล่าให้พี่สาวทั้งคู่ฟังว่านางโดนคุณชัยเสินหลอกทั้งหมดเป็นเพราะว่านางผิดเองมัวแต่อยากเป็นอิสระหลงภูมิใจกับชื่อเสียงจนเกือบจะโดนหลอกซ้ำซ้อนดีนะที่หนีมาได้ทันแล้วก็นางก็คือได้จัดการแก้แค้นอย่างสาสมอินจางรู้แล้วว่าศักดิ์ศรีคือสิ่งที่ผู้หญิงเราต้องมีเรื่องนี้เนี่ยนะสอนหญิงดีมากอินจางบอกกับนางเอกว่าจะให้พระเอกนะไปช่วยจัดการให้ทีตอนนี้ก็เลยเพิ่งจะรู้ว่าทั้ง2 คนเลิกกันแล้วเพราะว่าพระเอกหายตัวไปไม่ยอมติดต่อมาเลยดีลภัตตาคารก็ล่มโรงน้ำชาก็พังอินจางก็เลยบอกว่าถ้างั้นน่ะเรามาช่วยกันทำร้านน้ำชาใหม่ก็ได้แต่นางเอกกลับบอกว่าหมดใจกับการทำการค้าแล้วซันเหนียงได้ยินถึงกับลุกขึ้นมาบอกว่าเริ่มแรกเรามาที่เมืองหลวงก็เพราะไม่อยากจะยอมแพ้โชคชะตาตอนนี้จะมายอมแพ้เพราะว่าผู้ชายคนเดียวได้ไงนางเอกก็เลยฮึดลุกขึ้นมาบอกว่าไม่ยอมแพ้แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็คือคิดไม่ออกไงว่าจะทำยังไงกับร้านชาดีชื่อผ่านค่ะแอบฟังอยู่นานก็มาบอกว่าไม่ต้องกลัวคาดีแหละมีทั้งเงินมีทั้งร้านวันเนี้ยได้ฟังนางเอกพูดก็คือซึ้งมากอยากจะมาขอร่วมงานกับ3 สาวถือซะว่าเรื่องเก่าทำให้เราได้มารู้จักกันมาจับมือทำงานด้วยกันดีกว่าแน่นอนว่าไม่มีใครเอาด้วยเลยค่ะแถมยังโดนนางเอกผลักซานเหนียงก็ถีบส่วนพี่ตู้ค่ะมาเห็น3 สาวกำลังโดนฉือผ่านตามแล้วก็ยังเข้าใจผิดคิดว่าซานเหนียงเกิดเรื่องนึกว่าจะโดนพรากคู่รักก็เลยเอาไม้มาตีหัวคุณใจฉือจนเลือดอาบไปด้วยอีกคนโอ้ยคุณใจฉือขายขำขอบคุณคุณชัยฉือบ้างทำเอาเราหายเครียดไปได้พระเอกค่ะที่หายไปนานก็คือสลบไม่ฟื้นสักทีแผลเก่าผสมแผลใหม่หมอบอกว่าต้องขับเลือดแต่ว่าพวกหมอก็ไม่กล้าตัดสินใจจนเฉินเหลียนมาบอกว่าทำเลยเฉินเหลียนเนี่ยจะรับผิดชอบเองลูกน้องค่ะแบกฉือผ่านมาโรงหมอชายฉือก็ลุกมาคุยกับนางเอกว่าจริงใจและก็มีภัตตาคารในมืออยู่ร้านนึงแล้วก็มันขายไม่ออกจนถูกกลุ่มภัตตาคารเนี่ยเหยียดหยามก่อนหน้านี้ก็ยอมรับฝีมืออาหารของซานเหนียงแล้วก็เสียงผีผาอินจางอยู่แล้ววันนี้ยอมรับนับถือปณิธานนางเอกอย่างถึงที่สุดแล้วก็อยากจะเชิญทั้ง3 สาวเนี่ยนะมาบริหารร้านให้แล้วก็จะเป็นคนออกเงินเองขาดทุนก็รับเองแต่กำไรแบ่งกันคนละครึ่งโอ้โหใจถึงพึ่งได้เว้ยทำยังไงก็ได้ขอให้ชื่อผ่านเนี่ยได้ฉายา13ราชองครักษ์อย่างสง่างาม ก็คือที่ชื่อผ่านเนี่ยได้ชื่อว่าขาด12ก็เพราะว่ามีแค่12ธุรกิจนี่เองแต่นางเอกก็ยังไม่เอาด้วยอยู่ดีบอกว่าทำใจลืมไม่ลงที่ต้องคุกเข่าร้องเพลงให้คุณชายฉือฟังถ้าไม่ได้แก้แค้นก็คงไม่มีวันลืมแล้วก็เดินออกไปเลยใช้ชื่อไว้3 ขวบวิ่งตามมาคุกเข่าคำนับนางเอก4 ทีขอโทษนางเอกอย่างจริงใจต่อหน้าคนมากมายจนซานเหนียงกับอินจางให้ผ่านนางเอกก็เลยบอกว่าโอเคให้ซานเหนียงดูแลครัวอินจางดูแลเรื่องการร้องเพลงเต้นรำนางเอกจะดูแลบริหารบัญชีเจ้าตี้ดูแลโถงหน้าคนของชื่อผ่านตรวจสอบได้แต่ห้ามมายุ่งเกี่ยวเด็ดขาดโดยมีสัญญา1 ปีแล้วพวกนางจะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ด้วยชื่อผ่านค่ะยอมประทับลายนิ้วมือลงกระดาษเปล่าเลยนะ
นะแล้วให้นางเอกไปเขียนสัญญาเอาเองได้ตามใจโอ้โหได้ใจสุดๆจ้ะนางเอกก็ตกลงมาบริหารให้แล้วนะจากล้มละลายกลายมาเป็นเท่าแก่เนียทั้ง3เปลี่ยนฐานะกันปุบปับเลยทีเดียววันต่อมาชื่อผ่านก็พา3สาวมาดูหอยงอันที่วังเวงมากเท่าแก่ที่ดูแลอยู่คือตอบอะไรนางเอกไม่ได้สักอย่างว่ามีลูกค้ากี่คนอาหารกี่อย่างงบเท่าไรของเสียยังไงคือเรียกได้ว่าเละตุ้มเป๊ะก็คือชายฉือรวยไงขาดทุนก็ไม่เป็นไรใส่เงินลงไปก็เสร็จแล้วชายฉือนะยังให้ลูกน้องไปไถ่โฉนดร้านชามาคืนให้นางเอกคือจริงๆแล้วที่เดิมหอนี้เนี่ยนะมันเป็นโรงมหรสพที่ฉือผ่านเคยมากับพ่อเมื่อตอนเด็กๆก็เลยตัดใจขายหรือเอาไปทำอย่างอื่นไม่ลงแต่ว่าฉือผ่านเนี่ยก็บริหารไม่เป็นไงนางเอกนะได้ยินก็ย้อนนึกว่าสมัยที่กลายเป็นทาสอยู่โรงดนตรีก็มีพี่สาวอินจางที่คอยดูแลพาไปเดินเล่นแล้วก็ให้ขนมกินที่โรงมหรสพเหมือนกันนางเอกก็เลยดูแลอินจางเป็นการตอบแทนพี่สาวอินจางมาตลอดอ่ะเราก็ได้รู้ตอนนี้นี่เองนางเอกนะขึ้นไปร่ายรำบนเวทีสวยงามมากทำเอาฉือผ่านค่ะตกหลุมรักนางเอกเข้าอีกคนนึงนางเอกบอกว่าให้เอาโรงมหรสพมาเปิดในภัตตาคารซะเลยเพราะการจะทำให้สำเร็จเนี่ยนะมันจะต้องมีครบทั้งหูตาจมูกลิ้นกายใจอ่ะทุกอายตนะไปสิปรุงแต่งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสให้ครบที่นี่ก็เลยจะต้องมีเหล้าชั้นดีอาหารชั้นเลิศมีเพลงผ่อนคลายมีดนตรีสูงส่งไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือขุนนางก็จะสามารถเพลิดเพลินไปด้วยกันได้ชายฉือค่ะฟังจนน้ำตาไหลบอกว่าจัดเลยเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีดีที่เงินอยู่แล้ว ขำพระเอกสลบไปนานในที่สุดก็ฟื้นสักเทกี่ตอนแล้วเนี่ยพระเอกฉันหลังจากที่เฉินเหลียนเนี่ยไปกระซิบบอกว่านางเอกกำลังลำบากโธ่ชื่อเมียได้ผลยิ่งกว่ายาพอรู้ว่านางเอกอยู่กับชื่อผ่านนะพระเอกก็ลากสังขารขึ้นรถมาจะไปดูนางเอกให้ได้แต่บอกเฉินเหลียนว่าไม่กล้าเจอหน้านางเอกแล้วต่อไปเราก็คงจะไม่สามารถแต่งงานอยู่ด้วยกันได้อีกแล้วรถมาพระเอกค่ะมาเจอกลุ่มของ3สาวกับชื่อผ่านเข้าพอดีเฉินเหลียนนั้นลงไปคุยกับนางเอกถามโน่นถามนี่ถามว่าทำไมมาอยู่กับชื่อผ่านได้ก็ถามแทนพระเอกไงนางเอกรู้ทันว่าพระเอกอยู่บนรถม้าแต่ไม่ยอมลงมาก็เลยพูดตัดสัมพันธ์ว่าในเมื่อลืมเรื่องอดีตไปแล้วนางเอกจะคบหรืออยู่กับใครก็ไม่เกี่ยวข้องกันแต่พอแยกกันเท่านั้นแหละนางเอกก็ร้องไห้ส่วนพระเอกก็บอกเฉินเหลียนว่ารู้ว่านางเอกสบายดีก็เบาใจแล้วโธ่อย่าแยกกันไปแบบนี้สิคะเฮ้ยพระเอกฟื้นมาแล้วก็รีบไปอธิบายกับแม่เซ่นางเอกนะมาคุมงานปรับปรุงหอด้วยตัวเองส่วนซานเหนียงก็รบกับพวกพ่อครัวเก่าที่ไม่ยอมรับหัวหน้าพ่อครัวผู้หญิงจนต้องโชว์กรีดเต้าหู้เป็นดอกไม้ให้ดูจนพ่อครัวที่เหลือยอมรับชื่อผ่านค่ะเอาใจนางเอกด้วยการไปอัดเจ้าของหอคนเก่าไปขูดเอาเงินมาจำที่เหลือมาให้นางเอกไม่รับเพราะว่าถือว่าเป็นค่าผิดสัญญาของตัวเองแต่ก็ขอบคุณนะที่ชื่อผ่านไปซ้อมพวกนั้นให้ชื่อผ่านเลยขอดื่มชานางเอกเป็นการตอบแทนนางเอกก็บอกว่างานจบแล้วจะชงให้กินได้ยังไงคะพระเอกฉันจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ชิมชานางเอกเลยนะอินจางนะเชิญสาวๆนักเต้นรำมาที่ร้านบอกว่าต่อไปจะได้ค่าจ้างแล้วก็ส่วนแบ่งจากการขายเหล้าด้วยโอ้ยซื้อตัวส่วนเจ้าตี้ก็เข้ากันได้ดีกับเด็กเสิร์ฟคุณหนูเก่ามาแจ้งข่าวร้ายเรื่องโอหยางกลับเข้าเมืองมาแล้วด้วยการไปเข้าพวกกับฉี่มู่แล้วก็ยังใช้แผนสกปรกบีบให้นางแต่งงานคุณหนูเก่ามาเตือนนางเอกว่าต่อไปโอหยางต้องมาคิดบัญชีกับนางเอกแน่ๆฝั่งพี่ตู้ก็ไปหาโอหยางเหมือนกันเพราะว่ากลัวว่าโอหยางเนี่ยจะย้อนไปล้างแค้นนางเอกกับซานเหนียงโอหยางรู้ทันไงก็บอกว่าเบื่อเรื่องในอดีตแล้วตั้งใจจะทุ่มเทกับหน้าที่ชื่อเสียงมากกว่าอ่ะใครเชื่อก็โง่แล้วแม่พี่ตูเนี่ยคาบข่าวมาเล่าให้สาวๆฟังแต่ก็ไม่มีใครเชื่ออย่างน้อยเนี่ยก็รู้ท่าทีแล้วว่าช่วงนี้นี่นะโอหยางก็คงวุ่นวายกับเรื่องงานแต่งไม่มาหาเรื่องพวกเราสักพักพี่ตู้มาคอยตามช่วยเหลือซานเหนียงอย่างโน้นอย่างนี้ซานเหนียงก็เลยลากพี่ตู้มาคุยกันอย่างจริงจังบอกว่าชอบพี่ตู้เข้าแล้วพี่ตู้ล่ะแล้วเราจะคบกันยังไงโอ้ยตรงไปอีกแล้วคือไม่ว่าซานเหนียงจะพูดอะไรพี่ตู้ก็คือได้แต่ดีใจแล้วก็ยอมรับซานเหนียงได้ทุกอย่างทั้งเรื่องหย่าเรื่องลูกแล้วก็ยอมเรื่องมีเมียเดียวด้วยนะคู่นี้เนี่ยน่ารักจริงๆดีใจกับซานเหนียงมากๆสมหวังแล้วหนึ่งเอาจริงทั้งเรื่องเนี่ยแอนเนี่ยแอบชอบซานเหนียงมากที่สุดเลย
เฉินเหลียนมาหาเจ้าตี้ขอโทษเรื่องที่เข้าใจเจ้าตี้กับแม่ผิดไปวันนั้นแต่เจ้าตี้ก็ยังไม่ยอมญาติดีด้วยเพราะว่าเจ้านายเราไม่ถูกกันเฉินเหลียนก็เลยเล่าว่าพระเอกเนี่ยทั้งขายบ้าน2 หลังเอาเงินมาให้นางเอกแล้วก็ไปประกบทูตฝ่ายเหนือจนบาดเจ็บสาหัสแล้วที่มาหาไม่ได้เพราะว่าเรื่องราวเกี่ยวพันกับเรื่องบ้านเมืองโดนสั่งปิดปากตอนนี้เนี่ยพระเอกยังป่วยต้องกินยาอยู่ทุกวันผู้จบก็ยัดตุ๊กตาใส่มือสาวบอกว่าอันเนี้ยทำเองกับมือแล้วก็กลับไปเลยอินจังนั่งคุยกับซานเหนียงบอกว่าตัวเองเข้าใจแล้วว่าผู้ชายก็แค่ของเล่นถ้าซานเหนียงพอใจก็แต่งงานกับพี่ตู้เถอะไม่ขาดทุนหรอกวันไหนไม่พอใจก็อย่าได้โอ้โหอินจังนิวอินจังน้องไม่ใส่แล้วจ้ะขนาดซานเหนียงยังบอกว่าน้องดูเปลี่ยนไปนะเจ้าตีมาเล่าให้นางเอกฟังทั้งหมดที่เฉินเหลียนบอกมาแต่นางเอกก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าแล้วทำไมวันนั้นพระเอกไม่ลงจากรถม้ามาคุยกับนางเอกเอง3 วันต่อมาที่หอหยงอันภัตตาคารของ4 สาวกับคุณชายฉีก็เปิดตัววันแรกอย่างครึกครื้นมีทั้งจุดพลุมีเหล้าชั้นดีแล้วก็ระบำงดงามอาหารก็เลิศแขกเรือในน้ำมากันเพียบรวมทั้ง2 ลูกค้าขาประจำผู้สูงวัยด้วย2 คนนี้นี่คือขวัญใจแอดเลยนะที่นี้เนี่ยมีบริเวณรับลูกค้า3 ที่จ้ามีหอสำหรับบัณฑิตนักปราชญ์หอสำหรับทุกชนชั้นแล้วก็หอที่มีโรงมหรสพที่การแสดงแต่ละวันจะไม่ซ้ำกันแล้วทั้ง3 สาวรวมทั้งเจ้าตี้นี่คือมาในมาตรเท่าแก่เนี้ยสวยทุกคนเลยนะอาหารของซานเหนียงก็อร่อยจนลุงลูกค้าออกปากว่าอยากจะไปชิมอาหารในห้องรับรองพิเศษแต่นางเอกก็บอกว่าห้องนั้นมันยังไม่เปิดเพราะว่าจะเชิญนักปราชญ์บัณฑิตแห่งเมืองหลวง12 คนมาเป็นการพิเศษซึ่งก็จะได้ฟังอินจางเล่นผีผ่าด้วยทำเอาลูกค้าเนี่ยสนอกสนใจกันใหญ่ว่าใครน่าจะเป็นคนที่ได้รับเชิญมื้อ Exclusive นี้พระเอกเราก็ได้แต่มายืนดูภัตตาคารเหมือนกันด้วยความคิดถึงนางเอกบัตรเข้างานเลี้ยง12 ที่นี่คือราคาแพงมากเทียบได้เท่ากับค่าเช่าบ้านครึ่งปีในเมืองหลวงแต่ว่านางเอกตั้งใจจะทำให้งานนี้คนมาต้องรู้สึกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเพื่อเป็นการโปรโมทการเปิดภัตตาคารใหม่การตลาดปังมากแม่ทำเอาลูกค้าในเมืองคือตื่นเต้นกันใหญ่ถึงจะรู้ว่าราคาแรงแต่ก็ไม่ยอมให้คนอื่นไปแทนเพราะกลัวจะโดนแย่งขนาดลุงหัวงูที่หวังจะเคลมอินจางเมื่อการก่อนก็ยังได้กับเขาด้วยเลยอะพอถึงวันงานเลี้ยงจริงนางเอกก็เล่นใหญ่มากจ้ามีการละครการร่ายรำที่สวยงามแบบจัดเต็มทั้งแสงสีเสียงไฟเวทีอะไรคืออลังการสุดๆมีการปล่อยควันแล้วก็ดอกไม้ปลิวตามการแสดงอีก3G 4G ก็มาทีมโปรดักชันคือเจ๋งสุดอินจางนะออกมานั่งเล่นผีผาพร้อมกับแดนเซอร์ฮารุฮาราสง่างามมากนางเอกเนี่ยนะใช้คนจริงๆมาแสดงแทนภาพวาดชื่อดังอย่างงดงามให้ความรู้สึกกึ่งจริงกึ่งฝันเปลี่ยนจากรูปภาพกลายเป็นความจริงเล่นเอาแขกทั้ง12คือเพ้อไปเลยบอกว่าแพงแค่ไหนก็คุ้มอาหารก็มี12 ชนิดจัดมาเยี่ยงโอมากาเสะค่ะเจ้าตี้มาในชุดอย่างสวยนางเอกก็ออกมาร่ายรำพร้อมอธิบายด้วยตัวเองว่าแต่ละเมนูเนี่ยมันพิเศษยังไงคุณใช้ชื่อก็ยังตีลังกามาแนะนำกับเขาด้วยเสิร์ฟจบยังมีพลุให้ดูเป็นพิเศษอีกจัดเต็มเอาให้คุ้มเรียกว่างานเลี้ยงพิเศษนี้เนี่ยนะจบลงอย่างประสบความสำเร็จคืนเดียวกันนั้นพระเอกก็มาล่องเรือคุยกับพ่อส่วนตัว2 คนพ่อก็คือผู้จาดีนะถามว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานกันทะเลาะกันก็ควรจะรีบปรับความเข้าใจกันนะแต่พระเอกนะรู้ทันบอกว่าที่ตัวเองไม่กล้าสู้หน้านางเอกพ่อคงรู้ดีอยู่แก่ใจก็พ่อนั่นแหละที่เป็นคนเอาข่าวเรื่องบ้านเนี่ยทำร้ายตระกูลนางเอกเอามาวางไว้ให้พระเอกสืบคราวที่แล้วที่ช่วยพ่อเขี่ยฉีมู่ออกจากเมืองหลวงไปได้นั้นมันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะช่วยแล้วและพระเอกจะไม่มีวันกลับไปเป็นทายาทตระกูลเซียวของพ่อเด็ดขาดตำแหน่งผู้บัญชาการหน่วยมหาดเล็กเนี่ยก็มีไว้เพื่อเป็นเขี้ยวเล็บให้ประเทศชาติแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนไม่ใช่อาวุธเพื่อชิงอำนาจส่วนตัวของพวกขุนนางคือพ่อเนี่ยรักลูกก็จริงนะแต่ว่าพ่อก็รักตระกูลแล้วก็หน้าตาตัวเองมากกว่าใช้พระเอกเป็นหมากในกระดานไงแล้วพระเอกค่ะก็กรีดเลือดให้พ่อบอกว่าชดเชยเลือดในตัวคืนให้ตัดสัมพันธ์พ่อลูกโอ้โหโหดจัดมากดูไปขนลุกไปเลยอะพระเอกจานเสียเลือดจะหมดตัวแล้วไหมอะออกจากเรือพระเอกก็แอบมาหานางเอกที่บ้านแต่เจอกับดักหนูที่นางเอกวางไว้นอกหน้าต่างเข้าไปค่ะนางเอกไม่ยอมคุยด้วยพระเอกก็เลยต้องหน้าม้อยกลับไปสงสารก็สงสารขำก็ขำมาอย่างหงลงอย่างหมากระเพกกลับไปโอ้ย
ฮองเต้ที่ปวดหัวก็ได้ฮองเฮามานวดให้ในที่สุดเปิดตัวฮองเฮาค่ะได้ยินแต่ชื่อมา30กว่าตอนทั้งคู่เนี่ยได้ยินพวกนางกำนันพูดถึงหอหยงอันภัตตาคารเปิดใหม่ของนางเอกว่ามันน่าสนใจจนฮองเต้บอกว่าเอาไว้ว่าหลังจะพาฮองเฮาออกไปเที่ยวฮองเต้นี่คือดูรักฮองเฮามากๆส่วนฮองเฮาเนี่ยก็ดูเป็นผู้หญิงแบบว่าเข้มแข็งฉลาดอยู่นะโออย่างอ้างชื่อราชครูบุกเข้ามาขอพบฮองเต้เป็นการส่วนตัวเพื่อเอาภาพวาดงานเลี้ยงมาฟ้องร้องว่าฮองเฮาหลอกลวงเบื้องสูงอีตัวสร้างเรื่องมาแหละโออย่างนะฟ้องร้องว่าฮองเฮาทั้งเคยเป็นคนชั้นต่ำไม่ซื่อสัตย์แล้วก็ไม่บริสุทธิ์เล่นเอาฮองเต้โมโหหนวดกระดิกปาของใส่โออย่างเลยคือจริงๆฮองเต้เนี่ยรู้เรื่องอยู่แล้วไงแล้วก็พยายามจะช่วยเมียปกปิดมาโดยตลอดแต่ฮองเต้ก็ไม่วายโดนพวกขุนนางยกเอามาเป็นประเด็นจนได้โออย่างเนี่ยเอาแท่งหมึกฟาดหัวตัวเองกะโหลกร้าวเลือดอาบเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีนอกมีในเป็นขุนนางซื่อสัตย์ตั้งใจมาเปิดโปงเรื่องนี้เพื่อปกป้องชื่อเสียงฮองเต้จริงๆแสดงเก่งเรื่องนี้เนี่ยเล่นเอาขุนนางสำคัญรวมถึงพ่อพระเอกต้องแห่มาเข้าเฝ้าชื่อผ่านที่ดีใจว่ากิจการไปได้ด้วยดีก็บอกนางเอกว่าได้กำไรขนาดเนี้ยต้องจัดงานเลี้ยงพิเศษทุกวันแล้วนะแต่นางเอกก็บอกกับชื่อผ่านว่ามันต้องหายากสิมันถึงจะเป็นที่ต้องการกลยุทธ์หายเอ็นก็มาที่จริงตัวนางเอกเนี่ยไม่ได้เก่งอะไรนะแต่ว่าทุกอย่างคือตั้งใจทำออกมาอย่างปราณีตเราไม่ใช่ดีที่สุดแต่ว่าใช้เครื่องเทศราคาแพงมาส่งเสริมกันทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็แตกต่างจากร้านอื่นตรงความใส่ใจรายละเอียดแล้วก็วิธีการนำเสนอสายมาร์เก็ตติ้งจดเลคเชอร์ค่ะฮองเต้เนี่ยปวดหัวจะระเบิดจากเรื่องภาพวาดงานเลี้ยงจนขุนนางหัวงูเอาเหล้าจากภัตตาคารนางเอกมาถวายให้กลายเป็นว่าฮองเต้จิบปุ๊บหายปวดหัวปั๊บแต่งงตรงนี้คือแบบว่าขุนนางพกเหล้าเข้าวังได้ด้วยเหรอฮองเต้นะสั่งให้ขันทีไปหาเหล้านี้มาเพิ่มแต่ว่ามันไม่มีขายไงจนฮองเต้คือต้องมาที่หอด้วยตัวเองพอมาถึงนะชายฉือก็มาต้อนรับด้วยตัวเองเลยคือฮองเต้คือมาแบบเหมือนคนธรรมดาใช่ไหมแต่ชายฉือก็บอกว่าดูท่าทางจะต้องรวยกว่าข้าแน่ๆต้องฟันให้เละไอ้ชายฉือมันตาถึงแฮะส่วนนางเอกก็ดูออกเหมือนกันว่าคนนี้ต้องเป็นคนบุญหนักสักใหญ่ชัวร์ชายฉือกับนางเอกก็เลยจัดขบวนเหล้ายาอาหารมาเสิร์ฟอย่างอลังจัดมาแบบร้อนเย็นสมดุลเพราะว่าเห็นแขกคนนี้กุมขมับมาตลอดอินจางก็ให้เล่นผีผาคลอเบาๆอยู่นอกห้องโอ้โหลึกซึ้งฮองเต้นะถูกใจก็เลยให้นางเอกเนี่ยนั่งลงคุยด้วยถามถึงชาติตระกูลว่ามาจากไหนพอรู้ว่ามาจากเฉียนถังนะก็เลยถามถึงคุณนางหยางที่เคยโดนฆ่าตายนางเอกฆ่าฟังแค่นี้รู้ทันทีเลยว่าคนนี้คือฮองเต้แล้วนางเอกก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเคยรู้จักขุนนางหยางแล้วก็เคยขายภาพวาดงานเลี้ยงให้แต่น่าเสียดายที่ภาพวาดนั้นมันถูกไฟไหม้ไปแล้วโอ้โหนางเอกคือเก่งมากพูดให้ฮ่องเต้เข้าใจไปว่าของจริงคือถูกไฟเผาไปในคดีนั้นส่วนอันหลังที่มันโผล่มาอันไหนก็ตามมันต้องเป็นของปลอมแน่นอนแล้วคือพอออกมาใช่ไหมนางก็รีบให้เจ้าตี้นะรีบไปตามหาพระเอกด่วนบอกว่ามีเรื่องคอขาดบาดตายส่วนพระเอกค่ะตอนนี้ก็กำลังตามหาฮ่องเต้อย่างลับๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าฮ่องเต้หนีออกจากวังมางี้ฮองเต้เนี่ยนะยังไม่แน่ใจว่านางเอกกับโอหยางใครมีแรงจูงใจเบื้องหลังเรื่องภาพวาดแต่ก็สั่งให้คนไปสืบเรื่องที่นางเอกพูดตอนออกจากภัตตาคารตอนกลับนางเอกนะเดินออกมาส่งแล้วก็เลยเล่าให้ฮองเต้ฟังว่าสมัยนี้เนี่ยนะมีแต่คนอยากได้ลูกชายผู้ชายเป็นใหญ่นางเอกก็เลยอยากจะเปิดกิจการทำให้คนเห็นว่าผู้หญิงก็ทำได้เหมือนกันแล้วก็ทำได้ดีด้วยทำให้ฮองเต้เนี่ยคิดถึงฮองเฮาที่บ้านเลยแล้วก็บอกว่านางช่วยค่าดูแลกิจการที่บ้านกิจการใหญ่ด้วยนะแหมอวยเมียมากนางเอกก็บอกว่าให้ท่านดูแลนางให้ดีๆผู้หญิงนอกจากจะดูแลกิจการแล้วนอกจากจะเหนื่อยก็มักจะผิดใจกับคนอื่นบ่อยๆฮองเต้ก็เลยถามว่าแล้วเจ้าล่ะมีคนดูแลไหมนางเอกก็บอกว่าเคยมีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีแล้วแต่ว่าเมื่อก่อนคือเขาเป็นคนดีมากไม่เคยดูถูกแล้วก็ยอมรับนางเอกที่เคยเป็นคนชั้นต่ำดังนั้นตอนนี้นางเอกก็โกรธไม่ลงทุกวันนี้เนี่ยที่นางได้เป็นไทยก็สวดมนต์ขอพรให้พระคอยคุ้มครองฮองเต้ทำให้ข้าเนี่ยมีวันนี้ได้คือบทพูดคือดีมากนางเอกก็คือฉลาดมากทำเอาพี่เต้ของเราอมยิ้มภูมิใจเลยเฉินเหลียนส่งข่าวมาคอนเฟิร์มว่าคนที่มาก็คือฮ่องเต้แต่ฝ่ายพระเอกไม่รู้เรื่องมาก่อนหน้านี้แสดงว่าต้องมีทหารกรมวังนี้อยู่ใกล้ๆนางเอกนะให้ชื่อผ่านเอารถม้าออกไปตามหาพระเอกเพื่อกันไม่ให้คนของหน่วยพระเอกเข้ามาในบริเวณนี้จนโดนสงสัยไม่งั้นเรื่องภาพวาดต้องถูกระแวงขึ้นมาแน่ๆชายฉือก็เอารถม้าชั้นดีแถบหิ้วปิ่นโตมาด้วย
ด้วย หลอกว่ามา Delivery งี้ทำเอาเจ้าของหอคนอื่นนะเห็นปุ๊บก็หมั่นไส้แล้วก็พยายามเลียนแบบคุณชายฉือต้นกำเนิด Delivery นี่เองนางเอกนะพอเจอพระเอกก็บอกว่าตัวเองเดาออกแล้วว่าแขกคนนั้นคือฮ่องเต้แล้วเป็นไปได้ว่าไอโออย่างเนี่ยอาจจะเอาภาพวาดงานเลี้ยงของจริงกลับมาได้แล้วก็กำลังวางแผนแก้แค้นพระเอกนางเอกก็เลยเล่นลูกไม้ว่าภาพนั้นมันเป็นของปลอมบอกว่าภาพจริงเนี่ยโดนเผาไปแล้วเพื่อเอาตัวรอดไปก่อนนางเอกเองก็ไม่อยากให้ฮองเฮาโดนโทษประหารเพราะว่าการที่เคยเป็นคนชั้นต่ำมันไม่ใช่ความผิดฮองเฮาไงแล้วอย่างนางเอกก็ไม่อยากให้พระเอกต้องเป็นอะไรไปด้วยนางเอกบอกว่าถ้าฮ่องเต้เต็มใจเชื่อเรื่องที่นางเอกพูดก็แสดงว่าฮ่องเต้เนี่ยรักฮองเฮามากจริงๆแล้วนางเอกก็รู้สึกว่าฮ่องเต้เป็นคนดีพูดจบนางเอกก็จะกลับพระเอกก็เลยแกล้งสำออยเจ็บขาตามที่ลูกน้องสอนมาให้เอาชนะใจสาวแต่นางเอกรู้ทันจ้าพระเอกขอโอกาสอีกครั้งแต่นางเอกถามว่าทำไมถึงไม่กล้ามาคุยกันต่อหน้าที่ผ่านมาเคยคิดจะไม่แต่งกับนางบ้างไหมทำเอาพระเอกพูดไม่ออกปะโถก็บอกความจริงแม่ไปเซ่ชายฉือมาลากนางเอกกลับแถมยังช่วยด่าพระเอกไปหลายคำพอเห็นนางเอกจะร้องไห้ก็ควักผ้าเช็ดหน้าออกมาให้แถมบอกว่าพกเอาไว้3 ผืนเผื่อเจอสาวร้องไห้หลายคนรักในความตลกของนางมากค่ะชายฉือนะพานางเอกไปเที่ยวในเมืองกินเหล้ากะจะจีบเนียนๆแต่ว่านางเอกก็รู้ทันมุกทั้งหมดแถมยังสอนวิธีจีบหญิงซ้ำไปอีกชายฉือตามตื้อบอกว่ามาพนันกันไหมถ้าชนะให้นางเอกมาคบกันแต่ถ้าแพ้จะทำตามที่นางเอกขอ3 ข้ออะไรก็ได้ผลก็คือไม่ต้องสืบชายฉือแพ้พนันอีกตามเคยเพราะว่านางเอกฉลาดกว่าโถแต่ว่าชายฉือก็น่ารักนะยอมแพ้ง่ายๆบอกว่าตื้อเท่านั้นที่จะครองโลกหรือไม่เดี๋ยวข้าก็เปลี่ยนใจแล้วสาวๆเยอะแยะเต็มเมืองโถนางเอกก็เลยถามข้อแรกว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวพระเอกพ่อพระเอกเป็นใครค่ะถามทุกคนแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้คนที่รู้เรื่องบ้านพระเอกเหลืออยู่ไม่กี่คนพ่อพระเอกก็คือไต้เท้าเซียวพ่อกับแม่แต่งงานกันโดยที่คนตระกูลแม่ไม่รู้เรื่องซึ่งจริงๆแล้วตาพระเอกก็เป็นขุนนางใหญ่มือสะอาดก็เลยไม่ยอมรับพ่อพระเอกมาเป็นลูกเขยนางเอกกลับมาบ้านเจออินจางออกมารับอินจางขอโทษที่ตัวเองเนี่ยไปหลงเชื่อผู้ชายอีกแล้วนางเอกบอกว่าตอนที่อายุเท่าอินจางก็เชื่อคำโกหกของโอหยางเหมือนกันผู้หญิงเนี่ยก็เหมือนดอกเหมยต้องผ่านสายลมผ่านน้ำแข็งหลายครั้งถึงจะเบ่งบานยิ่งกว่าเดิมดูเจ้าตอนนี้สิเก่งขนาดไหนแล้วสามารถดูแลงานเลี้ยงแล้วก็ห่อได้เป็นอย่างดีต่อไปนะพวกเราก็จะมีอนาคตได้มากมายหลากหลายพันแบบบทนางเอกสอนน้องนี่คือดีมากจริงๆค่ะอินจางนะเข้ามาปิดหน้าต่างที่ห้องนางเอกก็เลยบังเอิญทำแจกันตกแตกนางเอกเพิ่งจะเห็นตั๋วเงินจำนวนมหาศาลที่พระเอกเคยวางไว้ให้โอ้ยกว่าจะเห็นผ่านมาหลายตอนมากในที่สุดก็เจอสักทีค่ะนางเอกตามเฉินเหลียนมาคุยถึงได้รู้ว่าพระเอกเนี่ยขายบ้านระดมเงินมาให้นางเอกตั้งแต่ก่อนจะไปรับทูตทางเหนือย้อนไปตั้งหลายตอนแล้วที่พระเอกเนี่ยไม่ลงจากรถม้ามาเจอกันก็เพราะว่ามันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่สำคัญมากคือพระเอกเนี่ยไม่กล้าลงมาเจอหน้านางเอกไงเฉินเหลียนคือฉันนั่นแหละเล่าให้แม่ฟังไปให้หมดเลยลูกนางเอกค่ะให้อภัยพระเอกเถอะนะกงอดีตหัวหน้าพระเอกมาทูลฮ่องเต้ว่าเรื่องที่นางเอกพูดดูถ้าจะเป็นจริงทำให้ฮ่องเต้เนี่ยเบาใจแต่พอจะเอาโทษฉี่มู่กับโอหยางที่เป็นคนเอาภาพปลอมออกมากงก็บอกว่าหรือว่าจะมีคนอื่นอยู่เบื้องหลังเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นภาพจริงหรือภาพปลอมมันก็เป็นภัยต่อของเฮาอยู่ดีทำให้ทั้งฉี่มู่แล้วก็ไต้เท้าเซียวเนี่ยรอดพ้นจากข้อสงสัยของฮ่องเต้แล้วกงก็ไปเสนอตัวเป็นพวกกับฉี่มู่เอาหน้าที่ตัวเองเนี่ยนะช่วยให้ฉี่มู่เนี่ยรอดพ้นเรื่องนี้ไปได้สองหัวมากของเฮาเนี่ยไม่ได้สูญเสียความรักจากฮ่องเต้ได้กลับมาเป็นใหญ่ในวังหลังขุนนางเกาที่อยู่ฝั่งสนมก็เลยพลอยเดือดร้อนไปด้วยเพราะว่าที่ลูกเขยโออย่างตัวดีไงหวังว่าการทูลเรื่องภาพจะสามารถล้มฮองเฮาแล้วก็ทำให้พระเอกโดนลงโทษข้อหาปิดบังอีขุนนางเกาก็เลยด่าโออย่างที่โง่เง่าเอาแต่จะแก้แค้นแล้วก็บอกว่ามันมีข่าวลือเรื่องที่ฮ่องเต้เนี่ยอาจจะไปภัตตาคารนางเอกแบบส่วนตัวไม่รู้ว่านางเอกเนี่ยได้พูดอะไรกับฮ่องเต้ไปบ้าง
างแต่พอขุนนางเกาจะยกเลิกงานแต่งโอหยางก็ยกเรื่องชั้นในเอี้ยมคุณหนูเกาขึ้นมาขู่อีกไอ้นี่มุดชายกระโปรงผู้หญิงตลอดกงเนี่ยนะหลังจากเอาหน้ากับฉีมู่เสร็จก็มาเอาหน้ากับไต้เท้าเซียวต่อนกสองหัวไงบอกแล้วถือมากทั้งฝั่งฮองเฮาแล้วก็ฝั่งลมฮองเฮาเลยนะแกโอหยางนะไปเจอผ้าเช็ดหน้าผ้าไหมแพรปักชื่อหญิงสาวขายในตลาดแล้วก็คือไม่ว่าชื่ออะไรก็มีขายหมดไม่ต่างกับผ้าแพรชั้นในของคุณหนูเก่าที่ตัวเองมีซึ่งนางเอกเป็นคนขอใช้ชื่อที่เป็นผู้นำกลุ่มผ้าไหมให้ทำแบบนี้ค่ะเพื่อช่วยคุณหนูเก่านางเอกชั้นฉลาดมากๆแต่โอหยางมันก็ไม่ใช่ตะเกียงขาดน้ำมันมาข่มขู่คุณหนูเก่าว่าจะเอาเรื่องไปบอกว่าที่สามีในอนาคตยกเว้นว่าคุณหนูเก่าเนี่ยต้องหาทางให้โอหยางได้เข้าไปขออภัยโทษกับฮ่องเต้แล้วที่ภัตตาคารนะลูกชายซานเหนียงก็เดินเท้าจากบ้านเกิดมาตามหาแม่จนเจอจนได้บอกว่าต่อไปเนี้ยจะไม่ดื้อแล้วพี่ตู้ก็บอกว่าตัวเองเนี้ยจะมาเป็นอาจารย์ให้กับเด็กน้อยเองสภาพลูกชายก็คือแบบว่าเยินจัดมากนางเอกนะมาดูบันทึกประวัติเหตุการณ์จนเจอว่าไต้เท้าเสี่ยวนั่นแหละเป็นคนที่ยื่นเรื่องที่พ่อนางเอกเนี่ยขัดขวางการเจรจาส่องแคว้นแล้วเปิดประตูออกไปช่วยชาวบ้านทำให้นางเอกเนี่ยรู้แล้วว่าที่พระเอกไม่กล้ามาเจอหน้าก็เพราะว่ากลัวว่านางเอกจะไม่ให้อภัยที่พ่อพระเอกเป็นคนที่ทำให้พ่อนางเอกและครอบครัวต้องโดนลงโทษจนนางเอกกับแม่ต้องกลายเป็นคนชั้นต่ำแต่ถึงไม่กล้าเจอหน้าก็ยังแอบขัดพระบัญชาไม่สนใจชีวิตตัวเองค่ะแอบกลับมาหานางเอกเนี่ยยืนร้องไห้เลยนะเพราะไม่รู้จะทำยังไงต่อดีอินจางเข้ามาเจอก็เลยบอกให้นางเอกเนี่ยออกไปเดินเล่นเปลี่ยนสถานที่ยังไงฟ้าย่อมมีทางออกให้เราเองนางเอกไปไหนคะนางไปวัดค่ะไปถามหลวงพี่ว่าโชคชะตาที่ทำให้คนมาเจอกันเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นวาสนาหรือว่าเป็นเคราะห์กรรมหลวงพี่บอกว่ามันไม่ได้อยู่ที่โชคชะตาแต่ว่าจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับตัวเราเองมิตาพุทธนางเอกฟังปุ๊บก็คิดได้เลยค่ะบรรลุไวแท้ที่แท้แผ่นนกสองหัวของกงเป็นฝีมือพระเอกเป็นคนวางแผนให้ทำให้กงได้รับความไว้วางใจจากฮองเฮาแถมไม่ว่าใครจะมีอำนาจกงก็ได้อยู่ต่อแน่ๆแต่ดูหน้าพระเอกฉันด้วยค่ะทำหน้าเซ็งใส่กงขั้นสุดอะชื่อผ่านไปเอาเรื่องกับภัตตาคารอื่นที่ลอกเลียนแบบสูตรเหล้าสูตรอาหารแถมยังลดราคาแล้วก็ไม่จำกัดการซื้อจนหน้าเป็นแมวลายกลับมาที่ไหนได้นางเอกค่ะให้คนไปกว้านซื้อเครื่องเทศมาหมดแล้วถ้าหออื่นคิดจะขายเหล้าก็ต้องมาซื้อเครื่องเทศที่ร้านขายยาของชื่อผ่านทำให้ชื่อผ่านก็ยิ่งได้กำไรไงส่วนวัตถุดิบปูหมักสุราพวกนี้นางเอกก็คือซื้อขาดไว้หมดแล้วปูที่หออื่นเอาไปใช้เนี่ยมันก็จะเป็นคนละเกรดกับของนางเอกรอไม่กี่วันเดี๋ยวปูพวกนั้นมันก็จะขมจนพังเรียกว่าคือต้นตอแหล่งวัตถุดิบอะไรนางเอกฉันไปเก็บเอาไว้หมดแล้วค่ะส่วนเหล้าก็ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวจะมีเหล้าอื่นๆออกมาอีกแน่แล้วเครื่องหอมที่พวกนางเอกใช้เนี่ยก็ได้กว้านซื้อไว้หมดแล้วเช่นกันโอ้โหคือก่อนที่ชื่อผ่านจะได้เป็นหัวหน้ากลุ่มการค้ารับรองได้ว่าได้เป็นหัวหน้ากลุ่มเครื่องหอมก่อนทำเอาชื่อผ่านคุกเข่าโวยวายจะขอแต่งงานกับนางเอกให้ได้ แม่ค้ามือทองค่ะพระเอกเดินออกมาจากที่ทำงานนะเห็นที่ผนังมีดอกไม้สีเหลืองเต็มไปหมดหุยนี่มันคือสัญลักษณ์ที่บอกว่าคิดถึงไงเราเนี่ยดีใจจนแก้วจะแตกจ้าพระเอกรีบวิ่งมาหานางเอกที่โรงน้ำชานางเอกบอกว่าจะให้โอกาสอีกครั้งอย่างที่พระเอกขอที่เนี่ยมีแค่เราสองคนนางเอกจะยอมละทิ้งความหญิงในเกียรติทั้งหมดถามว่าพระเอกยังเต็มใจจะแต่งกับนางไหมพระเอกก็บอกว่าเต็มใจแต่ว่าข้าเนี่ยไม่คู่ควรกับเจ้านางเอกที่รู้เรื่องหมดแล้วก็บอกว่าคนที่ทำให้เกิดเรื่องทั้งหมดคือพ่อนางเอกนั่นเองที่ตัดสินใจออกไปช่วยคนแต่ว่ายังไงพ่อนางเนี่ยก็ไม่เคยเสียใจเลยพระเอกจะมาเกี่ยวอะไรด้วย20 ปีก่อนหน้านี้เรายังไม่รู้จักกันจะมีความบาดหมางทางสายเลือดอะไรยังไงได้นางเอกฉันโคตรจะมีวุฒิภาวะแมนจริงอะไรจริงเรื่องของไต้เท้าเซียวพ่อพระเอกเนี่ยทำร้ายพระเอกมาครึ่งชีวิตแล้วยังจะสั่งเวยอีกครึ่งชีวิตที่เหลืออีกงั้นเหรอนางเอกพูดไปก็ร้องไห้ไปบอกพระเอกว่าในเมื่อตัวนางเนี่ยยอมละทิ้งศักดิ์ศรีความภาคภูมิใจทั้งหมดจะขอถามพระเอกเป็นครั้งสุดท้ายว่าจะยอมละทิ้งเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งได้ไหมให้โอกาสนับถึง3ไม่งั้นนะนางเอกจะทุบปิ่นปะการังไฟทิ้งไปเลยพระเอกเลยวิ่งเข้ามากอดนางเอกแล้วบอกว่าจะใช้ชีวิตที่เหลือจากนี้รักและปกป้องนางเอกชดใช้ความผิดทั้งหมดให้กับนางโอ้ยดีใจกว่าเขาจะเข้าใจกันมีพยานรักนะเป็นเฉินเหรียญกับเจ้าตี้มายืนลุ้นแล้วก็พวกเราด้วยเนี่ยแหละ
พระเอกพานางเอกมาดูบ้านที่ไม่มีใครอยู่เลยพระเอกเนี่ยตามใจนางเอกทุกอย่างไม่ว่านางเอกเนี่ยจะอยากตกแต่งยังไงก็ได้หมดส่วนนางเอกก็ฟังพระเอกเล่าเรื่องอดีตจนหลับไปเฮ้ยน่ารักมากคู่นี้เรารอมานานเหลือเกินโอหยางมาเข้าพวกกับหองเฮาซึ่งจริงๆแล้วหองเฮาก็คือหลอกใช้โอหยางทำให้ฮ่องเต้ระแวงพวกฉีมู่แล้วก็แก๊งขุนนางตงฉินทั้งหลายว่าพวกนี้เนี่ยแหละเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังภาพวาดก็คือจริงๆฮองเฮานางก็รักฮ่องเต้สามีนะแต่นางก็รู้ไงว่าสามีเนี่ยปกป้องตัวเองไม่ได้ตลอดชีวิตโอ้โหแรงมากเลยจ้ะแม่ซานเหนียงเอาลูกมาเรียนที่สำนักบัณฑิตพี่ตู้ก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะลูกนางก็เหมือนลูกของตัวเองพี่ตู้จะช่วยดูแลเองซานเหนียงก็บอกว่าการที่นางได้มาเมืองหลวงได้เปิดร้านแล้วก็ได้พบพี่ตู้เป็น3เรื่องที่นางทำได้ถูกต้องที่สุดว่าแล้วก็จุ๊บพี่ตู้ไปทีนึงโอ้ยฉันรักคู่เนี้ยน่ารักมากพระเอกมาหานางเอกแต่เช้าทั้งที่เพิ่งจะแยกจากกันเมื่อคืนทีอย่างเงี้ยเรามาตามสาวเชียวนะนางเอกแกล้งบอกว่าใครสัญญาว่าจะแต่งกับพระเอกนางมีชัยชีเอาใจอยู่ทุกวันก็มีความสุขดีพระเอกแกล้งพูดว่าไม่หึงได้แค่แป๊บเดียวก็พ่นเป็นชุดๆว่าเจ้าบ้านนั้นมันดีตรงไหนเทียบค่าไม่ได้ด้วยซ้ำโอ้โดนนางเอกแกล้งไงตลกพระเอกบอกว่าอยากจะอยู่กับนางเอกถึงนางเอกจะใจกว้างแต่ภายในใจก็คงขุ่นเคืองอยู่บ้างพระเอกเนี่ยยินดีจะรอไม่ว่าจะแต่งวันนี้วันหน้าหรือว่าไม่แต่งเลยก็จะรอทำเอานางเอกซึ้งจนเกือบร้องไห้พระเอกบอกว่าเรื่องภาพวาดเนี่ยมันมีข้อสรุปแล้วก็คือเป็นภาพปลอมฉี่มู่โดนลดย้ายตำแหน่งออกนอกเมืองโอหยางโดนปรับไปอยู่ต่างแคว้นเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ลดตำแหน่งนางเอกแอบเซ็งว่าฮ่องเต้เนี่ยปล่อยโอหยางไปทั้งที่โอหยางเป็นคนเริ่มเรื่องเอาภาพวาดมาถวายแท้โอหยางที่ไม่อยากย้ายไปที่อื่นอยากจะอยู่เมืองหลวงก็เลยให้เด็กรับใช้เอาสมบัติทั้งหมดรวมถึงบ้านบรรพบุรุษไปขายแลกเงินเพื่อเอาไปซื้อเส้นสายลุงเต๋อโคกหัวจะห้ามยังไงก็ไม่สนใจแล้วก็มาฝากจดหมายไว้ให้นางเอกที่ภัตตาคารผ่านอินจางทำนองว่ายังคิดถึงความสัมพันธ์เก่าก่อนที่ผ่านมาก็แค่หลงผิดไปแต่นางเอกฉีกจดหมายทิ้งอย่างไม่ใยดีค่ะรึดมากแม่โอหยางนะซ้อมเด็กรับใช้ที่เอาเงินกลับมาให้น้อยเพราะว่าลุงเต๋อเนี่ยไม่ยอมให้เด็กรับใช้เอาบ้านไปขายแต่ว่าเอาไปจำนำแทนคือลุงแกพักดีกับตระกูลมากแต่โอหยางคือสติหลุดไปแล้วลงมือฆ่าลุงคาบ้านทำเอาเด็กรับใช้กลัวจนตัวสั่นโอ้โหหลอนมากพระเอกนะขนซื้อข้าวของมาเต็มบ้านใหม่บอกว่าทำตามที่นางเอกแนะนำว่าต้องเพิ่มโน่นนิดนี่หน่อยทำเอานางเอกเนี่ยทวงกุญแจกล่องเก็บเงินเพราะว่าถ้าปล่อยไว้กับพระเอกเดี๋ยวได้ล้มละลายก่อนแน่ เชื่อเมียเถอะพ่อพระเอกนะยังให้เฉินเหลียนไปเลือกลูกหมามาให้นางเอกอีกด้วยนะเอาใจขั้นสุดนางเอกก็จูบพระเอกไปทีหนึ่งทำเอาเฉินเหลียนปิดตาวิ่งหนีไปแทบไม่ทันช่วยเกรงใจน้องด้วยค่ะชัยฉือมารับนางเอกไปประชุมประจำปีร้านอาหารมาตรฐานซึ่งก็คือเชิญร้านของพวกนางและชัยฉือเป็นครั้งแรกตอนแรกนางเอกก็จะไม่ไปเพราะว่ายังไงที่ภัตตาคารนางก็ไม่ได้หมักเหล้าเองอยู่แล้วแต่ชัยฉือบอกว่าไปสิจะได้ให้คนอื่นได้เห็นกันไปว่าผู้หญิงเนี่ยก็เป็นเจ้าของร้านอาหารได้บนรถม้าก็เลยกลายเป็นชัยฉือกับพระเอกแข่งนั่งจ้องตากันโดยมีนางเอกนั่งเป็นกรรมการจ้องกันจนน้ำมูกน้ำตาไหลแล้วก็ยังไม่เลิกจนนางเอกต้องบอกว่าสองคนนี้อายุรวมกันได้10 ขวบพอดีขำมากค่ะไม่ไหวอ่ะนางเอกบอกชัยฉือว่าเราอย่าไปร่วมผูกขาดหมักเหล้าดีกว่าเพราะว่าเราก็ไม่ถนัดเราต้องรู้จักผ่อนปรนบ้างลดราคาวัตถุดิบให้พวกเขานิดหน่อยอย่าไปบีบคั้นมากเกินไปพระเอกได้แต่ปลื้มว่านางเอกเนี่ยเก่งเหมือนงานขุนนางเลยระหว่างทางเนี่ยนะเจอแผงลอยคว่ำทั้ง3คนก็เลยลงมาเดินเท้าแต่ก็เกิดเจอท่อนไม้หล่นใส่อีกเพราะว่ามันมีคนจงใจทำไงพระเอกเนี่ยผลักชัยฉือหลบไปส่วนตัวเองก็ไปรับท่อนไม้แทนนางเอกขนาดเจ็บนะพระเอกยังปาก้อนหินไปโดนอีคนที่ทำจนตายคาที่ก่อนพระเอกจะสลบไปค่ะเก่งเวอร์พระเอกนะบาดเจ็บที่ขาลุกไม่ได้นางเอกก็ไปอยู่ดูแลงานที่ภัตตาคารก็เลยให้ซานเหนียงกับอินจางช่วยกันดูแลไปก่อนพวกกลุ่มร้านอาหารก็เลยสบโอกาสแกล้งใส่ร้ายว่าอาหารของ3สาวเนี่ยเสียมีพิษแต่อินจางก็ไม่โง่ค่ะเอาหมอมาตรวจอาหารต่อหน้าคนมากมายทำให้รู้ว่าอาหารนี้มันโดนสับเปลี่ยนนางถูกใส่ร้ายน้องเก่งมากจ้ะแต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะอีพวกร้านมาตรฐานก็ไม่ยอมขายเหล้าให้ห่อนางเอกอินจางเลยบุกไปหาชัยฉือที่ไม่ยอมลุกจากเตียง
สี่ยงตั้งแต่เกิดเหตุเพราะว่าเสียหน้าอินจางบอกว่าก็แค่ยอมรับว่าไม่กล้าหาญเท่าพวกเขาอะไรนักหนามัวแต่นอนจนร้านจะเจ๊งอยู่แล้วเพราะว่าไม่มีคนขายเหล้าให้ทำเอาชายฉือค่ะรีบฮึดลุกขึ้นมาบอกว่าถ้าเมืองหลวงไม่ขายข้าไปซื้อนอกเมืองก็ได้เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าคนรวยมีเงินนั้นมันเป็นยังไงชอบใช้เงินแก้ปัญหาลูกชายซาเหนียงนะเข้ามาเจอซาเหนียงกอดกับพี่ตู้ก็ไม่ฟังอิราค่ะอิรมอะไรร้องไห้ด่าแม่ว่าใจง่ายแล้วก็ไม่ยอมรับพี่ตู้ขู่จะโดดลงคลองจนอินจางมาผลักตกน้ำไปเลยโอ้โหเด็ดแถมยังสั่งสอนเด็กน้อยว่าด่าแม่ว่าไม่ดีแล้วตัวเองเป็นลูกที่ดีแล้วหรือยังพี่ตู้ก็สั่งสอนไปอีกยกใหญ่ซานเหนียงนะปิดท้ายว่านอกจากจะเป็นแม่เจ้าแล้วข้าก็ยังเป็นคนข้าจะรักใครชอบใครมันก็เป็นสิทธิ์ของข้าผิดเองที่ข้าเนี่ยสปอยจนเจ้าเป็นเด็กแบบนี้แล้วก็พาสาวๆกับพี่ตู้กลับเลยอีเด็กเวรสุดท้ายกลับมาขอโทษแม่ต้องโดนด่าหนักๆถึงจะเลิกนิวอินจางนี่โคตรเก๋ชอบที่ร้านอาหารของนางเอกนะหลังจากได้เล่ามาเนี่ยก็เอามาจัดกิจกรรมแจกฟรีคนละกาจนลูกค้าเพิ่มขึ้น3เท่าอินจางก็มาเล่าให้นางเอกฟังตอนนี้พระเอกหายดีแล้วมาบอกว่ามีข่าวว่าโอหยางโดนโจรฆ่าตายกลางทางไปแล้วระหว่างที่ออกเดินทางไปรับตำแหน่งนอกเมืองแต่ว่าเรื่องนี้มันแปลกๆอยู่นะเยอะอยู่ๆพระเอกก็โดนร้องเรียนว่าแต่งงานกับแม่ค้าผูกขาดสินค้ากับชาวบ้านถือว่าไร้คุณธรรมแล้วก็โดนพวกกรมหวังเนี่ยจับตัวไปสอบสวนเฉินเหลียนก็มาส่งข่าวว่ามันมีหลักฐานนะว่าคนที่ทำร้ายนางเอกวันก่อนกับคนที่สั่งโจรฆ่าโอหยางน่าจะมาจากตระกูลเซียวเพราะว่ามันมีข่าวแพร่สะพัดว่าใต้เท้าเซียวเนี่ยเคยแต่งงานกับอาหญิงของพระเอกก็เลยรักพระเอกเหมือนลูกแท้ๆแล้วก็ไม่พอใจที่พระเอกเนี่ยจะมาแต่งกับนางเอกที่เป็นแม่ค้าใต้เท้าเซียวเนี่ยหาข้ออ้างว่าไม่สบายหลบไปพักแต่ว่านางเอกคิดออกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นฝีมือฮ่องเต้คือฮ่องเต้เนี่ยคิดว่าพระเอกเนี่ยเป็นพวกเดียวกับฮองเฮาแล้วก็ใต้เท้าเซียวส่วนนางเอกเองก็ถูกส่งไปพูดเรื่องภาพวาดปลอมเพื่อแก้ต่างให้ฮองเฮาต่อหน้าฮ่องเต้อย่างนี้แล้วยังมีอีกที่ว่าหน่วยพระเอกดูแลความปลอดภัยของวังหลวงถ้าเกิดว่าถูกวังหลังกับฮองเฮาควบคุมทั้งหมดก็ถือว่าอันตรายมากฮองเต้นั่นแหละก็เลยสั่งให้จับตัวพระเอกไปสืบสวนแสดงความบริสุทธิ์พวกนางเอกสงสัยว่าคนที่วางแผนทั้งหมดเนี่ยไม่น่าจะใช่ฉี่มู่แล้วก็ไม่น่าใช่ใต้เท้าเซียวหรอกเพราะว่าโดนร่างแหเหมือนกันนางเอกบอกทุกคนว่าให้ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวเพราะว่านางเคยเอ่ยถึงพระเอกต่อหน้าฮ่องเต้มาก่อนว่าเป็นคนรักที่แท้ทรูเพราะงานยิ่งเรานิ่งเท่าไหร่ฮ่องเต้ก็จะยิ่งเชื่อว่าที่นางเอกพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงพี่ตูอาสาแกล้งทำเป็นหมอเข้าคุกไปสืบข่าวพระเอกพี่ตูก็ไปเจอพระเอกบาดเจ็บที่หูเพราะว่าโดนลงทันเอากระดิ่งมาตีดังๆให้แก้วหูบาดเจ็บขนลุกพระเอกนะฝากพี่ตู้มาบอกทุกคนว่าอย่าบุ่มบ่ามฮองเต้น่าจะแค่สงสัยแต่ยังไร้หลักฐานส่วนกงกงก็น่าจะกำลังหาทางช่วยพระเอกอยู่เหมือนกันเพราะว่าพระเอกก็คือกำความลับกงกงไว้เยอะเดี๋ยวพระเอกนะต้องรอดออกไปได้อย่าให้นางเอกต้องกังวลเด็ดขาดพี่ตู้นะออกมาเล่าให้ทุกคนฟังแต่ว่าโกหกไม่เก่งไงอึกอักลนลานจนโดนจับได้สุดท้ายก็ต้องเล่าว่าพระเอกเนี้ยบาดเจ็บที่หูแล้วก็ชีพจรสับสนนางเอกที่เป็นห่วงพระเอกมากก็เลยแอบไปขอให้ใต้เท้าเซียวเนี่ยมาช่วยพระเอกแต่ใต้เท้าเซียวก็บอกว่าไม่ต้องห่วงอีก3 วัน 5 วันพระเอกจะได้ออกมาแล้วแต่ว่ายังไงช่วงเนี้ยนางเอกน่ะอย่าเพิ่งอยู่ในเมืองหลวงจะดีกว่าแล้วก็ให้คนสนิทช่วยส่งนางเอกออกนอกเมืองก่อนจะส่งออกก็ยังบอกนางเอกว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยเป็นเด็กดีข้าเนี่ยผิดต่อเจ้านางเอกเนี่ยเชื่อใต้เท้าเซียวก็นั่งรถออกมาแต่ว่าเซียวเว้ยลูกชายใต้เท้าเซียวค่ะน้องชายพระเอกแอบเข้ามาช่วยปล่อยนางเอกไปแล้วก็เล่าว่าตอนนี้ฮองเฮาเนี่ยรู้เรื่องความสัมพันธ์พ่อลูกของพระเอกกับใต้เท้าเซียวแล้วไงแล้วก็เห็นว่าใต้เท้าเซียวเนี่ยปิดบังเรื่องภาพวาดใช่ไหมฮองเฮาก็เลยคิดว่าใต้เท้าเซียวเนี่ยมีใจเป็นอื่นจนใต้เท้าเซียวเนี่ยเอาตัวรอดไปเรียบร้อยแล้วที่ใต้เท้าเซียวเนี่ยบอกนางเอกไว้ว่าจะมาช่วยพระเอกเนี่ยก็ไม่จริงถ้านางเอกเนี่ยยังไปต่อนะจะต้องโดนใต้เท้าเซียวเนี่ยสั่งเก็บแน่ๆจริงๆนางเอกก็รู้อยู่เหมือนกันว่าแค่จัดฉากฆ่านางแล้วโยนความผิดไปให้ฉี่มู่ก็ช่วยพระเอกได้แล้วแต่นางก็ยังเสี่ยงมาเพราะว่าอยากจะช่วยพระเอกจริงๆแต่ที่นางเอกคิดไม่ถึงคือใต้เท้าเซียวเนี่ยนะหน้าอย่างหลังอย่างมากต่อหน้าทำเป็นใจดีแต่ลับหลังเนี่ยวางแผนฆ่าอย่างเลือดเย็นเซียวเว่ยบอกว่าที่มาช่วยก็เพราะว่าพระเอกเนี่ยเคยช่วยชีวิตตัวเองเอาไว้ตอนเรื่องคดีปีศาจหมวกก็ไม่อยากให้พี่ชายหรือว่าคนที่พี่ชายรักเนี่ยต้องตายไอ้น้องนี่เห็นอิจฉาพี่ต่อหน้าแต่ก็ยังดีกว่าพ่อพระเอกที่ร้ายลึกนะก่อนส่งนางเอกกลับน้องยังคารวะนางเอกเรียกว่าพี่สะใภ้ด้วยค่ะกงเนี่ยมาทูลฮองเต้ว่าเรื่องภาพวาดงานเลี้ยงเนี่ย
สืบมาหลายรอบแล้วมันไม่เป็นเรื่องจริงพระเอกกับนางเอกยิ่งไม่รู้เรื่องไปใหญ่จะมาสร้างเรื่องภาพปลอมได้ยังไงส่วนเรื่องไต้เท้าเซียวกับพระเอกเนี่ยเป็นความสัมพันธ์แค่หลานของผู้หญิงที่ไต้เท้าเซียวเนี่ยเคยแต่งด้วยแล้วที่ไต้เท้าเซียวเคยช่วยอวยให้พระเอกได้ยศก็เพราะจะช่วยตอบแทนบุญคุณที่พระเอกเซฟเอาไว้ในคดีปีศาจหมวกไงแต่จริงๆแล้วตระกูลทั้งคู่เนี่ยอยู่คนละฝั่งกันไม่ร่วมมือกันแน่นอนโอ้โหทั้งหมดที่พระเอกทำไว้ก็เพิ่งส่งผลตอนนี้นี่เองนางเอกรู้ข่าวจากเฉินเหลียนว่าโอหยางเนี่ยยังไม่ตายรอดจากการโดนปล้นมาคนเดียวแต่บ่าวที่เหลือคือตายหมดนางเอกก็เลยแอบมาหาโอหยางโอ้ยนางเอกฉันมาเสี่ยงตายอีกแล้วแม่นางเอกคือเดาได้แล้วว่าคนที่บงการทั้งหมดก็คือฮองเฮาที่แค้นฉี่มูเรื่องภาพวาดแล้วก็เลยวางแผนต่อเนื่องให้ฮองเต้เนี่ยสงสัยใต้เท้าเซียวก่อนแล้วก็ลามไปฉี่มูคือแผนนี้เนี่ยนะช่วยปรามใต้เท้าเซียวที่หยิ่งพยองลงด้วยไงส่วนโอหยางเนี่ยมันก็เข้าพวกกับฮองเฮาเรียบร้อยจัดฉากว่าตัวเองโดนฆ่าแล้วก็รอดกลับมาโอหยางกลับบอกนางเอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนการของตัวเองต่างหากตัวเองเนี่ยเอาทุกอย่างไปเสนอฮองเฮาว่าจะสามารถกำจัดฉีมูได้อย่างเด็ดขาดขอแลกกับการได้อยู่เมืองหลวงต่อซึ่งนั่นมันหมายถึงว่านางเอกจะถูกลากเข้าไปมีเกี่ยวด้วยจนอันตรายถึงชีวิตโอหยางนะแกล้งหลอกให้นางเอกเดินเข้ามาใกล้จนบีบคอนางเอกได้บอกว่าทั้งหมดที่ทำแบบนี้เพราะว่ามันแค้นเป็นเพราะนางเอกนั่นแหละบีบให้มันเนี่ยออกจากเมืองหลวงหมดหนทางเป็นขุนนางต้องมาเป็นหมารับใช้ของฉี่มู่เป็นผีร้ายของฮองเฮาทั้งหมดเป็นเพราะนางเอกคนเดียวโอ๊ยโทษคนอื่นเก่งมากเฮ้ยแล้วก็บอกว่าขอเพียงช่วยฮองเฮากำจัดฉี่มู่ฆ่านางเอกแล้วก็ฆ่าพระเอกตัวเองก็จะได้อยู่เมืองหลวงสมใจแล้วนางเอกนะแกล้งสลบฟังโออย่างร่ายแผนการออกมาแล้วก็เรียกเฉินเหลียนให้มาช่วยออกไปโออย่างนะคิดว่านางเอกเนี่ยเป็นแค่ชาวบ้านถึงรู้เรื่องก็ทำอะไรไม่ได้พรุ่งนี้แค่เข้าไปรายงานก็พอแล้วทางด้านกงกงก็กำลังรายงานฮ่องเต้ว่าใต้เท้าเสี่ยวถ้าคิดกำจัดโอหยางจะเหลือทางรอดเอาไว้ให้ทำไมแสดงว่าใต้เท้าเสี่ยวเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวยังไม่ทันไรค่ะคุณหนูเกาก็ใช้ฐานะหลานของพระสนมเข้ามาทูลฮ่องเต้ว่านางเอกเนี่ยไม่มีทางใช้อำนาจผูกขาดสินค้าแน่นอนนางเอกเป็นผู้บริสุทธิ์บอกว่าเพราะว่าที่อื่นเนี่ยไม่ยอมขายเหล้าให้นางก่อนอีกอย่างนะถ้านางเอกเนี่ยใช้เส้นพระเอกจริงอย่างที่โดนกล่าวหาทำไมก่อนหน้านี้ถึงตกต่ำต้องขายร้านน้ำชาทิ้งนางมาขอร้องแทนนางเอกว่าอย่าให้การต่อสู้ในราชสำนักทำผู้หญิงบริสุทธิ์คนนึงลำบากไปด้วยฮองเต้ถึงกับกุมหัวกงกงก็เลยรีบสำทับพูดแทนพระเอกกับนางเอกไปด้วยอีกคนนึงขุนนางเกาโกรธลูกสาวมากที่อยู่ๆก็เข้าวังไปโดยพละการไม่ปรึกษาใครแต่คุณหนูเกาบอกว่าถึงจะโบยฆ่าให้ตายก็ทำไปแล้วอยู่ดีแล้วที่นางทำไปก็เพราะอยากจะตอบแทนนางเอกในวันที่นางอับจนหนทางเรื่องโอหยางนางเอกก็ยื่นมือมาช่วยนางเรื่องผ้าเช็ดหน้าผ้าไหมแบบเงียบๆโดยไม่บอกใครเฮ้ยเพื่อนหญิงพลังหญิงที่แท้ทรูค่ะฮองเต้คิดถึงที่คุณหนูเกาเนี่ยพูดถึงนางเอกบวกกับที่นางเอกเคยพูดถึงพระเอกแล้วก็ยังมีกงกงบอกว่าฮองเฮาเนี่ยอยู่วังหลังยังรอฮ่องเต้อยู่ฮ่องเต้ก็เลยตัดสินใจปล่อยตัวพระเอกแล้วก็ให้เรียกใต้เท้าเสี่ยวเข้าวังเหมือนเดิมพระเอกก็เลยได้รับการปล่อยตัวออกมาผู้คุมนี่ถึงกับลนลานนะรีบเอายาแก้โรคทางหูมาให้นางเอกตัดสินใจมาฟ้องศาลเรื่องโอหยางถอนมั่นแล้วก็เจ็บแค้นจนวางแผนทำร้ายร่างกายนางเอกเนี่ยตั้งใจทำให้เรื่องกระเริกคนที่อยู่เบื้องหลังโอหยางจะได้ไม่กล้าลงมือได้อีก2 สาวก็ซัพพอร์ตนางเอกเต็มที่อินจางบอกว่าเขียนเพลงผีผารายประวัติชั่วโอหยางเสร็จแล้วไม่เกิน3 วันรับรองกระชอนเมืองซานเหนียงก็บอกว่าชายฉือเนี่ยไปเจอกับพวกอันธพาลที่ก่อเรื่องท่อนไม้ร่วงแล้วได้เรื่องว่าพวกเนี้ยรับเงินมาจากเด็กรับใช้ที่ติดตามโอหยางพระเอกที่ออกจากคุกพอรู้เรื่องนะก็รีบตามมาที่ศาลแต่คนของฮองเฮาเนี่ยช่วยโอหยางปิดศาลไคเฟิงแล้วก็ไต่สวนคดีแบบปิดสุดท้ายศาลไคเฟิงค่ะไม่รับฟ้องเพราะว่าเรื่องมันเกิดที่เฉียนถังถือว่านอกพื้นที่ให้นางเอกไปฟ้องเอาเองที่เฉียนถังโอ๊ยอะไรวะเนี่ยพอออกมาจากศาลนะพระเอกก็เข้ามาหานางเอกพวกชาวบ้านก็เข้ามาพูดว่าเนี่ยพวกนางเป็นผู้หญิงแล้วก็เคยเป็นคนชั้นต่ำเลยยิ่งทำให้นางเอกนะฮึดกว่าเดิมตอนแรกอยากจะแค่ฟ้องร้องโอหยางเพื่อปกป้องตัวเองแล้วก็ช่วยพระเอกแต่ตอนนี้ค่ะนางเอกจะฟ้องเพราะต้องการล้างมลทินให้พวกเราผู้หญิงให้ได้พระเอกก็เห็นด้วยนะบอกว่ามีแต่ต้องฟ้องใช้กฎหมายจัดการโอหยางให้ได้ด้วยข้อหาผิดสัญญาแล้วก็ผิดศีลธรรมฮองเต้ถึงจะสิ้นสงสัยแล้วฮองเฮาก็จะได้หวาดกลัวไม่มาจัดการกับพวกเราพระเอกเลือกจะอยู่ข้างนางเอกเองถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเลือกเป็นศัตรูกับฮองเฮานะ
นางเอกเลือกที่จะไปตีกลองร้องศาลฎีกาซึ่งไม่มีใครมาตีนานแล้วเพราะว่ากฎหมายบอกว่าจะรับเรื่องราวเฉพาะคดีอาญาเท่านั้นคดีอื่นต้องฟ้องไปตามระดับตามอำเภอตามเมืองตามท้องถิ่นตามขั้นตามตอนไม่งั้นเนี่ยถือว่าเป็นการฟ้องร้องข้ามขั้นนางเอกกับสองสาวมาเปิดประตูเพื่อตีกลองศาลฎีกาพร้อมกันเล่นใหญ่เอาให้สะเทือนยุทธภพไปเลยขนาดฮ่องเต้นะยังได้ยินเสียงกลองโอหยางเองก็ได้ยินเหมือนกันตาถลนไปแล้วจ้ะนางเอกเอาคำร้องมายื่นฟ้องโอหยางที่แต่งนางมาเป็นอนุไม่สำเร็จก็เลยคิดแค้นวางแผนทำร้ายร่างกายแล้วก็ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงแต่เนื่องจากว่ามันไม่ใช่การฟ้องขุนนางหรือว่าจี้ปล้นลักทรัพย์ไม่ใช่คดีอาญาไงถือว่าเป็นการร้องข้ามขั้นต้องรับโทษโบย20 ไม้นางเอกนะเต็มใจรับการโบยถึงจะรู้ว่าตามกฎขุนนางจะได้รับการลดหย่อนโทษจนเหลือแค่ริบทรัพย์เพราะว่าต้องการพิสูจน์ว่าโอหยางผิดจริงและตัวเองเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงเหลวไหลไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีฮ่องเต้กำลังปวดหัวที่นางเอกเนี่ยตีกลองร้องทุกเรื่องที่เคยมั่นกับโอหยางฮองเฮาได้ยินก็รีบออกมาบอกฮ่องเต้ว่าโอหยางเนี่ยกำลังจะชี้ตัวฉี่มู่ว่าเป็นผู้บงการเรื่องคดีภาพวาดแต่นางเอกออกมาฟ้องร้องโอหยางทำให้ความน่าเชื่อถือของโอหยางหมดไปคือฮองเฮาต้องการใช้โอหยางเขี่ยฉี่มู่ให้พ้นทางไปอย่างถาวรไงฮองเฮาบอกว่าตัวเองทนไม่ไหวแล้วนางจะต้องโดนพวกขุนนางเล่นแง่เรื่องภาพวาดปลอมนั้นไปถึงไหนทำเอาฮองเต้รีบมาปลอบใจเมียเฮ้ยฮองเฮานี่ก็นะจริงๆฮองเต้เขารู้หมดแล้วแต่ก็รักมากก็เลยยอมเข้าใจไหมวันรุ่งขึ้นนางเอกมายอมรับโทษโบ20 ไม้แต่ทางฝั่งฮองเฮาเนี่ยจัดการซื้อตัวผู้พิพากษาเปลี่ยนจากโบยสะโพกมาเป็นโบยหลังนางเอกนะโดนไป6 ทีก็สลบหมดสติจนทั้งพระเอกกับซานเหนียงแล้วก็อินจางนะเข้ามาแย่งไม้ไปพระเอกตะโกนร้องว่าเป็นผู้พิพากษาไม่รู้หรือไงว่าโทษโบยมันคือโบยสะโพกหรือว่าตั้งใจจะตีนางเอกให้ตายเพื่อฆ่าปิดปากกันแน่โอหยางเองก็ยืนมองอยู่ด้วยความน่าเหี้ยมแล้วก็บ่นพึมพำว่าเอาให้ตายไปเลยพระเอกนะไม่สนใจพาตัวนางเอกกลับไปบอกว่ารอให้สืบสวนเรื่องทั้งหมดแล้วค่อยกลับมารับโทษโบยต่อก็ไม่สายแล้วก็ค่อยๆอุ้มนางเอกนะออกนอกศาลไปลุง2 คนลูกค้าประจำร้านนางเอกก็มารอฟังเอาใจช่วยพอรู้ว่านางเอกโดนโบยหลัง20 ไม้เทียบเท่านักโทษหนักที่ถูกเนรเทศลุงก็ไปเป่าประกาศบอกว่าโลกนี้มันยังมีความยุติธรรมอยู่ไหมแล้วก็พากันไปยื่นเรื่องร้องเรียนต่อศาลเอาซิฮองเต้ได้ยินเรื่องราวของนางเอกจากนางกำนันในวังก็เพิ่งรู้ว่านางเอกเคยเป็นลูกสาวแม่ทัพคนหนึ่งฮองเต้ก็เรียกนางกำนันมาถามว่าคิดยังไงกับเรื่องนี้นางกำนันน้อยก็เลยบอกว่าอยากจะเป็นอย่างนางเอกบ้างจะได้มีผู้ชายดีๆอย่างพระเอกที่ไปฟ้องร้องเป็นเพื่อนแถมยังชิงตัวนางเอกกลับมาจากลานลงโทษเป็นผู้ชายอันดับ1ของแผ่นดินไปแล้วอยู่ดีๆก็ได้อวยยศจ้ะฮองเต้ที่เพิ่งจะรู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยไปโวยวายใส่ฮองเฮาใหญ่ว่าเป็นถึงฮองเฮาทำไมทำลายกฎหมายเยี่ยงนี้ตอนนี้นะนอกเมืองเนี่ยมีแต่คนพูดว่าศาลไม่ยุติธรรมราชสำนักไม่ยุติธรรมฮองเฮาบอกว่านางทุ่มเททำงานหนักตั้งเยอะตอนนี้เห็นฉี่มู่ตัวการที่เอาแต่ร้องเรียนตัวเองใกล้จะถึงคาดก็ไม่อยากให้อะไรมาขัดขวางแล้วนางผิดตรงไหนฮองเต้ก็บอกว่าที่ฮองเฮากำลังทำลายคือชีวิตคนคนหนึ่งหรือฮองเฮาเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆว่าฮองเต้โกรธเพราะอะไรทั้งเรื่องที่ฮองเฮาเนี่ยเคยแต่งงานเต้ก็ไม่พูดถึงทั้งที่เสียใจทั้งเรื่องที่ฮองเฮาอยากได้อำนาจหรือมีลูกไม่ได้เต้ก็ช่วยมาตลอดแต่ถ้าฮองเฮาเนี่ยคิดจะบิดเส้นตรงให้มันเบี้ยวเปลี่ยนความสว่างเป็นความมืดคิดบ้างไหมว่าประชาชนจะพูดยังไงแล้วเต้ก็จากไปทิ้งฮองเฮาให้สำนึกตนอยู่คนเดียวคืนนั้นพระเอกบุกมาหาฮองเฮาด้วยตัวเองถึงในวังมาถึงก็บอกประวัติทั้งหมดว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกใครเกี่ยวข้องกับฉีมู่ยังไงเคยได้รับงานเรื่องภาพวาดมายังไงแล้วก็มาเพื่อยื่นหมูยื่นแมวให้ฮองเฮาบอกว่าตัวเองเนี่ยรู้ความลับฉี่มู่มากกว่าโออย่างซะอีกพระเอกจะยอมพักดีเชื่อฟังฮองเฮาเพราะว่าบอกความลับไปหมดแล้วแลกกับการให้ปล่อยนางเอกไปฮองเฮาบอกว่าก็ได้แต่ให้นางเอกนะถอนฟ้องแล้วจะยกโออย่างให้แต่พระเอกก็ไม่ยอมค่ะเพราะต้องการใช้คดีเนี้ยพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของนางเอกฮองเฮาไม่ยอมแต่ว่าพระเอกก็ชักมีดมาขู่บอกว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรให้ต่อรองขอแค่ฮองเฮาอย่าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคดีให้นางเอกได้รับการไต่สวนอย่างเป็นธรรมผลออกมาเป็นยังไงก็จะยอมรับก่อนจากไปพระเอกยังบอกอีกว่าจริงๆแล้วภาพวาดมันเป็นของจริงแต่นางเอกหาวิธีทำให้ฮองเต้เชื่อว่ามันเป็นของปลอมจนฮองเฮารอดมาได้เพราะนางบอกว่านางเคยเป็นคนชั้นต่ำนางเข้าใจดีว่าเรากำหนดโชคชะตาเองไม่ได้แล้วมันก็ไม่ได้เป็นความ
ผิดของฮองเฮาเลยทำเอาฮองเฮานะถึงกับอึ้งสาเหตุที่นางเอกอยากจะฟ้องโอหยางก็เหมือนกับที่ฮองเฮาต้องการล้มฉีมูให้ได้นั่นแหละพระเอกเท่มากนางเอกนะสลบไม่ฟื้นแต่ขุนนางเกาค่ะส่งยารักษาบาดแผลที่เป็นยาล้ำค่ามาให้เพราะว่าชื่นชมในความกล้าหาญของนางเอกพระเอกนะป้อนยาให้นางเอกด้วยปากจนฟื้นอ่ะฉากคลาสสิกนะทุกคนไปวนดูกันค่ะเช้ามาฮองเฮานะตัดสินใจไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ส่วนที่ศาลก็เปลี่ยนตัวผู้พิพากษาแล้วก็ให้ประชาชนเข้าฟังแบบสาธารณะได้นางเอกนะมาแบบปากซีดมากมาเพื่อรับโทษโบยที่เหลือแต่ก่อนที่จะเริ่มโบยก็มีพระราชโองการด่วนบอกว่าเนื่องจากเป็นวันเกิดฮองเฮาก็เลยให้ผู้หญิงที่ได้รับโทษโบยเอาเงินมาใช้แทนได้พอรู้ข่าวนะพวกเจ้าตี้กับเฉินเหลียนไม่ได้เอาเงินมาแต่ชาวบ้านที่มาฟังกลับช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยจนรวบรวมเงินได้ครบโอ้โหดูแล้วแบบขนลุกใจฟูมากจ้าโอหยางมาขึ้นศาลนะก็ยังมั่นหน้าอีกว่าตัวเองเนี่ยมีฮองเฮาหนุนหลังอยู่พูดจาไม่เป็นมงคลว่านางเอกเนี่ยเป็นผู้หญิงคณิกาอย่างโน้นอย่างนี้ฝ่ายนางเอกเนี่ยถึงไม่มีหนังสือมั่นหมายแต่ก็มีหลักฐานแวดล้อมอื่นๆชัดเจนนางเอกเนี่ยฟ้องร้องโอหยางเรื่องยกเลิกการมั่นแล้วก็ยังทำร้ายร่างกายแล้วก็ช่อโกงของที่เคยได้ไปตอนมั่นไม่ยอมคืนอ้าวเอาสิจำนวนเงินเนี่ยนะเกินที่กฎหมายกำหนดจะต้องโดนโทษตัดหัวถึงตรงนี้คนของฮองเฮานะที่เคยประกบโอหยางแอบเดินออกไปคนเดียวแล้วจ้าแกโดนแน่ฮองเต้กับฮองเฮาที่จริงเนี่ยมาแอบนั่งฟังอยู่หลังม่านฮองเต้ถึงกับสั่งว่าฆ่าไปซะเลยฮองเฮาบอกว่าวันนั้นน่ะหลงผิดไปแต่ฮองเต้ก็ให้อภัยนะบอกว่าสามีภรรยาอยู่ด้วยกันมาหลายปียังดีที่ยังไม่สายฮองเต้รักฮองเฮาที่เป็นคนมีความสามารถจริงๆแล้วก็ช่วยฮองเต้บริหารบ้านเมืองขอแค่ใช้วิธีการที่ถูกต้องฮองเฮาก็ทำต่อไปเถอะขอแค่รู้ไว้ว่าประเทศนี้ก็คือครอบครัวของข้าฮองเฮาเองก็เช่นกันนางเอกฟ้องร้องว่าโอหยางพยายามฆ่าตัวนางซึ่งหลักฐานได้มาจากอินจางที่หายไป2 วันคือน้องไปเจอบทเพลงสรรเสริญเทพของเด็กรับใช้โอหยางซึ่งเป็นเด็กรับใช้ของนักพรตมาก่อนแต่ในนั้นมันมีคำใบ้บอกว่าโอหยางเนี่ยฆ่าเด็กรับใช้แล้วก็มีเบาะแสไปจนถึงหนังสือสั่งเสียของเด็กนักพรตที่ซ่อนเอาไว้ที่อารามที่แท้เด็กรับใช้เนี่ยเห็นโอหยางฆ่าลุงเต๋อแล้วก็จ้างวานคนไปดักฆ่านางเอกไงก็เลยกลัวว่าวันหนึ่งตัวเองจะโดนฆ่าเหมือนกันก็เลยเขียนทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานเผื่อว่าวันหนึ่งจะมีคนมาเจอทำเอาฮ่องเต้ที่ฟังอยู่หลังม่านเนี่ยถึงกับยกนิ้วให้เลยนะโอหยางเนี่ยเรื่องจวนตัวเข้าไปทุกทีก็อาละวาดโวยวายไม่ยอมจนทำให้ฉากกันร่วงลงมาฮ่องเต้ก็เลยเดินออกมาจากหลังฉากด้วยตัวเองจ้าฮ่องเต้นะตัดสินริบทุกตำแหน่งแล้วก็ส่งตัวโอหยางไปคุกมหาดเล็กพิเศษให้พระเอกตรวจสอบอย่างเด็ดขาดเอาละแกโดนพระเอกฉันซ้อมสมใจแน่แกคงไม่ได้ตายอย่างสงบหรอกฮ่องเต้ให้3 สาวขอความปรารถนาได้คนละข้อซานเหนียงได้เริ่มก่อนก็พูดตะกุกตะกักขอให้ฮ่องเต้น่ะช่วยประทานมงกุฎหงส์สำหรับแต่งงานโอ้ยในที่สุดนางก็ได้สิ่งที่ต้องการด้วยตัวเองส่วนอินจางขอร้องให้ศาลฎีกาเปิดทำการไม่ต้องโทษโบยเพื่อเปิดโอกาสให้ชาวบ้านโอ้โหน้องดีมากนี่นึกว่านางจะขอเป็นไทยนะเนี่ยพอมาถึงนางเอกนะก็เลยขอให้ยกเลิกชนชั้นต่ำหรือชนชั้นนางรำทิ้งไปเพราะว่าการเป็นคนดีมันไม่ได้เกี่ยวกับชนชั้นไม่ว่าชายหรือหญิงก็เป็นคนดีได้แต่ถ้าเป็นคนชั้นต่ำก็จะไม่สามารถตัดสินโชคชะตาตัวเองได้เลยคนฟังทั้งฮองเฮาขันทีและคนอื่นๆรวมทั้งคนดูค่ะแทบร้องไห้จนทั้งขันทีทั้งฮองเฮาทั้งขุนนางลุกมาคุกเข่าขอร้องฮองเต้ก็บอกว่าการยกเลิกเนี้ยต้องค่อยๆทำผ่านฮองเต้แต่ละองค์แต่ตอนนี้อย่างน้อยฮองเต้ก็ให้คนที่มีฝีมือสามารถเข้ารับตำแหน่งเป็นคนถวายงานในวังไม่ต้องเป็นคนชั้นต่ำได้ส่วนคนอื่นๆที่มีความสามารถก็สามารถยื่นเรื่องได้เช่นกันทุกคนคุกเข่าขอบคุณฮ่องเต้นะฮ่องเต้ยังบอกว่าพระเอกเนี่ยถึงจะเป็นมัจจุราชจำแรงแต่ก็เป็นผู้ชายที่ดีสุดท้ายฮ่องเต้กับฮองเฮาก็ช่วยกันบริหารงานบ้านเมืองอินจางเป็นไทยแล้วก็เป็นนักผีผาอันดับ1ของเมืองตอนนี้ฉือผ่านทำท่าจะมาลงอินจางแทนและส่วนพี่ตู้กับซานเหนียงได้ใส่ชุดแดงจัดงานแต่งงานอยู่บนเรือสวยมากๆส่วนพระเอกกับนางเอกของเราก็ได้อยู่เคียงข้างกันและเฉินเหลียนก็ได้อยู่กับเจ้าตี้จบลงด้วยดีมีความสุขค่ะทุกคน